แก้มวุฒุตะมันเจ้าความน้ำผู้เตรียมแก้มวุฒุตะมันเจ้าในเป็นตะมันเจ้าเยซูป้าหนึ่งอะไรมีชื่อว่าลูกานั่นมันเป็นคู่โมยาแก้มในเตรียมไว้มือปีศักราช63นั่นเอาดังลิกริกแลเตรียมไว้กินอ่านแก้มวุฒุตะมันเจ้าจำ1ให้เลยฮู้ปืนผงหมู่จุ้มเจอเจ้าคริยัน2ให้เลยปันตั้งอันเฮแขนก้นอยู่มัดเจ้าเยซู3ให้เลยปันเส้นตั้งมือนาปุนเจอเจ้า4ให้เลยหมอกเนรองศาสนาดอกเจ้าเยซูตักเลยเป้แนงลองท่านเข้าบ้านในจำวุฒุตะมันเจ้าจำ1ลองปิดรูปปองการศาสนาในเมืองยูดาห์เมืองกาลิเลเมืองสมารีนั้นลง1นั้นอ่อน1ต่อถึงนั้นลง6นั้นอ่อน7 2ลองสติผ่านคำตั้งตายแลก้นอยู่มัดผัดเพกันกว่านั้นลง6นั้นอ่อนเปียดต่อถึงนั้นลงเปียดนั้นลงนั้นอ่อน3ลองการศาสนาอันฟิลิปปีเฮ็ดนั้นลงเปียดนั้นอ่อน4ต่อถึง40ลองโซลูเป็นคนอยู่มัดมานั้นลง9นั้นอ่อน1ต่อถึง31ค่ะปืนนาการตะมันเจ้าอาคันหลง1คุณทอพิลุติคาเวกะไนผืนลีกอันเกาคาเตรียมอ่อนตั้งนานเกาคาเตรียมลองกูเจอกูเมียวอันเจ้าเยซูแต่จ้าเฮ็ดแลสั่งสอนปานต่อถึงฮอดมื้อวันอ่านมันเจ้าขึ้นกว่ากันเหนือเมืองกังเหาปุ้นนั่นเย้าคาโจอันมันเจ้าอ่ำไปขึ้นกว่ากันเหนือนั่นเจิงมันเจ้าเอาตันโควิญินมดจังเจ้าสั่งลัดไว้ตีตะมันเจ้าเจออ่านมันเจ้าเลิกเก็บเอาไว้นั่นไว้เสมันเจ้าคำไตเลลุกขึ้นรีบยาว40วันเต็มมันเจ้าแหนปยาตัวเจ้าเก่าตีเขาฮอลาตราเมืองพระเป็นเจ้าเสียแลแหนปยาศักดิ์สิอันตอบเทงไหลนานนำนาลองอันมันเจ้าอาศักลิบนั่นย้ำเมื่ออ่านเขาจู้ตุ่มกันอยู่นั่นเจิงมันเจ้าสั่งลัดไว้ตีเขาแหลว่าจามอย่าไปฮิบแนตออกเสียกันในเวงเยรูซาเล็มกว่าไปทาสูอ่านเกาลัดตีสูลอยลองสูปอเจ้าเก่าไว้กตีนั่นอยู่ตาสราโยหานปานมังกลาปฏิจำในน้ำสูจามปอหึงปอนั้นตักไลคำเอามังกลาปฏิจำในวิญินมดจังเจ้ามีมาหนังในยาวว่าหนังในย้ำเมื่ออ่านตะเปเจ้าตั้งหลายจู้ตุมอยู่กติเจ้าเยซูเจิงเขาเล่าถามมันเจ้าแลว่าเจ้าเฮาต่อเลียวในเจ้าเฮาติเอาเมืองขึ้นปันตีกวนเมียวอิสราเอลคาฮือว่าหนังในแลมันเจ้าก็ลัดตีเขาแลว่ากิงกาลาตั้งอ่านโปเจ้าเอาตั้งอควางอาณาตูเจ้าเก่าขึงปองไว้นั่นสู่มีอควางอันตักไหลหูในวานันเสกอย่ามืออันวิญินมดจังเจ้าลงมากระเนอสู่นั่นเจิงสู่ตักไหลคำเอาแห่งตันโคแหลเป็นศักดิ์ศรีเก่าจ้าเจมกันในเวงเยรูซาเล็มกันในเมืองยูตาอีตางเมืองสมารีกุตีกูแหลนต่อถึงฮอดตีสุดดินเมืองปุ่นว่าหนังไหนไว้เสียลัดว่าเจ้าหนังไหนเย้านานย้ำมืออ่านเขายังตึกแยกตัวมันเจ้าอยู่เจิงมันเจ้าไล่คามตั้งอันยองขึ้นกว่าการเหนือเมืองกังเหาปุ้นเสเลหมอกกุมลับตาเขากว่าเสเขายังตึก
มุงต้วยกังหาวตีอันมันเจ้าขึ้นกว่าอยู่แลเมื่อนานโกนสองก้อนุงโคอันเพอเขาพุดมาจุกหิมเขาเสียยาวลาตีเขาแลว่าโกนกาลีเลเขาเวเฮ็ดสังแลสู่จุกอยู่สิแลแหนต้วยกังหาวอยู่หนังหือเจ้าเยซูอันขามตั้งอันยองขึ้นกว่ากันเหนือปุ้นนั่นเจ้าหนังอันสูไลหันมันเจ้าขึ้นผ้ากว่านั่นตักซ้ำขึ้นลงมาเจ้าหนังนั้นว่าหนังไหนลื่นนั่นตะมันเจ้าตั้งหลายลูกเสกะเตีลอยสันลูนเมื่อกว่ากะตีเวงเยรูซาเล็มอันยันไกลกันลักหนึ่งจำนั่นเขาเวงกว่าแลขึ้นกว่าจูกะตีเฮินหันเหนือตีอันเขาอยู่เศร้านั่นเขาเจอนั่นเป็นเปตรุโยหานยาคูบอันเดเรฟิลิปปุโทมาปทอลาเมมัทเทยาคูบลูกใจอาราเพซิมูนเจลุดอิตังยูตาลูกใจยาคูบเขาเจอไนใกล้จู่ตุมการสู้ต้องแลเฮ็ดพัฒนาลวยกันตั้งแม่ยิงตั้งหลายอิตังมารีแม่เจ้าเยซูตั้งน้องใจเจ้าเจอนั่นอยู่ลื่นนั่นหึงนานตะเปเจ้าอันมีปักไปเศร้าก็จำเฮ็ดปังกุมเสียแลตีนานเปตรุลูกจุกแลลาดว่าพี่น้องเขาเอ้ยตั้งอันวิญญมดจังเจ้าเอาตั้งศพดาวีดห่อไว้ความแปดติกันไหนจำลิกลองยูตาก็อันอ่อนหูเนตั้งที่เขาเจออ่านที่เอาเจ้าเยซูนั่นเจิงเป้จุ่มเย้ายูตาไนเข้าป้าในหมุกจุ่มเฮาแหลเลือกเก็บไว้ให้เฮ็ดกันเจ้าห่มกันตั้งเฮาเย้าเงินอันมันเฮ็ดตราแหลไหลมานานซื้อเอาลินล็อกหนึ่งเย้าแลตีอันมันไหลร่วมปักคิดไตเย้าต้องมันแตกแหลใส่มันเฮหายกว่าเย้ากวนเวงเยรูซาเล็มตั้งเสียงตั้งหลงเงียนลองตั้งนั่นแลเขาเอาตั้งความภาษาเขาห้องเฮกตีลินนั่นแลว่าอาเกลาตัมมาอันปองว่าลอกลินเลิศว่าหนังไหนนั่นยาวจอมหนังจำลิกสาลามเต็มไว้แล้วว่าให้เฮินเยมันห้ำแหลอย่าไปให้คนอยู่เสก็เสกนว่าหนังไหนซ้ำเต็มไว้แทงแล้วว่าให้เปิ้นตั้งก็และสืบเอานาการมันตาว่าหนังไหนมีไว้เย้าไหนแหลเสก็ถูกลีเข้าป่าจอมเฮามาให้ไล่คำสักเสลองเจ้าเยซูลุกขึ้นลิบนั่นมันนั่นตักเลยเป็นก็อันเข้าป่าโฮมเลยกันตั้งเฮามาเจ้าเจมคิงกาลาอ่านเจ้าเยซูกว่ามาเขาออกเลยกันตั้งเฮาเจ้าเจมมือคิงอันสายโยฮันปันมังลาปฏิกจำต่อถึงหวดวันอันเจ้าเยซูผาดยันกันตั้งเฮาแหลไล่คำตั้งอันเอาขึ้นกว่ากันเนื้อกังเฮาซื้อนาไตตาเฮานั่นว่าหนังไหนเมื่อนั้นเขาอ่อนกันห้องออกจื้อก้นสองก้อหนึ่งเป็นโยเซฟอันห้องว่าปัสปายูสตุก่อห้องนั่นอิตางมัดที่ปุนตาเตเลิกเอาก้อหนึ่งกำนานเขาสุตองแลว่าเจ้าพระติคาเจ้าเฮาฮู้แจงตั้งจำตั้งปองก้นอุก่อคาเปอไหนแลแค้นต่อเนเปียในสองก้อในเจ้าเฮาเลิกเก็บเอาก้อไหลให้สืบฟ้องเฮ็ดนาการอาราธรรมศาสตร์อีตั้งอาราตมันเจ้าแตนตียุตะก็อันผัดออกกว่าอยู่กะดีอันมันถูกลีอยู่นั่นเสกำติคาว่าหนังไหนเสียยาวเขาตกจากกอกแลนากันนั่นตกเตียมัดที่เสียยาวมันไล่เข้าป่าห่มรวยกันตางหมู่จุ้มตะมันเจ้า11ป่านั่นตะมันเจ้าอาคารหลวง2เมื่ออันเป็นวันปล่อยปิ่นเตกุกเตเจิงเขาเจออันยุ่มมัดตั้งเสียงตั้งหลง
อ่อนกันจู้ตุ่มอยู่ตีหนึ่งมือนั่นกำเหลียวเสียงอันเหมือนเสียงลมผิวหุงลูกกาตีกังเหาฝ่อมาเต็มเฮิรนอ่านเขานั่งอยู่นั่นไหวเขาไล่หันอ่านเหมือนเจ้าหนังจิ๋วพายนำหนาพุดมาแผ่ออกกว่าจับกันเหนือเขาหังไผ่หังมันเขานั่นตั้งเสียงตั้งหลงเป้จุ่มเตรียมไหวตั้งวิญญาณมดจังเจ้าเลวิญญาณเจ้าเฮ็ดให้เขาจังหมอลัดในความภาษาตั้งเจ้อตั้งคือตั้งหลายมือยำนานกวนเลียวจูอันยุ่มมัดโกยำพระเป็นเจ้าเลลูกเสกตีตั้งวันตั้งเวงในโลกากูตีกูเหลียนนานมามีอยู่ในเวียงเยรูซาเล็มเมื่ออ่านเขาเจอนานไล่ยินเสียงนั่นเจิงกวนนำนาจู้ตุ่มกันมาเขาอ่อนการกวางใจยุงใจก็เปิดเขาไล่ยินตะเปเจ้าตั้งหลายฮอลาตราในความภาษาเขาเจออ่านไล่ยินหังไผ่หังมันอยู่นั่นในตั้งอ่านเขายังยุงใจกวางใจแลอำนาจหลงหลังน่านเขาลาดแลว่ากวนเจออันฮอลาเจอหนังไหนอยู่ในเป็นกวนเมียวกาลีแลอำใจฮื้อซ้ำเป็นเจอหนังหือแลเฮาไล่ยินเป็นความภาษาเมียวเฮาไว้หังไผหังมันหนังหือเฮาเจอในเป็นกวนเมียวป่าที่ตั้งเมืองเมธีตั้งเมืองเอลัมตั้งเมืองเมโสโปเตเมียตั้งเมืองยูตาห์ตั้งเมืองกาปาโดกีตั้งเมืองปอนตุตั้งเมืองอาซีตั้งเมืองพารูกีตั้งเมืองปัมพูลีตั้งเมืองเอจิปต์ตั้งหลายตั้งก้นวันนอกหน้าปังเมืองลิเบียอันจำกันตั้งเวงกู้เรเนเจอนั่นเฮากำพองยังเป็นก้นเวงโรมาจ้าเจียมก้นโยจูตั้งก้นต่างเจอต่างเคออันไลเข้าศาสนาจูมาอีตังเฮาเจออันลูกเสกติกุนกเรเตอีตังเมืองอาเรเบียมาเจอไนไลยินเขาฮอลัดด้วยความภาษาเฮากูเคออันฮอลัดลองตั้งอันใหญ่อันแยดอันพระเป็นเจ้าปองเฮ็ดนั่นอยู่ยาวว่านางนายเขาอำนาจหลงหลังเลอำจังป่องจังเลี้ยงเสียยาวเขานั่งกันก็หนึ่งแหลก็หนึ่งต้องทำตีกันแลว่าลองตั้งในเป็นเจ้าหนังหือว่านางนายอยู่กวยกามีก้นกำพองแซ่ซ้อมตะเปเจ้าเจอนั่นแลว่าเขาเมาเราว่านางนายเมื่อนั่นปีตลูกจุกด้วยกันตั้งตะมันเจ้า11ปาแหลเอาตั้งเสียงอันยาวนาฮอลัดกะตีหมู่ก้นแลว่าพี่น้องจูเขาอีตังสู่เจออันอยู่ในเวงเยรูซาเล็มตั้งเสียงตั้งลงเขาทอมเอาเกาคาเสกามลองตั้งในเป็นจึงหนังหือว่าไหนให้เกาคาไลลัดเนปันเสกามคาขิงยำในเป็นกังในเกามองแหลเขาเจอในอำเมาเราเจอหนังอ่านสู่ทางเป็นนั่นคาลองในจำเป็นจำการหนังอ่านความปรอแพทโยเอลาพอลัดไว้แล้วว่าเป็นเจ้าลัดไว้แล้วว่านายคิงกาลาลื่นสุดนั้นตักไลเป็นมาจำเขาตักปันวิญญาณเก่ากันเหนือเมียวก้นกูเมียวลูกหลังสู่ตักเอาตังยันปลอแพทลัดก้นหนุ่มก้นกำสูตักไลหันนำมิกและขนาก้นเท่าก้นเกสูก่อตักไลนอนพังหันนำมิกตั้งหลายใจเต้ในวันนั้นเขาตักปันวิญญาณเก่ากันเนือขาก้นใจขาก้นยิงเก่าตั้งหลายแหลเขาก่อตักเอาตั้งยันปลอแพทแหลลัดเก่าตักเฮ็ดเนเมียวอันลีอ้ำกันเนือผ้ากลางหาวปิดตังน้ำมิกอันลีอ้ำกันเนือลินเมืองในตั้งอันเป็นเลือดเป็นยางเป็นมุกพายเปียวพายตั้งอันเป็นก้อนพายหลายตาวันตักรับสิ่งกว่าพิษแหล
เลินก่อตักแหลงจังหังทันป้อเหมือนเลือดกว่านายโจอานวันถัดวันเม็ดลงเท่าราพาอำไปฮอดมานั่นมือนั่นผู้ลอยเสียมว่าก็อ่านเก่าหาหาเท่าราพากุนจังอ่านตักมาจ้าใจแถมนั่นก็นั่นตักหลอดว่านางไหนนั่นเย้าไหนแหละพี่น้องเจอเคยอิสราเอลเขาทอมยินเอาความในเจตาเจ้าเยซูกวนเวงนาจะแลนายไล่คำตั้งอันอานาตันคูพระเป็นเจ้าคำสักเสไว้ภายนาสู่ทางซากันนายตั้งอ่านพระเป็นเจ้าเอามันเจ้านั่นเสแลบองเฮ็ดนำมิกอันลีอามอีตั้งตันคูอันหลักหลายยาวก็เปิดลองตั้งนายตั้งเสียงตั้งหลงเฮ็ดเป็นสุนาไตตาสูหมดแหลสู่หูหันอยู่ยาวจอมนางอาโลพระเป็นเจ้ามักคันไว้นานมันเจ้าเอาเจ้าเยซูอัปปันติสูเสแลสูก็ใจเขาเจอันอัมตรานั้นตอกมันเจ้าไว้กันเนื้อเสาไม่ว่ามือแหลเอามันเจ้าตายเอากวยกาพระเป็นเจ้าซ้ำให้มันเจ้าลูกเสกตั้งตายขึ้นลิบมาเสแลปล่อยให้มันเจ้าลอดเสกตีตันโคตั้งตายเปิอ่านคุณมารันหน้าอำจังมัดผูกมันเจ้าไว้ไรนั่นเปิไหนแหละตาวิเตรียมไม่ลองมันเจ้าแลว่าเขาจำหันทาราพระซื้อนาตายตาเสียมถัดมันเจ้ามีอยู่ไผ่กว่าเก่าแหละก็อำไลฮอดถึงตั้งอันโกเหตุใจสั่นเปิไหนแหละโอ้ใจเก่าปั่นจืนความเก่าก็ส่องซื้อเหลือเสียนานเก่าอันเป็นก้นอันจังลู่จังแล้วในก็เปิดตั้งอันมุงทามองทาแหลตักไลลือใจเจ้าฮอตักอำปิ้นอำเป็ดวิ่งยินเก่าคาไว้กันไหนเมืองมารานาตีคาที่ก้นมดจังเจ้าฮอนั่นเจ้าฮอตักอำไฮไลตูนาวกันไหนป่าเหียวตีคาเจ้าฮอเนปันเซนตังส่งถึงตีอันอาสักลิบแหลตั้งอันเก่าคาไลอยู่ซื้อนาตายตาเจ้าฮอนั้นเฮ็ดให้เก่าคาเสือโจมตีคาว่านางไหนไว้พี่น้องเขาเขาตักหมอกลัดลองปูหมอนเฮาตาเวียนนั่นสังลังตีสู่รู้ก่อนมันตายกว่าเย้าแหละเอาพังไว้เย้าคุมป่าเอวมันมีอยู่ที่เฮาต่อถึงฮอดวันเหมือนในจอมเลยมันเป็นปลอแพทก้อนหนึ่งแหละผู้หันลองตั้งอันพระเป็นเจ้ามีความกติอันเจือนใจว่าไว้ตีมันเลยลองอันมันเจ้าตักไลยกต่างไว้คุณหัวคำป้าหนึ่งกันไหนเจอเคมันนางกันเนือปะหลังมันนั่นดาเวดนั้นยังหูทาแลหอดัดไว้ลองเจ้าเคล็ดตักลุกขึ้นลิบนั่นแหละว่าวิ่งยินมันเจ้านั่นอำไลเป็ดไว้กันไหนเมืองมารันนาเนื้อมันเจ้าก่ออำไลตูไลนาวกาตีไหนขุมป่าเหียวว่านางนายเจ้าเยซูนั้นถ้าเป็นเจ้าให้มันเจ้าลุกขึ้นลิบเย้าแหลเฮากามีนายไล่เป็นก็อ่านคำสักเสมันเจ้าเจิงไล่คำยองเอาไว้กาตีไผ่กว่ามือพระเป็นเจ้าอันเป็นปอเจ้านั่นเสียเย้าไล่คำเอาวิญญาณอันหมดจังเจ้าแม่นางอันกาตีเจ้ามีไว้นั่นเย้าการสู่ไล่หูยินเมื่อเหลียวในเป็นสุเกจูตังหลีอันมันเจ้าปันกันเนื้อเฮานั้นยาวลองมันจำดาวิดเป็นก้อนไล่ขึ้นกว่ากันเนื้อกลางเฮาปุ้นอำใจแหลมันจังลัดแลว่าเท่าราพระลัดตีเจ้าเก่าคาแลว่านางกะตีไผ่กว่าเก่านายต่อถึงฮอดเก่าลันสู่มือตั้งหลายตามป่าตอยตินเมืองให้ไลเป็นตีตั้งตินเมืองนันตาว่านางนายก็เปิดลองตั้งในแหลให้เมียวจะคืออิสราเอลตั้งเสียงตั้งหลงผู้มาทางซาลองเจ้าเยซูอันสู่ตอกไว้กันเหนือเสาไม้ว้ามือนายเป็นเจ้าอันพระเป็นเจ้ายกตั้งไว้ให้เป็นเจ้าเป็นจอมอีตังนายอาลาเจ้าเครดนันตาว่านางนายเมื่ออันก้นตั้งหลายลายยินนั่นเจิงมีหัวใจอันไม่ห้อนหนาแลอ่อนการต้องถามปิดรูตั้งตะมันเจ้าต่างก็เจอนั่นแลว่าพี่น้องเขาเฮาคาแต่ไรเฮ็ดจะหนังหือคาว่านางนายปีตรู
ขึ้นหลัดเลว่าปุนลองหนังหือสุตักลอดอาเปียดเจิงสุอ่อนกันคุกใจลายไม้ใจอาเปียดแหลเป็นใจเสียเย้าคำเอามังกลาปฏิกจำในจีเสียงเจ้าเยซูคริสต์ตาพอเฮ็ดจังหนังนั่นเจิงอาเปียดสุตักลายลอดแหลสุตักลายหับคำเอาสู้อันเป็นวิญญาณมดจังเจ้าลองมันจำกะติเจ้านั่นไว้ปุนสู่ตั้งลุกหลังสู่อีตังกวนเจออันมีตีกายตั้งเสียงตั้งลงอันว่าการพระเป็นเจ้าเฮาเท่าราพระห้องเอาไว้ปุนมันเจ้านั่นว่านางนายปีตรูคำศักดิ์สิทธิ์ลองเจอในกวยอำกายังเอาตั้งความตั้งเจอตั้งอ่านนำหน้าตึกยงเขาเลว่าเกเซเอาตัวเจ้าเก่าเสกติอาเปียตามอันฮอดถึงกติเขาเจออ่านใจกุดใจงอนันตาว่านางนายก้นนำหน้ายุมมาตราเจ้าอันปีตรูฮอลัดนั่นแหละคำเอามังกลาปฏิจามในวันนั้นก้นสำเหงจำเข้าป่ามาในผงหมู่จุ้มเขานั่นอ่อนการสอนเอาตีตะมันเจ้าตั้งไหลอยู่เข้าป่าในตั้งอันเฮ็ดมุกเฮ็ดเจออยู่นั่งการแท้เมียงตั้งกินตีกันอยู่อีตังเฮ็ดพัฒนาสุดต้องอยู่ตาเสียตะมันเจ้าตั้งหลายเฮ็ดเนนิมิลักษณะตั้งอันดีอ้ำน้ำหนาเลกูโกนโกยามพระเป็นเจ้าหนาเขาเจออ่านยุ่มมัดตั้งเสียงตั้งลงนั่นก็เฮ็ดมุกเฮ็ดเจออยู่เลยกันเคอแลเอาโคเลี้ยงกามีโฮมกันใจแม่งปันกันอยู่เขาไขอกจ่าโคเลี้ยงอ่านเขาเปิ่งหังไผ่หังมันเจอนั่นแลเอาเงินนั่นแท้แม่งปานตีการจอมกาหนังอ่านไผ่หลัวหังไผ่หังมันนั่นเขาอ่อนกันขึ้นจ้องปิกมันเจ้าจูดตุ่มการกูมือกูวันอยู่กินข้าวโฮมรวยการกะตีเฮิรนเขาตั้งหัวใจอ่านเขาเสือตั้งใจอ่านส่องเสืออยู่อ่อนกันยองยอพระเป็นเจ้าอยู่เล่ไล่หน้าไล่ตากะตีไผ่หน้าก้นตั้งไหลอยู่เท่าราพระยังทับแทงปันก้นเจออันไล่ตั้งอันแก่ช็อตเอาน่านตีไหนเจอเจ้ากูมือกูวันอยู่ตามมันเจ้าอาคารหลง3วันหนึ่งปีตรูตั้งโยฮันขึ้นกว่าการตีจ้องปิกมันเจ้าอาคิงสำมองไว้วานคิงอันเฮ็ดสุตองพัฒนานั่นกาตีนาพักตูอันห้องว่าพักตูหังดีนั่นมีก้นอันตินตายอันเป็นมาเจียมมือในต้องเมมันนั่นก็หนึ่งเปิ้นหำเอามาวังไว้กาตีนาพักตูนั่นกูวานให้ไลย้อนไลขอเงินตีเขาเจออ่านมาขึ้นจ้องปิกมันเจ้านั่นเมื่ออ่านมันหานปีตรูตั้งโยฮันขึ้นจ้องปิกมันเจ้ามาอยู่นั่นจึงมันยืนมือย้อนเขาทางเตไลเสียเจอเสียเปิงเขาก็แยกตัวมันเจเสียแลปีตรูลัดเลว่าแหนตัวเฮาลุงว่านางนายมันมุงมองตีไลเสียเมียวตีเขาแลแหนตัวกวยกาปีตรูลัดเลว่ามีเงินมีคำกวยกาการเก่ามีนั่นเก่าตักปันเขาอินปึงจีเสียงเจ้าเยซูคริสต์วนเวงนาเจลเสแลมีอามิงตีมือจำลูกแลไปตาว่านางนายเสียยาวยิบเอามือขวานขวามันเสียจันมันลูกย้ำนั่นตีนตั้งตาตีนมันนั่นตั้งสองขอนมีแหงมากำเดียวเหลก็นั่นลูกจุกมาไล่เกวมันเสียยาวไปกว่าไปมาเสียเลเข้าจ้อมเข้ากว่ากันไหนจ้องปิกมันเจ้าจอกแหวนอยู่ยองยอเจจูพระเปลี่ยนเจ้าอยู่
เมื่ออ่านก้นตั้งไหลหันมานไปตั้งแลยองยอเจจูพระเป็นเจ้าอยู่นั่นจึงเปืออ่านเขาหู้จักมันเป็นก้นย้อนอ่านนั่งอยู่กะตีหน้าพักตูหังหลีนั่นแลปอนการอ้ำหน้าหลงหลางกวางใจยุ่งใจอยู่เลยลองตั้งอ่านเปลี่ยนมาตีมันนั่นเมื่ออ่านก้อนนั่นยิบกำจอมหลังปีดรูตั้งโยหานกว่ากันในจานอันห้องว่าจานสระมุนนั่นเจิงเปิ้นอ่อนการอ้ำมันแลมันก็เลียนกว่าจูตีเขาเจอนั่นเมื่ออันปีดรูหันก้นเจอนั่นเจิงมันฮอลัดตีเขาแลว่าพี่น้องอิสราเอลเขาเอ้ยเฮ็ดสังแลสู่อ้ำลองตั้งในเฮ็ดสังแลอยากด้วยนาเฮาทันในสู่ทางก็เปิดตันโคตัวเจ้าเก่าอำนานก็เปิดศีลาตัวเจ้าเก่าแลเฮาเฮ็ดให้ก้อนในไปตั้งไหลว่าไหนฮื้อพระเป็นเจ้าอับราฮัมเอจากยากุบเขาเจออันเป็นปู่หมอนเฮานั้นเฮ็ดให้หมุนพุ่งทางซ้ากะตีลุกมันเจ้าเยซูอันสู่เอาอับปานที่คุณอาณาตั้งหลายเสแลปิกซ้ำคุณปิลาตอังตักปล่อยลอดมันเจ้าเสกอสู่แปเป็ดไผนาคุณปิลาตเย้ามันเจ้านั้นหมดจังซื้อต่อทันนั่นเสกอสู่แปเป็ดมันเจ้าเสเย้าสู่ย้อนไฮไลปล่อยลอดกวนอ่านเอาอาสักกวนตายนั่นเจ้าอันอ่อนทรงกาตีตั้งอันอาสักลิบนั่นจำสู่เอาตายในวันนั้นเสกอพระเป็นเจ้าเฮ็ดให้เจ้านั้นลุกขึ้นลิบมาเสียเย้าเฮาเจอนายเป็นก็อันคำสักเสไผเจ้านั่นอยู่นายจำเป็นตันโคนามาชื่อเสียงเจ้านั้นให้คนจินตายนายมีแหงมากาอันสู่ไหลหูไหลหันนายเป็นมาก็เปิดตั้งอันอยู่มาดนามาชื่อเสียงเจ้านั้นเย้ากาอันไหลจินหายมาซื้อนาตายตาสู่นายเป็นมาก็เปิดตั้งเฮาอันอยู่มัดตีเจ้าเยซูต่อเร็วนายพี่น้องเขาเว้ยก็เปิดสู่อำจังหูแหลสู่อิดตั้งก้นหูสู่ตั้งหลายเฮ็ดเจ้าหนังไหนตีเจ้าเยซูเจิงเกาหูถ้าเป็นเจ้าเอาตั้งปรอแพทตั้งหลายพอทาไว้เจมเมออันตังลองอันเจ้าเครดตักไลคำเวดนาตั้งตายเจ้าหนังไหนแหลมันเจ้าให้เป้จุ่มเย้าตัวเบอร์ไหนแหลลองนังหือมันเจ้าตักปล่อยหลอดอาเปียสุกามีเจิงคุกใจลายไม่ใจอาเปียแหลเป็นใจจุติพาเป็นเจ้าตาบ่สู่เฮ็ดเจ้าหนังนั้นเจิงคิงกาลาอันกัดเย็นช้ำซาตักลูกเสกติพาเป็นเจ้าฮอดมาแหลมันเจ้าตักปล่อยใจมาเจ้าเยซูอันว่าเจ้าเกรดอันมันเจ้าเลิกเก็บไว้ปุนสูนั่นมันเจ้านั่นตักไปไว้มีอยู่กันในเมืองกลางเฮาต่อถึงฮอดกับกาลากามีตั้งเสียงตั้งหลงไลเมเป็นอันใหม่อันเมียนจอมกานังอ่านพาเป็นเจ้าเอาตั้งศพปลอแพทย์อันมดจังหอลัดทาไว้เจมเมออันตั้งหึงหน้าเย้านั่นโมเสลัดไว้เลยว่าพระเป็นเจ้าสูเจ้าทอราพระตักให้ปลอบแพทย์ก็อันเหมือนเจ้าหนังเก่าปอออกมากันไหนปีน้องเจอเคอสูปุนสูสูตักไลถ่อมเอากาอันมันฮอลัดตีสูกูเจอกูเปิงนั่นผู้หลายเสียมว่าก็อันถ่อมเอาความปลอบแพทย์นั้นก็นั่นตักไลคำเปะเสกาติกวนพระเป็นเจ้าแหลไลคำยาเพียวเป็ดว่านังไหนไว้เย้าจ้าเจมปลอบแพทย์สามวยล่าตั้งปลอบแพทย์อันหมาปาลินมันกูก็เจอนั่นก่อพอหมอกลาดลองอันเป็นอยู่คิงกาล่าวันเจอในไว้กาติพระเป็นเจ้าอันไว้กติปลอบแพทย์ตั้งหลายนั่นเป็นปุนสูแหลสูไลคำเอาเสจาอันพระเป็นเจ้าปันตีปูหมอนเฮา
จอมหนังอันมันเจ้าลาดตีอับราฮัมแลว่าการไหนเจอคือมือไหนเหนียวกวนตั้งเสียงตั้งหลงตักไหลคำเอาตั้งลีมังกลาอ้อว่านางไหนนั่นอ้อเปิดไหนแหละมันเจ้าเลิกเก็บเอาเจ้าเยซูลูกมันเจ้าเสแหละปล่อยใจมันเจ้ามาจูสู่อันตังให้มันเจ้าปันตั้งลีมังกลาตีสู่นายลองตั้งอ่านตักให้สู่กูก็กูโกนเวเปิงเสอับเป็ดนั่นอ้อว่านางนายอ้อตามมันเจ้าอาคารหลงชีนายมืออ่านเปโตรตั้งโยหานฮอลาตีคนตั้งหลายเจ้าหนังนั้นอยู่นั่นจึงยิกโปรให้เขาโหนาลูกซึกอ่านเป้าจองปิ้งมันเจ้าเขาอีกตังคนกึ่งจัตุแกเขากำพองฮอดถึงมาแลเขาไม่เจอกวางเจอลวยตราเจ้าอันเขาฮอลาดตีคนตั้งหลายลองเจ้าเยซูไล่ลุกขึ้นลิบมานานเป็นศักดิ์ศรีตีตราอันว่าคนตายลุกขึ้นลิบมานานถังสามาโอก็เปิดไหนเขาอ่อนการตี้เอาเขาสองก้อขังไว้ในทองต่อถึงหอดวันเมื่อผูกก็เปิดเป็นขิงกังคำเย้านั่นอในวันนั้นเสกเขาเจออ่านมินตรานานยุ่มมัดน้ำนาเลนับอ่านตัวมีหาเหงจำในวันเมื่อผูกนานคุณหลงจูเขาอีตังก้นอ่านเป็นแก่เป็นโหตั้งชาวหมอจำธรรมะตั้งหลายจู้ตุมการกันในเวียงเยรูซาเล็มโฮมรวยกันตังคุณยิกโปรเฮกอันนัดนั่นกายภาโยหานอเล็กซานดาเขาตั้งหลายอีตั้งต่างก็ต่างโกนเข้าป่าในเจอในคือคุณยิกโปรเฮกเขาเอาปีตรูตั้งโยหานจุกอยู่ภายนาเขาแหลถามว่าสู่เอาตั้งตันโคอันหลายยิงหนามาจือเสียงผู้หลายเสแหลเฮ็ดลองตั้งนายว่านางนายปีตรูก็เตรียมไว้ตั้งวิญญาณหมดจังเจ้าเสียแลขึ้นลาดแลว่าคุณอันอุปเปิงกวนตั้งหลายอิดตั้งกวนอันเป็นแก่เป็นโหตั้งหลายเขาเอ้ยเมื่อนายปอเฮาคาไลคำตั้งอันเจ็ดถามเลยลองอันเฮาเฮ็ดเกจูตีกวนอันตินตายก็ไนแหละมันเฮ็ดจึงหือจึนหายมาในเจิงให้สู่อิดตังกวนเมียวอิสเรตั้งเสียงตั้งหลงทุกลีหูลองอ่านกวนก็อันจุกอยู่ภายนาสู่กาตีนายจึงหายแค้นมาลีซื้อนาไตตาสู่ก็เปิดตันโคหนามาจือเสียงเจ้าเยซูคริสต์กวนเวงนาจแลดอันสู่ตอกตายก็เนือเสาไม้เสียเย้าพระเป็นเจ้าซ้ำให้มันเจ้าขึ้นลิบมานันเย้าเจ้าเยซูนายเป็นเจ้าอันไหนจำลิกเต็มไว้แล้วว่ามักหินอันสู่เจออ่านเฮ็ดเฮือนตึกเอาเปแปดไว้นั่นเป็นมักหินโหเจิงตึกว่านางนายเลือเสนานตราตั้งอันเกชัดเอาอันวานั่นก็มีในเจ้าในสู่เหลียวป้าเหลียวกวยนายคงกังเมืองรอการนายเลือเสนามาจือเสียงมันเจ้าแหลมีเจ้าตั้งสู่ตั้งป้าอันเกชัดเอาเฮาไลว่านางนายกวนเจออ่านเข้าป่าในหมู่ขุนลุมเจอนานไล่หันตั้งอันฮัดอันหารเปตรูตั้งโยหันเลผู้ลองอ่านเขาอำป้อหมอลิกเต้ว่าเป็นก้นปานกลางกวยนั่นเจิงอำนาเสียแลเขาคุกใจลายลองอ่านยำเป็นก้นจอมหลังเจ้าเยซูมาเย้านั่นกวยกาเขาอำจังตอบเสียเจอเสียเปิงก็เปิกก้นตินตายอันไลจึนหายมานั่นกวยจุกหิมเปตรูตั้งโยหันไว้อยู่นั่นแลเขาให้เปตรูตั้งโยหันอ
ออกกว่าปันนอกลุ่มเย่าจางเขานางกันการตึงปังการแล้วว่าเฮาตีไลเฮ็ดจึงหนังหือตีเขานั่นกวนเวงเยรูซาเล็มตั้งหลายหู้ลองอันนิมิกลักษณะอันทางซาในเป็นอันเขาสองก็เฮ็ดนั่นยาวเฮาอำจังตบจังเถียงลายกวยกะนางหือเขาเงาในตีอำไลจอดตัวกว่าแทงจึงเฮาอ่อนกันหลอกงึดเขากำลืนอย่าปีให้เขาฮอลาดในหนามาจือเสียงเยซูตีผู้หลายแทงนั่นตาเฮาว่านางนายโอจังขึ้นห้องเอาเขาสองก้อนน่านเข้ามาเสียยาวสั่งลาดแล้วว่าเปลี่ยนหือมาเสียอ่ำว่าสู่สองก้อตักอ่ำลายฮอลาดสั่งสอนน้อยหนามาจือเสียงเยซูนั่นเสียอิดว่านางนายโอกวยกาปิดรูตั้งโยหันขึ้นลาดตีเขาแล้วว่าเฮาขาตักถ่อมเอาความสูนาเสถ่อมเอาความพระเป็นเจ้าฮือสู้วนใจลีแลตอบซื่อต่อภายนาพระเป็นเจ้าเสกามโปอำโฮอำลัดลองอันเฮาไลหันไลเงียนเจอนั่นเจิงเฮาอำอยู่ไลค่ะว่านางนายโอเฮ็ดนั้นเลเขาอำหารลองอันตักปันตามตีเขาสองก้อนนั่นก็เปิดก้นตั้งหลายยองย่อพระเป็นเจ้าลวยลองอันเป็นม้าเย้านั่นเจิงหมู่ขุนลุ่มเขาซ้ำลอกงึดแทงเสียเย้าปล่อยเขาลอดเสียโอก้นก็อ่านไล่หอดถึงตั้งอ่านจืนหายแค้นมาก็เปิ้นนิมีลักษณะนั่นอาศักมี40 ปีเหลือเย้าโอไว้เสเปตรุตั้งโยหันออกกว่านั่นเขาเมื่อจูตีมุกจุมก้นเขาแลหมอกลาดแหนลองความอันยิกเพราะเหกหลงเขาอีกตางก้นอันเปลี่ยนแก่เปลี่ยนโหเขาสั่งลาดตีเขาสองก้อนั่นโอเขาไล่เงียนแหลพร้อมกันเก่าตึงพระเปลี่ยนเจ้าสุตองแลว่าเจ้าอันเปิงตีข้าเอ้ยเจ้าเฮาเป็นเจ้าอันผ่านสร้างเฮ็ดเป็นกลางเฮาลินเมืองน้ำสมุกตราอิดตังกาอันมีกันไหนเจอนั่นตั้งเสียงตั้งลงตีคาออเจ้าเฮาเอาศพคาเจ้าเฮาตาเวทลัดลวยวิ่งยินมดจังเจ้าไว้เลว่าก้นตั้งเจอตั้งคือตั้งหลายตกใจโอนโมเฮ็ดสางก้นเมียวตั้งหลายขึงปองหลายหลอกเฮ็ดสางคุณหอคำล้อกี่ตั้งหลายจำปองแม่แฮนแหลมูมัดพ้องเมืองตั้งหลายจู้ตุ่มขึงหาให้ไลเฮ็ดคัดเจ้าเถ่าราชพระตั้งเจ้าเครดมันเจ้าอว่าหนังไหนนั่นเป็นจอมเจ้อหนังอ่านเจ้าผ้าเหรถตั้งขุนป่อนตี้ปีลาดจู้ตุ่มกันตั้งก้นตั้งเจ้อตั้งคือตั้งหลายอิดตั้งก้นเมียวอิสเรตั้งหลายกะตีเวงไนให้ไลเฮ็ดคัดเจ้าเยซูลูกเจ้าเฮาอันเจ้าเฮาปันพิกซิกไว้ให้เป็นเจ้าเครดนั่นดีคาออเขาพร้อมกันให้ไลเฮ็ดกูเจอกูเปิงจอมหนังตันคูเจ้าเฮาตั้งอลูกังใจเจ้าเฮามักคันไว้ให้เป็นมาเจอนั่นดีคายาวเปิ้นไหนแลเจ้าเฮาดีคาต่อเหลียวในแค้นต่อหลูต้วยตั้งอ่านเขาเฮกแขนเจอนั่นเสแหลแค้นต่อปันอักขว้างข้าเจ้าเฮาเขาเจอในตักไลฮอรัตราเจ้าเฮาหัดหันเสกรรมติคาแค้นต่อยื่นมือเจ้าเฮาให้ตั้งใครตั้งเป็นจึนหายแค้นมาอีตังปันอักขว้างเฮ็ดน้ำมิกและขนาตั้งอันดีอำนาจเจอนั่นกันไหนนามาจือเสียงเยซูลูกเจ้าเฮาคาอันมดจังนั่นเสกรรมติคาว่านางนายสุตองอไว้เสเขาสุตองยาวกว่าเจิงตีอันเขาจู้ตุ่มกันน่านสานไว้กว่าเขาก็เตรียมไว้ตั้งวิญญาณมดจังเจ้าเสียแลแต่จ้า
พอลาตราพระเปลี่ยนเจ้าหัดหันอหมู่กวนเจออ่านยุ่มมัดนั่นไว้ใจเขาเป็นอันเดียวกันแลพร้อมเสียงเป้งปากกันไว้ผู้เหลายังอำว่าของเก่าของเมาแลเขาเอาอกจ่าอันเขามีน่านแพ้เมียงปันตีกันอยู่ตะมันเจ้าตั้งหลายกอป้าตั้งตันโคใหญ่หนาแลคำซักเซลองเจ้าเยซูลุกขึ้นลิบนั่นอยู่เสียแลพระเป็นเจ้าซ้อนหล่อปันตั้งหลีมังกลานำนากาตีเขากูก็ในเขานั่นมีก็อันจุดอันลูดเสก็เสโกนเขาเจออันมีส่วนมีเฮินนั่นขายแปดเสียเย้าเอาเงินอันไรนั่นมาอับปันตีตะมันเจ้าตั้งหลายให้แพ้เมียงปานจอมกาหนังอันผู้ลอยโลจกโลใจกินหังไผ่หังมันนั่นเมื่อนั่นโยเซฟกวนเมียวเลวีจาที่กวนไซปรัดอันตมันเจ้าตั้งหลายปันจือมันแลว่าปานนับป้าอันป่องว่าผู้ปันแห้งใจนั่นไถแปดสวนมันแลเอาเงินอันไรนั่นมาอับปันตีตมันเจ้าตั้งหลายตมันเจ้าอาคันหลงกวยกาก้นก้อนหนึ่งอันไรจืออนานีตั้งเมมันสะพิเรจามไขอกจ่าเขากำพองเสียยาวเขาโผเมพร้อมกันเอาเงินอันไรนั่นซิมไว้ปุนหนึ่งเสียแลเอาปุนหนึ่งกวยกว่าอับปานตีตะมันเจ้าตั้งหลายปีตรูก็ลัดตีมันเลว่าอานานี่เว้ยเฮ็ดสังแลมือให้จัดตานอุปเปิงหัวใจมือให้มือไหลเป็ดแหลนวิญญหมดจังเจ้าแหลเอาเงินอันมือขายไหลมาปุนกาขันอกจ่ามือนานทิมไว้ปุนหนึ่งหนังหือเมื่ออันอำไปขายนั่นอกจ่านั่นเป็นของมืออำใจหือขายเย้าแหลเงินอันไหลมานั่นเป็นเงินมือกอบลองในแหลเฮ็ดสังมือเจ็บตัดใจเฮ็ดจึงหนังนายมือเป็ดแหลนก้นกวยอำใจมือเป็ดแหลนพระเป็นเจ้าเย้าว่านางนายเมื่ออันอานานียินความนั่นจึงมันร่วมตายกว่าก้นอันไรยินลองตั้งนั่นตั้งเสียงตั้งหลงมีใจอันโกแหนาลงลางก้นหนุ่มเขามาแลเอาโคเลี้ยงพวกห่อเย้าจางหำกว่าช่างโจเชลื่นนั่นเหิงเสสำมองจำเมมันยังอ่ำไปหู้ลองอ่านเปลี่ยนเย้านั่นแลเขามาเปตรูก็ทำมันแลว่าสุโพเมขายส่วนแลไล่ทันนายกวยฮือลัดเกาลูว่านางนายแลใจคาไล่ทันในกุ้ยคาว่านางนายมันขึ้นลัดเปื้อนายแลปีตรูซ้ำลัดตีมันแลว่าเฮ็ดสังสุโพเมเต็บตัดใจสุเสแลจำตัววิญญาณเจ้าพระเจ้งนางนายตัวรู้กวนเจออันกว่าสังเกี่ยวโผเมื่อนั้นฮอดมากาหิมพักดูยาวเขาซ้ำตักเดหำเมื่อรู้กวนว่านางนายเสียยาวย้ำนั่นกำเหลียวมันล่วมไตกาหิมตีนปีตรูกว่าก้นหนุ่มเจอนั่นเข้ามาแลเมื่ออ่านทบหันมันไตเย้าจึงเขาหำกว่าพังไว้หิมโผมันเสียก้นเขาเจอเจ้าตั้งหลายอีตั้งก้นตั้งก็ตั้งโกนตั้งหลายไล่ยินลองอ่านเปลี่ยนมานั่นแลโกแหน่าลงหลังตามันเจ้าตั้งหลายก็เฮ็ดนิมิกลักษณะแลตั้งอันลีอ้ำนำนากาติไผนาก้นตั้งหลายก้นเจออันยุ่มมาดตั้งเสียงตั้งหลงจูดตุมกันกาตีจันสระมุนก้นปานนกหมู่จุ้มเขาเจอนานผู้ลอยก็
ฮัดเฮ็ดก็เฮ็ดแส่เขาเสก็เสโกนกวยกากวนเจอนั่นยองยอเขานายว่านั่นเสก็เจียมยิงเจียมใจนำหน้ายังอยู่มัดเจ้าพระแลอ่อนกันยิงแค้นเข้ามาในหมู่จุ้มเขาอยู่คือเปิ้นอ่อนการหำเอาก้นไข่ก้นเป็นเขาออกไว้หิมตั้งไว้เนื้อกูเนื้อสัตว์ตั้งหลายปุนลองหนังหือในมืออันเปตรูไปจอมตั้งกว่าอยู่นั่นก้องเงาเปตรูตักห่มแมนเขาเกวเลเขาตักหายดีก้นหวานก้นเวงหิมหอมเวงเยรูซาเล็มเจอนานหำเอาก้นไข่ก้นเป็นอีตั้งก้นผีเขาตั้งไหลมาจูแลเขาตั้งเสียงตั้งหลวงกอไล่จืนหายกว่ากูก็กูก้นเมื่อนั่นคุณยิกปรอเหกอีตั้งก้นมันตั้งหลายอันเป็นก้นเกิงจะตุเกเจอนานใจไม่ใครจ้าต่อตะมันเจ้าตั้งหลายหนาหลงหลังแลเขาแตบตัดให้ไลเฮ็ดอมุกันเนือตะมันเจ้าเจอนั่นเปื้อไหนแลเขาตี้เอาตะมันเจ้าเจอนั่นเสียแลขังไว้ในท้องเสียกวยกาในคืนนั้นตะมันกังเฮาเจ้าพระผุยพักตูทองเย้าจางอ่อนตะมันเจ้าเจอนั่นออกกว่าเสียแลสั่งลาดว่ากว่าจุกอยู่กันในจงปิกมันเจ้าแหลขอลาตราลองอสักกันอันเหมือในตีก้นตั้งหลายตาว่านางนายตะมันเจ้าเจอนั่นทอมเอาอมิ่งนั่นเสียแลคิงกังไหนเจ้าเข้ากันในจองปิกมันเจ้ากว่าสั่งสอนปันอยู่คุณยิกเพราะเหกอีตั้งก้นมันตั้งหลายห้องเอาก้นอ่านเปลี่ยนแก่เปลี่ยนโหเนียวจูเขาตั้งเสียงตั้งหลงมาจู้ตุ่มแลเฮ็ดปังกุมหลงเสียเย้าปล่อยใจก้นกว่ากัดตีทองให้ไล่ห้องเอาตะมันเจ้าเจอน่านมาเมื่ออันก้นเขาเจอน่านฮอดถึงกัดตีทองจึงเขาอ่ำหานตะมันเจ้าเจอน่านกันนายทองเย้าจางขึ้นมาเสียแลเล่าลาดว่าเมื่ออันเฮาคาฮอดถึงกะดีทองนั่นเฮาคาทบหันพักดูทองอึดไว้เสชาลีงามแหลกวนไปกูก็จุกไปพักดูไว้อยู่ลีกวยกะเมื่ออันเฮาคาผุยพักดูตัวนั่นอำทบอำหันเสก็เสโกนกันในนั่นคาว่านางนายโหนาก้นซึกเป้าจองปิกมันเจ้าตั้งยิกปรอเหกหลงเขาเจอน่านลายยินแลอ้ำลองตั้งอ่านเปลี่ยนม้ากะตีตามันเจ้าเจอน่านเมื่อยามน่านก้นก็หนึ่งเข้ามาเล่าลาดเลยว่าพร้อมข้ารู้ว่านั้นสุขขังไว้ในท้องเธอนั่นสัมปอมีอยู่กันในจงปิ่งมันเจ้าแหลสั่งสอนปันก้นตั้งไหลอยู่ขาเย้าว่านางนายโหนาลูกซึกไปจองปิกมันเจ้านั่นออกกว่าลวยการตั้งก้นอ่อนมานตั้งไหลเสียยาวยังอ่ำเฮ็ดอธรรมาแลห้องเอาตะมันเจ้าเจอน่านขึ้นมาก็เปิดเขาโกโกนตั้งหลายตักเอาหมักหินปือใส่เขานั่นเขาเอาตะมันเจ้าเจอนั่นมาแลให้จุบอยู่ภายหน้าปังกุมหลงเย้าจางคุณยิกรอเหกนั่นถามแหลลาดว่าลองนางหือสูตักอินปึงจือเสียงก้อนนั่นเสียแหลพอลัดสั่งสอนเปิ้นเจิงเฮาหำตับสู่ไว้ลีเย้าใจฮือกวยกะตัวอันสูเฮ็ดในรู้สูเฮ็ดให้ความสั่งสอนสูจอดโตกว่ากันในเวียงเยรูซาเล็มกูจอกกูเจียงเย้าแหลอังคายให้เลือดก้อนนั่นตกฮอดกันเหนือเฮาเย้าว่านางนายกวยกา
ตรูตั้งตะมันเจ้าต่างก็เจอนานขึ้นลาดแลว่าเฮาขาดทุกลีทอมเอาความพระเป็นเจ้าหน้าเสความกวนออพระผู้มันเฮานั้นเฮ็ดให้เจ้าเยซูอันสูตอกตายกันเนอสาวไม้นั้นลุกขึ้นดิบมาออพระเป็นเจ้ายกย่องมันเจ้าไว้ไผกว่ามือเจ้ากันในอาลาอันอุปเปิงอีตังอาลาเจ้าอันเกชอดให้ไล่ปันอาคองให้คนเมียวอิสเลตั้งหลายไล่คุกใจลายไม่ใจอาเปียนแหลเป็นใจมาขำเอาตั้งอันปล่อยลอดอาเปียนนั่นออเฮาคาเป็นก้ออ่านคำศักดิ์สิทธิ์ลองตั้งเจอในคาอวิญญินมุดจังเจ้าอันพระเป็นเจ้าปันสู้ที่เขาเจออันทำเอาความมันเจ้านั่นก่อคำศักดิ์สิทธิ์นางเก่าอว่านางนายอเมื่ออ่านเขาเจออ่านเข้าป่าในปังกลุ่มหลงนั่นตั้งหลายลายยินความนั่นจึงโตซาแตกใจลำใส่กำนาหลงหลางซ้ำปอไข่เอาตะมันเจ้าเจอนั่นตายอเกวกาในเขานั่นก็หนึ่งกวนกึ่งฟาริเชอันไลจือกามาเลลาเป็นชาอันสอนปันตราเจ้าแลกวนตั้งหลายโรเซโกยามนั่นลูกจุกกันนายปังกุมหลวงเสียยาวมีอามิงให้ตะมันเจ้าเจอนั่นออกกว่ากันนอกกำหนึ่งยาวจังลัดแลว่าคนอิสราเอลเขาเวลองอันสุตักเฮ็ดตีคนเจอในนั้นไว้สติตาจองสูคุกใจไลคนอันไลจือทูตาโปมาเมื่อขิงป่นมานั่นแหละลาดว่ามันเป็นคนถอดคนเมียดก้นหนึ่งว่าไหนเสียเย้าคนสีปักจำเป็นคนมันกว่านั่นฮือไว้เสียเปิ้นเอามันตายเจิงตะเปมันตั้งหลายผัดเพเลหายไหลกว่าอำใจฮือไว้เสียโกนั่นคนกาลิเลโกหนึ่งอันไลจือยูดาโกปอมาในขิงอันเฮ็ดตั้งอันเก็บจะลางคนเมืองนั่นตึกยงโจเอาไลคนนำตันเป็นตะเปมันเย้าเสียโกไว้เสียมันในคำตั้งอันเอาตายเย้าจึงตะเปมันตั้งหลายผัดเพกว่ากวยอลองในโกเกาวาตีสูจำอย่าปีกว่าเก้าเขาปล่อยเขาไว้ลูกก่อนตาตั้งอันเขาครึ่งหางสังปองในสังว่าเป็นอโลก้นจึงตักตีลู่หายกว่าอกวยกะโปเป็นอโลพระเป็นเจ้าจึงอำยาเปียดไหลอมันคันเป็นกูสุตักเป็นโกอันตึกโตกันตั้งพระเป็นเจ้าว่าหนังในเขาเจออันเขาป้าในปังกุมหลงนั่นตั้งหลายถ่อมเอาความสากามาลีล่าเสียเย้าเขาขึ้นห้องเอาตะมันเจ้าเจอนั่นเข้ามาแลป้อเยี่ยนเขาเย้าจางนางหือเขาตักอ่ำฮอลาดกันไอจือเสียงเจ้าเยซูแทงจึงหามตับแห่แขนแลปล่อยเขากว่าเสียย้ำมืออ่านตะมันเจ้าเจอนั่นออกปังกุมหลงกว่าอยู่นั่นจึงก็เปิดพระเป็นเจ้ามัดเขาเป็นเจออันถึกคำตั้งอันดีอกดีอายไผ่นาเปิ้นปูนจือเสงเจ้าเยซูนั่นแลเขาจมเสือหนาเขาสั่งสอนปานอยู่แลฮอลัดเข่าตราเสือเปียวกันนายจ้องปิกมันเจ้าอีตางกันนายเฮินเปิ้นลองเจ้าเยซูเป็นเจ้าเครดนั่นกูมือกูวานตามมันเจ้าอาคันหลง6ไว้เสนานอำปอหึงเจ้านางอ่านตะเปเจ้าเขายังตึกนำมาขึ้นมาอยู่เคนั่นเจิงกันไอกวนเมียวจูอันลัดความกรีกตั้งกวนเมียวจูเจ็ดนั่นนางการมีศพมีความมากวนเมียวจูอันลัดความกรีกตั้งหลายตั้งอแปดแลว่า
แม่ใหม่กันไอ้กวนเมียวเฮานายอำปอไล่ขามเอาตั้งอันเฮ็ดเล่งเฮ็ดหลูในมืออ่านแผ่แมงปันปุนวันหลายวันนั่นว่าหนังไหนตะมันเจ้า12ป้านั่นจังห้องเอาหมู่ก้นอ่านยุ่มมาตั้งหลายจู้ตุ่มการเสียยาวลาดแลว่าเฮาอำถูกลีช้าไว้การอันโหดลัดนกกปาตราพระเป็นเจ้าสีแลยิบกำนาการเงินหนูเงินตันนั่นเปิ้นไหนแหละพี่น้องเขาเว้ยเลิกเอากวนเจออันมีเสเลตั้งอันเป้จุ่มไว้ตั้งไว้ยินหมดจังเจ้าอีกตั้งเป็นญานั่น7ก็กันไหนสูตาเฮาตักยกตั้งเขาไว้ให้ยิบกำลองตั้งในเฮาเจอนายจำตักปันอักขิงกาอันเฮามีนั่นนายตั้งอันเฮ็ดสุต้องปรารถนาอีตั้งนายตั้งอันฮอลาดนกกปัตราเจ้าอยู่กวยว่านางไหนกวนตั้งเสียงตั้งหลงถูกใจจึกเจอความตะมันเจ้าเจอนั่นแลเขาเลือกเอาสถิพานก็อันเตรียมไว้ตั้งอยู่มาดตั้งวิญญาณมดจังเจ้าอีตั้งพริปูเปียวคอนิกันโนที่มูลปาเมนาตั้งนิโคลากวนเวงอันติโอกอันเข้าภาษายูดานั่นเจอนั่นหมู่ก้นอ่านยุ่มมาตั้งหลายเอาเขาไว้กะตีไผนาตะมันเจ้าเขาเสียยาวตะมันเจ้าเจอนั่นเอามือต่างการเหนือเขาแลสู้ตองเฮ็ดนั้นแลนกกระปาดพระเปลี่ยนเจ้าใหญ่แพจอดตัวม้าอยู่ตะเป้เจ้านำมาขึ้นมาอยู่คือกันในเวียงเยรูซาเล็มยิกโปรเฮกน้ำนาหับตุงเอาตราตั้งอ่านอยู่มาดสติพันนั่นไล่คำเอาเจจูมังกลาพระเป็นเจ้าเตรียมไว้ตั้งตันโคเลเฮ็ดนิมิตลักษณะอันใหญ่อีตั้งอันหลีอามกันนายโกนตั้งไหลเปื้อนายแลมีก้นกำพองอันเปลี่ยนก้นอ่านไหลห้องจือว่าหมู่จุ้มก้นหลอดอันเข้าปาจูก้นเวงกุเรนีตั้งก้นเวงอเรจันดริยาอีตั้งก้นเมืองกิลิกีตั้งก้นเมืองอาชีเขาตอบเถงการตั้งสถิพานกเวกาตั้งอันวิญญาณเจ้าปันปิญญาเลมันฮอลัดนั่นเขาอำเถงเป้มันลาเปื้อนายจังเขาจังเอาก้นกำพองให้คำสักเสียแล้วว่าเฮาคาไลงินมันลัดป้นลัดหรือตราโมสิตั้งตราพระเป็นเจ้าว่านางนายกอบลองในเลเขาตึกโซนก้นตั้งหลายก้นอันเปลี่ยนแก่เปลี่ยนโหตั้งหลายอีตั้งชาหมอจำธรรมะตั้งหลายมาแลที่เอาสติพานกว่าทรงกัตตีลุ่มหลงเมื่อนั่นเขาห้องเอาก้นกำพองให้คำสักเสอันอำจืออำใจแหลลาดว่าก็นายโอลัตราอันคัดกันตั้งจงปิ่งมันอันหัวจังเจ้าเฮานายอีตังตรามูสิเฮาเลยยินมันโหลาดว่าเยซูกวนวิ่งหน้าเสลดนายตักยาแปดจงปิ่งมันเจ้าเสเลตักเป็นความแปดทุ่งตรามูสิอันเฮากำจังจอมอยู่ในว่านางนายเขาเจออ่านนางอยู่กันนายลุ่มหลงน่านตั้งเสียงตั้งหลงแยกตัวนาเสพานอยู่เสียเลลายหันนามันเปลี่ยนเจอนางนาตะมันกังเฮาไว้ตะมันเจ้าอาคารหลง7คุณยิกโปรเฮกทำสติพานแล้วว่าลองตั้งเจอใน
แม่นฮือว่านางนายโอมันขึ้นลาดแล้วว่าพี่น้องอีตางพวกเขาเว้ยทวามเสกามค่าโจอันปูมวนเฮาอับราฮัมอำไปกว่าอยู่เศร้ากะที่เว้งคารานั้นพระเป็นเจ้าอันมุนพุงใหญ่นั้นโปมากะที่มันในเมืองเมโสโปเตเมียปุ่นแลมีอมิงว่าออกเสกะที่เมืองมาอีตางพี่น้องจะเคยเมื่อแลกว่ากะที่เมืองอันเก่าตักเนปันติเมืองนั้นตาว่านังในเสียวมันก็ออกเสกะที่เมืองคาราเตแลกว่าอยู่เศร้ากันในเมืองคารานโอไว้เสโปมันตายยาวจังพระเป็นเจ้าให้มันค่ายมากะที่เมืองอันชูอยู่ต่อเหลียวในโออีกซ้ำพระเป็นเจ้าอำปันอมวยดอกดินกันในเมืองในที่มันเสียอิดท่านพ่อปุนตินขวานึงดักจีบยังอมีเสโกมันเจ้ายังไว้กะที่ที่มันให้ไล่เป็นเมืองมันจ้าเจิมโจลูกปานดานมันเจมมือมันอำไปมีลูกมีลางนั้นยาวในจำเป็นเตียติกอันพระเป็นเจ้าลาตีมันเลยว่าจะเคยมาตักไล่กว่าเป็นแขกกันในเมืองเปิ้นแลกะที่นั้นเขาตักไล่เป็นคาเปิ้นไล่คำตั้งอันเปิ้นนิกจักเงียนเสสีปากปีออในว่านั้นสิโกเขาตักจียังปันตามที่กวนเมียวอันใจกินเขานั่นแลหรือนั่นเขาตักไล่ออกเมืองนั่นมาเฮ็ดวัดโกกวยเขากะที่นายโอว่าหนังนายโอให้ไล่เป็นศักดิ์ศรีความเสจเจ้าเจิงพระเป็นเจ้าแหนป่วยมังกลาอันปัดไปหนังที่อับราฮัมโอนังนั้นแลเมื่ออันลูกใจมันอีจักเกิดเร่งมาไล่7 วันนั้นอับราฮัมเฮ็ดตั้งอันปัดไปหนังที่อีจักโออีจักซ้ำเฮ็ดตั้งอันปัดไปหนังที่ยาคูบสิแลยาคูบซ้ำเฮ็ดตั้งอันปัดไปนางที่ลูกใจมัน12 ก็อันเป็นโปเจอคือเฮาอันมีสเลเจนั่นโอโปเจอคือเฮาตั้งหลายนั้นสีเกเฮตาน้องเขาโยเซฟแลขายเป็ดมันให้กว่าเป็นค่ากนายเมืองอียิปต์อเกวกาพระเป็นเจ้ามีอยู่เลยกันตั้งมันแลถูกนูกเอามันออกเสียกนายทุกข้าตั้งผ่านตั้งหลายเสียวเมื่ออันโยเซฟพอดเที่ยวภายนาคุณโอคัมพาโรเมืองอียิปต์นั่นจึงพระเป็นเจ้าปันอควางอันมีนามีตาอีตังอัตตปิญญาเสียวคุณโอคัมก็ยุกตังมันไว้ในอะระคุณอันอุปึงเมืองอียิปต์อีตังในหางในโหโอเมื่อนั้นเขากามักเปียงตกหดถึงกนือเมืองอียิปต์อีตังกนือเมืองคานาานแลไล่คำทุกข้าตั้งพันใหญ่นาลงลางโอผู้มวนเฮาเจนั่นก็ตั้งกินหมดกว่าโอเมื่ออันยาคูบไล่ยินลองอันเข้าปึกเข้าสารมีกันในเมืองอียิปต์นั่นเจิงมันปล่อยใจดุกใจมันตั้งหลายอันเป็นผู้มวนเฮาเจนั่นกว่าปกที่1 ปกที่2นั้นโยเซฟผุยออกหมอกลาดลองตั้งที่พี่น้องมันตั้งหลายแลคุณหอคำพาโรไลหูจะเคยโยเซฟกว่าโอเมื่อนั้นโยเซฟปล่อยใจกวนกว่าห้องเอาโปมันยาคูบอีตังพี่น้องจะเคยมันตั้งเสียงตั้งหลงอันมี70 ไปหาก็เจนั้นมาอยู่เศร้ากที่เมืองอียิปต์โอเมื่อนั้นยาคูบกว่าอยู่เศร้าที่เมืองอียิปต์แลที่นั้นตัวมันตั้งลูกใจมันตั้งหลายตายกว่าโอตัวตายเขานั้นไล่คำตั้งอันเอากว่าส่งกติเวงเสขิมแลสร้างจูกติบาฮิวอันอับราฮัมเอาเงินซื้อเอากติลูกหลานเฮโมไว้นั่นโอเมื่ออันคิงกาลาอันกติพระเป็นเจ้ามีไว้กติอับราฮัมจำตักเป็นจอมมายาวนั่นเจิงกวนเมียวเฮากันในเมืองอียิปต์นั่นใหญ่เพนำขึ้นมาหน้าลงหลังยาโอคุณหัวคำแทงป้าหนึ่งอันอำหูจักโยเซฟขึ้นนั่งหางนั่งโหกันในเมืองอียิปต์เสียวเฮ็ดปลีเยที่ผู้มวนเฮาเจนั่นแหละเฮ็ดให้เฮ็ดมึกกะทีเขาติกยันให้เขาเอาลูกใจอ่อนเขาทิ่มออกเฮินเขากว่าให้ไล่เอาตายโอเมื่อนั้นโมเสอันหังลีนาเกิดเร่งมายาวแล
ไล่ข้ามตั้งอันเล่งดูไว้กนายเฮินโปมัน3 เดือนยาวจางเมื่ออันมันก็ไล่ข้ามตั้งอันเอาออกเฮินกว่านั้นจึงลูกยิงคุณอคำพารอเก็บเล่งมันไว้สีแลใหญ่สูงมาเหมือนจึงนั่งลูกโตเจ้าเก่ามันก็ไล่สวนเอาอัตัดปิญญาเมืองเอจิปต์กูเจอกูเปิงแลไล่เป็นกวนหลงอันซบจังลัดมือจังเฮ็ดก็หนึ่งเมื่ออันอาสากโมชีไล่40 ปีนั้นจึงมันจำปองในใจมันให้ไล่กว่าหลอมตัวกวนเมียวมันอิสราเอลทั้งหลายมันหันพี่น้องเจอคือมันก็หนึ่งไล่คำตั้งอันเฮ็ดเป้เฮ็ดแนงกนายมือคนเอจิปต์ก็หนึ่งอยู่นั่นแหละมันจังพร้อมใจก็นั่นเสียวพวกยันคนเมียวเอจิปต์นั่นตายเป็ดมันทางพี่น้องมันเจนั่นจักผู้ถ่อมลองอันพระเป็นเจ้าจักใจมันให้ไล่ถูกนุกเอาเขานั่นเสียก็เขาอำปองใจเลี้ยงใจในวันเมื่อพวกนั้นมันหันคนเมียวอิสราเอลนั่งกัน2 ก็พิดกันอยู่นั่นแหละมันกว่าจู้เอาเขาให้ติดยินเลยว่าถ่อมรู้กวนเฮาเขาสู้เป็นคืออิสราเอลนั่งกันแหละพิดกันให้สังว่าหนังไหนเวกาก็อันเฮ็ดเป้เฮ็ดหยังที่ก็เสมันนั่นอีเป็ดโมเสและลัดว่าผู้ไหลยุกต่างเมื่อให้ไหลอุบเนื้อเฮาแหละจีอย่างหนังไหนเมื่อใครเอาเขาตายเหมือนจังหนังอันเมื่อเอาคนเมียวเอจิปต์ก็หนึ่งตายเมื่อว่านั่นฮือว่าหนังไหนโมเสยินความนั่นเสียวออกไปเสียกที่เมืองเอจิปต์กว่าอยู่เศร้ากที่เมืองมิทรานแลที่นั้นมันไหลลุกใจ2 ก็เมื่ออันป้นเสี40 ปีเจิงตะมานกลางหาวโปมากะที่โมเสกะไหนผิวไผอันไม่ยุ่มกะไหนถึงเลี้ยงที่ลอยสินาโมเสอามลองทั้งอันมันไหลหันนั่นแหละสุดจับกว่าจูยุ่มไผไม่นั่นให้ไหลยักตัวดีๆกำนั้นมันไหลยินเสียงทราพระเป็นมาเลยว่าเขาเป็นพระเป็นเจ้าโจปูโจโปมาพระอับราฮัมอีจากยาคูบเจนันว่าไหนแลโมชีกูเฮสันไว้นาอำหัดเห็นตุยทารพระมีอมิ่งแทงเลยว่าถอดแคบดินเมื่อตาที่อันเมื่อหยิบในเป็นดินอันมุดจังเกาไล่หันตั้งอันกวนเมียวเกาตั้งหลายไล่คำตั้งอันนิกจักเงียนเสอยู่กนายเมืองเอจิปต์นั่นแหละเกาไล่ยินเสียงอันเขาป้องข้างนั่นยาวเกาจ้วมาให้ไล่ถูกนุกเอาเขานั่นยาวกว่าตัวเหลียวตาเกาปล่อยใจเมื่อกว่ากะที่เมืองเอจิปต์ปุ่นยาวว่าหนังไหนโมเสไล่เป็นก็อันกวนเมียวมันอิสราเอลเขาเปเปียดแลยังดาว่าผู้ไล่ยุกต่างเมื่อไว้ให้ไล่อุปเปิงเฮาแลจีอย่างจึงหนังไหนว่าหนังไหนอยู่รู้ก่อนมันนั่นไล่เป็นก็อันพระเป็นเจ้าปล่อยใจกว่าอุปกวนเช่นนั้นให้ไล่ถูกนุเอาเขาด้วยอินแห้งตะมานกลางเฮาอันโปมากระนายยุ่มไผใหม่ช่วยแถมมันนั่นมันนั่นนุเอาเขาออกเมืองเอจิปต์มาแลเฮ็ดนิมิตลักษณะอีตังลองตั้งอันดีอ้ำนำนาจ้าเจมกระนายเมืองเอจิปต์อีตังปังหลายแหลงอีตังกระนายถึง40 ปีเต็มโมเสนั่นเป็นก็อันลัดกะที่กวนเมียวอิสราเอลทั้งหลายเลยว่าพระเป็นเจ้าตักปล่อยใจโปรเพดป้าหนึ่งโปมากะที่สูเหมือนจังหนังเก่าในแลมันนั่นตักโปเป็นมากะไหนเจอคือสูในว่าหนังในมันนั่นเป็นก็อันมีอยู่เลยกันตั้งกวนเมียวอิสราเอลอันจุดตุ้มไว้กะไหนถึงเลี้ยงโฮมเลยกันตั้งปูมวนเฮาทั้งหลายอีกตั้งตะมานกลางเฮาอันตักลาดมันกะเนือลอยสินาแลมันนั่นไล่คำเอาตราอันอสักลิบพระเป็นเจ้าอันตักสืบอัปปันที่เฮานั่นเว้ยกะปูมวนเฮาเช่นนั้นอำใครถ่อมเอากว่ามันยังเปเป็ดมันแหละอ่างใครขึ้นมือจูเมืองเอจิปต์เขาจังลัดที่อารุณเลยว่าเฮ็ดพระอันตักอ่อนหูเฮานั่นปันเฮาสิกามโมเสอันเอาเฮาออกเมืองเอจิปต์มานั่นเป็นเจ้งหนังหืออยู่เจิงเฮาอำหูว่าหนังไหนมือนั่นเขาเฮ็ดห้างวัวอ่อนเสียวแหนแต่แหนตำตั้งดูปันตีอันนั่นแหละคำป่วยอันยุกยองเครื่องอันเอาตั้งมือเขาเฮ็ดนั่นนายจัง
พระเป็นเจ้าไว้หน้าเป็ดเขาสิแลปล่อยเป็ดให้เขากู้ไกวเหล่ากลางหาวทั้งหลายอันเมียนจอมกาหนังอันรอแพทย์เขาเตรียมไว้ในจำดิกเลยว่าเมียวอิสเรเขาเอสู้ไลเอาตัวสักอันสุแหมนั้นอีกตั้งเครื่องดูทั้งหลายสักดูจีเก่ากนายถึง40 ปีเต็มอำใจฮือสู้หาบเอาหามเอาซุ่มเถิงพระมูลอกตั้งหุงห้างริมพันอันเป็นพระลาวสูแลฉะนั้นเป็นหุงห้างสังทุอันสูโกไกวนั่นยาวเปิ้นไหนแลเกาจักเอาสูทรงกว่าตกจินกะทีภายปุ่นเวงป่าปุรุนอว่าหนังในนั่นยาวผู้มวลเฮาฉะนั้นมีซุ่มเถิงพระเป็นเจ้าอันเป็นศักดิ์ศรีตั้งอันมันเจ้ามีรวยกันตั้งเขากนายเถินนั่นซุ่มเถิงเจ้านั้นเฮ็ดไว้จอมการหนังอันสั่งลาดไว้ที่โมชีกนายปุงหางอันพระเป็นเจ้าเนปยาที่โมชีไว้นั่นเลื่อนนั่นปูมวนเฮาเจออันสืบหับขามเอาซุ่มถึงนั่นเสกติปูเขาโปเขาเจอนั่นหับหามจอมเขากนายมืออันเขากว่าลวยกันตั้งโยชูเสแลซิมเอาลินกุนตั้งเจอตั้งคือที่อันพระเป็นเจ้าโหออกเป็ดภายนาปูมวนเฮาเป้แหน่งขึ้นมานั่นนั่งนั้นแลซุ่มถึงเจ้านั้นมีอยู่กะทีนั้นต่อถึงฮอดโจปานคุณโอคำตาวิดตาวิดนั้นไลนาไลตาภายนาพระเป็นเจ้าแลมันเล่าย้อนพระเป็นเจ้าให้ไลอขวางอันเตเฮ็ดฐานะที่อันพระเป็นเจ้ายากุบโกกวยนั้นจักเศร้าอยู่เวกะในโจปานคุณโอคำโซลามุนนั้นจังไลเฮ็ดจองปิกมันเจ้าปุนตามันเจ้าว่านังในสิโกพระเป็นเจ้าอันสูงหน้าสิเปิ้นนั้นอำเศร้าอยู่กนายจองปิกมันเจ้าอันเอาตั้งมือโกนเฮ็ดนั้นจอมกาหนังอันโปรเพชรเตรียมไว้เลยว่าผ้ากลางหาวเป็นปรังเกาดินเมืองเปลี่ยนที่ตั้งจินเกาจักเตเฮ็ดจองปิกมันจึงหนังหือปุนเขาที่ไหลตันไหลมีที่อันเก่าเศร้าอยู่นั่นตัวเก่าพันสร้างเฮ็ดเป็นเจ้าไหนตั้งเสียงตั้งหลงอำใจฮือว่าหนังในนั้นยาวคนหูแข็งสวยสู้นกนาตื้อตันอำเฮ็ดจอมความพระเป็นเจ้าสู้จังคัดกันตั้งวิ่งหินอันมุดจังเจ้าอยู่ตาสิเหมือนกันตั้งปูมอนสัวจงมีโปรเฟสสิโกเสกุนอันกังดดสิตั้งอันปูมอนสูเต็กเงียนนิกจักเท่านั้นฮือปูมอนสูนั้นเอาไตสราอันโหกราลงอันกวนสุโตจักมานั่นมันเจ้านั่นก็โตเหลียวสู่ขายเป็ดเล่เอาตายเตสู่จะไหนเป็นเขาเจออันไล่ขามเอาปีเงียบพระเจ้าอันตะมันกลางหาวทั้งหลายยืนเมียงปันนั่นสิก็สู่อำกำอำจ้างจอมลงเปว่านางนายคุณลุมตักลายยินความสติพานลาดนั่นเสียยาวออกโตซาหนาหลงหลางท่านพ่อกัดเขียวกัดพานต่อมันเวกามันเตรียมไว้ตั้งวิญญาณมดจังเจ้าอยู่เสียแลแหนตัวกันเหนือกลางหาวไลหันมุนทุงพระเป็นเจ้าอีตั้งเจ้าเยซูจุกอยู่ภายขวาพระเป็นเจ้าเสียยาวมันลาดเลว่าด้วยรู้เขาหันกลางหาวปิดแลลูกกวนจุกอยู่ภายขวาพระเป็นเจ้าไว้นั่นว่านางนายคุณลุนเจอนั่นเป่าเสียนลวยตั้งเสียงอ่านยาวนาแลอึดหูเขาเสพร้อมกันคุณแลนจูอีมันกำเหลียวเสแลตืดหลักมันออกเว้งกว่าเสียเย้าเอาหมักหินปื้อเสอมันก้นคำศักดิ์สิทธิ์ตั้งหลายนั่นถอดดอนเสือเย้าเขาไว้ตีก้นหนุ่มอ่านไล่จูโซรูนั่นให้มันไปทิ้งไว้เขาเอาหมักหินปื้อใส่สติพานติ๊กย้ำมืออ่านมันสู้ต้องอยู่เสียเลลาดว่าเจ้าเยซูติคาเช่นต่อฮับทุงเอาวิญญาณเก่าคาสิกรรมติคาว่านางนายมันคุกเข่าเสียยาวเฮ็ดตั้งเสียงอันยาวนาห้องเสียนแล้วว่า
เจ้าพระธิคาอย่าไปเอาตู้จลึกอเป็นไห้จางกะนือเขาเสกำธิคาว่าเจ้าหนังไหนเย้าจางร่วมนอนตายกว่าโอโชลูกโกหับตุงเอาลองอันมันไตเย้านั่นเสียโอตมานเจ้าอาคารหลวง8ในวันนั้นเจอเจ้าเวงเยรูซาเล็มไล่คำตั้งอ่านนิกจากเงียนเสนาลงหลังโอเหลือเสตมันเจ้าตั้งหลายนั้นเขาเจออันยุ่มมาดตั้งเซ็งตั้งหมดออกไปผัดแผกันจอดกว่ากันในเมืองยูดาห์ตั้งกันในเมืองสามาลีกูตีกูแลนโอเขาเจออ่านโกยามพระเป็นเจ้านั่นกำพองเอาตัวตายสติพานสังเกียวเสียยาวป้องค้างห้องไห้ลวยตั้งเสียงอันใหญ่หนาก็เปิดเขาเสียหลายมันโอชอรูจามคัดใจย่าแปดเจอเจ้าโอมันเข้าเฮิรนหนึ่งออกเฮิรนหนึ่งแลตืดหลักเขาเจออ่านยุ่มมาดเจียมยิ่งเจียมใจกว่าใส่ทองไหวโอเขาเจอยุ่มมาดอันผัดแผกว่ากูตีกูแหลนน่านอ่อนกันฮอลาดนกกระปัตราเสือเปี่ยวเจ้าอยู่โอฟิลิปปูน่านลงกว่าจูตีเวงหลงในเมืองสามารีเลฮอลาตราลองเจ้าเครดโอเมื่ออันหมู่ก้นตั้งหลายไลยินตราเจ้าอิตังไลหันนิมิกลักษณาอันฟิลิปปูเฮ็ดนั่นเจิงเขาพร้อมกันจับจอมถ่อมเอามันโอผีให้นำนาอันเข้าในก้นตั้งหลายเฮ็ดเสียงอันใหญ่นาเป่าเชียนเสียแลออกกว่าน้ำนาเขาเจออันไตผักก้นขาหักขาแค่ตั้งหลายไล่ซักษาจืนหายกว่าแลกันไหนเวงนานมีตั้งเสือจมนาลงหลังโอกันไหนเวงนานมีคนก้อนหนึ่งอันไลจือซิมุนแลเอาตังอัตาผีหมอเฮ็ดให้คนสามรีเขาอำอยองโยไว้หึงหน้าเย้านั่นมันลาดลองอันมันเป็นก้นถอดก้นเมียดก้อหนึ่งก้นกูจันอันมีในเวงนั้นกูก็กูโกนจับจอมถ่อมเอามันเสียแลอ่อนกันลาดว่าก็นายเป็นมหาตั้นโคพระเป็นเจ้าเย้าว่านางนายเปิ้นอ่อนการจับจอมถ่อมเอามันก็เปิมันเฮ็ดอัตาผีหมออันลีอัมมาหึงหน้าเย้าเกวกาเมื่ออันเขาอยู่มาดนกกระปัตราอันฟิลิปปูฮอลาดเข่าตราเสือเปียวลองเมืองพระเป็นเจ้าตั้งลองเจ้าเยซูคริสต์นั่นเจิงเจียมยิงเจียมใจคำเอามังกลาปฏิจามชิมุนก็ตัวเจ้าเก่ายุ่มมาดแลไว้เสียคำเอามังกลาปฏิจามยาวนานมันอยู่ลวยกันตั้งฟิลิปปูเสเลยองยอตันโคตังอันลีอิตังนิมิกลักษณาอันใหญ่นาอันมันไหลหันมาเจนานตะมันเจ้าเจออันมีอยู่ในเวงเยรูซาเล็มนั้นไลยินข่าวอันก้นเมืองสามารีเขาหับตุงเอานกกระปัตราเจ้าเย้าแลเขาปล่อยเจ้าเปตรูตั้งโยหันกว่าเขาสองก็กว่าถึงเสียเย้าสุตองปูนก้นเจออันยุ่มมัดตั้งหลายนางหือตักไล่คำเอาวิญญาณมดจังเจ้าลองมันจามวิญญาณมดจังเจ้าอำไปลงมากันเหนือเขาเสก็เสกนแลเขานั่นคำเอามังกลาปฏิจามในนามาจือเสงเจ้าเยซูกวย
เมื่อนั่นเขาสองก็เอามือตั้งกันเหนือเขาเย้าจางเขาไล่คำเอาวิญญาณมดจังเจ้าโอชิมุนนั่นไล่หันวิญญาณมดจังเจ้าลงมากันเหนือเขาเจออันยุ่มมาดก็เปิดตำมันเจ้าเจอนั่นเอามือต่างการเหนือเขาเจอหนังนั่นเจิงมันเอาเงินมาปานตีตำมันเจ้าเจอนั่นแหละย้อนว่านางหือก็อันเกาคาเอามือต่างนั่นก็ตักไล่คำเอาวิ่งหินมดจังเจ้าเจิงปันตันโคนั่นดีเกาคาเสกามว่านางนายโอเปตรูก็ลัดตีมันแลว่าก็เปิดอ่านเมื่อทางว่าเมื่อตักเอาตั้งเงินซื้อเอาสู้พระเป็นเจ้าไรนั่นแหละเมื่อตักไลตกงาไลโฮมเลยกันตั้งเงินเมื่อเย้าเมื่ออำเสียงกันตั้งนาการเฮาเสียอิดหูใจเมื่อก็อำเมียนใจพระเป็นเจ้าเปิดไหนแหละเป็นใจเมื่อเสกตีอันให้อันเมิกอันเมื่อคึงปองต่อเหลียวนั่นเสแหละสู้ต้องให้พระเป็นเจ้าปล่อยลอดปันอาแปดอันเมื่อจำปองเจ้าหนังไหนนั่นตาเกาหูหานลองอันเมื่อไนเต็มไว้ตั้งหัวใจอันคมหนาแหลเป็นคาตู้เจริญอาแปดไว้นั่นอว่านางนายโอชิมุนก็ขึ้นลาดแลว่านางหือลองตั้งอ่านเจ้าว่าไนตักอ่ำฮอดถึงกันเนือเกาคาเสียเจอเสียเปิงเจิงสุดต้องตีพระปุนเกาคาเสกามว่านางนายโอไว้เสเปตรูตั้งโยหานคำสักเสแลฮอลัดนกกปาตราเจ้าพระเย้าจึงเขาขึ้นเมื่อจูเวียงเยรูซาเล็มเสโอในเขาตั้งนั่นเขาฮอลัดเขาตราเสื้อเปียวเจ้ากันนายวันเปินกูเขาตังในเมืองสมารีปุ่นโอกำนานตะมานกังหาวลาตีพิริปูเลวาเมื่อลูกแลกว่านาตังจันจูกตีเสียนตังอันลูกเสกตีเวียงเยรูซาเล็มลงกว่ากตีเวียงกาจ้าปุนตาว่านางนายโอตั้งนั่นเป็นตั้งเถินโอมันก็ลูกเลกว่าเจ้าหนังนานโอในเขาตั้งนั่นมีคนเมืองเอริโอปิยาก็หนึ่งอันเป็นคนตอนแลเป็นอำมาตย์อันเป้าทิ้งพันตานังหอคำกันตะกี้อันอุปเปิงเมืองเอริโอปิยานั่นมากติเวงเยรูซาเล็มให้ไล่เฮ็ดวัดโกกวยเท่าราพระแลขี่ล้อม้ามันปอกกว่าขึ้นโอกันไหนล้อม้านั่นมันพัดอ่านจำดิกในดิกโปรเฟตอิสยาอยู่โอวิญญาณมดจังเจ้าสั่งลัดตีพริปูเลวาสุดจับแหลไปจอมโลมานั่นกว่าตาว่าไหนกานังอันวานั่นมันแลนกว่าจูโลมานั่นแลไลยินก็นั่นพัดอันจำลีกในลีกโปรเฟตอิสยาอยู่นั่นเสียยาวเราถามแลว่าอันเจ้าพัดอันอยู่ในจงปองใจอยู่ข้าฮือว่านางนายโออำมาตย์นั่นขึ้นลาดแลว่าเพราะอามีก็อันสวนปันเจิงเขาตักป่องใจไลเจ้าหนังหือว่าในเย้าจางห้องปังเอาพิลิปปูขึ้นกันเหนือโลมาแลขี่จอมมันกว่าโอในจำลีกตีอันมันพัดอ่านอยู่นั่นว่าจามมันไลขำตั้งอันเอากว่าเหมือนเจ้าหนังสู้อันเอากว่าให้ไลแหมอีตั้งเหมือนเจ้าหนังสู้อ่อนอันยังอ่ำห้องอ่ำแสนย้ำมืออันเปิ้นให้ขุนมันอยู่นั่นยังอ่ำตักเสียงเลอยู่โอในตั้งอันเปิ้นเต็กเงียนแก่นโคมันให้ตกตีเต็มนั่นเขาจีอย่างอามูมันอ่ำจ้อมหนังตราเสียอิดโอปืออันอาศักมันไล่ขามซิมเอาเสกตีลินเบิงในกว่าเลอ่ำมีผู้ไหลเสก็เสกุนเตจังไคเนลองเจอเคอเมียวมันไหล
ว่าหนังไหนนั่นโออามาดนั่นต้องถามฟิลิปปุเลว่าความโปรเพตอันว่าไว้เจอหนังไหนไหนใครว่าผู้ไหลจองใครว่าตัวมันฮื้ออำนั้นก็ใครว่าเสียก็ฮื้อลาดเนเกาลูว่าหนังไหนโอเมื่อนั่นฟิลิปปุเปิดปากแลแต่เจ้าเอาตีเงาความจำลิกนั่นมันโหลัดเข่าตราเสื้อเปียวลองเจ้าเยซูตีก็นั่นโอในมืออ่านเขายังตึกขี่ล้อมาจอมตั้งกว่าอยู่เจอหนังนั้นนั่นเจิงเขาฮอดถึงตีอันมีน้ำแลอามาดนั่นลาดแลว่าตีในมีน้ำคาโอหนังหือเกาคาตักอามไลคำเอามังกลาปฏิจำเจิงมีอีสังหำตับเฮแขนคาว่าหนังไหนโอฟิลิปปุโกลัดตีมันเลว่าพระเจ้ามีหัวใจอันยุ่มมัดเต้เจิงคำเอามังกลาปฏิจำไลอยู่ยาวว่าหนังไหนเลเกาคายุ่มเย้าเจ้าเยซูคริสต์เป็นลูกพระเป็นเจ้าว่าไหนเกาคายุ่มเย้าว่าหนังไหนอามาดนั่นขึ้นลาดโออามาดนั่นปันอามิงให้โลมากกึดเศร้าเสียยาวฟิลิปปุดังอามาดนั่นลงกันในน้ำด้วยกันเลฟิลิปปุปันมังกลาปฏิจามตีมันเสโอไว้เสเขาออกเสกันในน้ำมาเย้าจึงวิญญาณเจ้าพระเอาฟิลิปปุกว่าเสเลอามาดนั่นอำหันมันเย้าจังสืบเขาตั้งมันกว่าตั้งหัวใจอันเสื้อสวงหนาโอฟิลิปปุนั่นปอมามีอยู่กันในเวงอาจุดเสียยาวจอมตั้งกว่าจูเวงกิสริเสเลในเขาตั้งนั่นมันโหลัดเข่าตราเสื้อเปียวเจ้ากันในเวงกูเวงโอตะมันเจ้าอาคารหลงเก่าย้ำมืออ่านชอลูยังเอาความอ่านแห่งหน้านั่นหลอกเงืดว่าตีเอาไตตะเปเจ้าพระตั้งไหลอยู่นั่นมันเข้าจูกะตีคุณยิกโปรเฮกเสียยาวย้อนเอาลิกสักเสียยาวกว่ากะตีเกจรอบโหตราเจออ่านมีกันในเวงตมัสกัดนั่นปุนลองหนังหือตักไหลศอกหาตะเปเจ้าพระตั้งไหลแลให้ไหลตี้เอาเจียมยิงเจียมใจมากะตีเวงเยรูซาเล็มโอนายมืออ่านชอลูกว่าแลเมื่ออันจำตักขอดถึงเวงตมัสกัดนั่นจึงอันเลี้ยงกังเหาส่องมับใส่หอบตัวมันกำเหลียวโอมันก็ร่วมกว่ากันเหนือลินเสเลไลยินเสียงลัดต่อมันเลว่าซอลูเว้ยซอลูเว้ยเฮ็ดสังเลเมื่อนิกจากเงียนเสเก่าว่าหนังไหนโอมันก็ขึ้นเราทำเลว่าเจ้าเฮาเป็นผู้เลอค่าว่าหนังไหนเลเสียงนั่นขึ้นลัดตีมันเลว่าเขาเป็นเยซูอันเมื่อนิกจากเงียนเสนันยาวในว่านันเสโกเมื่อลูกเหลเข้ากว่ากันในเวงตาตีนานตักมีกวนสั่งลาดปานลองอันเมื่อตักไหลเฮ็ดกระสังนั่นอว่านางนายโอกวนอันกว่าจอมรวยการตั้งมันเจนนานไลยินเสียงกวยซ้ำอ่ำไลหานผู้เหล่าเสก็เสกนแลอ่ำจังลัดความกาสางอ่อนกันจุกอยู่โอซอลูนานลุกขึ้นเสกตีลินมาแลมึนตาอ่ำหันกาสังไหลยาวเมื่อนั่นเปิ้นจุงเอามือมันเสียยาวกว่าส่งกาตีเวงตมัสกัดโอ3 วันเต็มตามันยังอ่ำหันไหลเลในโจเขานาน
มันยังกินกาสางเสเจอเสเปิงแลอยู่กันในเวงตมัสกัดนานมีตะเปเจ้าพระก็หนึ่งอันไลจืออานานี่นั่นมันไลหานนิมิกอันเจ้าพระลัดต่อมันเลว่าอานานี่เว้ยว่านางไหนเสียยาวข้าเจ้าเกาข้ามีอยู่ข้าว่าไหนมันขึ้นเหล่าลัดเจ้าพระก็ลัดตีมันเลว่าเมื่อลูกแหลกว่ากติเส้นตั้งอ่านมีจื่อห้องเฮ็ดว่าเส้นตั้งสื่อนั่นตาเขากันในเฮินโกนอันไลจื่ออยู่ตานั่นสิแหลถามหาโกนเวงตาสู้อันไลจื่อโซลูนั่นตามันนั่นสุดต้องอยู่แหลในนมิกอันเกาไลเนให้มันหันโกนก้อนหนึ่งมีจื่อห้องเฮกว่าอานานี่นั่นเขามาจูมันแหลเอามือต่างกันเนือมันนางหือหมักตามันเตขึ้นหันไหลมาแทงนั่นยาวว่านางนายอานานี่ก็ขึ้นเหล่าลาดแลว่าเจ้าเฮาก้นนำหน้าหมอกลัดคาเจ้าเฮาลองอันมันนึกจักเงียนเซก้นหมดจังเจ้าเฮากันในเวงยีลูสเลมเจอนั่นท่านหือนั่นขายาวอีตังมันมากะตีเวงในก่อป้าเอาตังอข้องอันนากะตียิกพลอเฮกหลงมาไฮไลตีมัดเขาเจออันโกก่อยเจ้าเฮานั่นว่าไหนตีข้าว่านางนายเจ้าพระซ้ำลัดตีมันเลว่าเมื่อกว่าตาเกาเลิกเก็บเอามันให้ปองเฮ็ดนาการเก่าในตั้งอันเฮ็ดให้จือเสียงเก่าจอดตัวกว่ากะตีกวนต่างเจอต่างคือตั้งหลายกะตีขุนหอข้ามตั้งหลายอิดตั้งกะตีกวนเมียวอิสเรตั้งหลายยาวลื่นนั่นจางเกาตักเนปยาตีมันลองอันมันตักไลขำทานหือก็ปืนหนามาจือเสียงเก่านั่นว่านางนายอานานี่ก็กว่าแลเข้ากันในเฮินอ่านโชลูมีอยู่นั่นเสียยาวเอามือตั้งกันเหนือมันแลลาดว่าน้องเก่าโซลูเอ้ยเจ้าเฮาเยซูอันโปมาตีมือกาในกังตั้งอันสูมานั่นปล่อยใจเก่ามาเฮ็ดให้หมักตามือขึ้นหันอีตางให้มือไล่เตรียมไว้ตั้งวิญญาณหมดจังเจ้าว่านางนายมือนั่นกำเหลียวแคบอ่อนอ่านเหมือนเก็ดป่ากอกตุกเสกตีหมักตาโซลูกว่าแลตามันขึ้นหันไหลมามันลูกเสเลคำเอามังกลาปฏิจามเสมันกินตั้งกินแลมีแหงมาลื่นนั่นโชลูอยู่รวยกันตังตะเปเจ้าพระตังหลายอันมีในเวงตมัสกัดหึงตันเสียยาวมันเข้าจูกันนาจรอบหอตราตังหลายหอลัดลองเจ้าเยซูเป็นลูกพระเป็นเจ้านั่นเขาเจออันยินนั่นอำหน้าแลลาดว่ามันเป็นก็อันเอาตายเขาเจออันอยู่มัดเจ้าเยซูตั้งหลายกันในเวงเยรูซาเล็มนั่นอำใจฮือมันมากะติในก่อเป็นลองอันตักที่เอาเขาเจอนั่นสิแลกว่าส่งกะติยิกปลอเฮกลงเขาอำใจฮือว่านางนายปิกซ้ำว่านานเสกตั้งอันโซลูโฮตราเจ้านั่นยิงแค้นมีตันโคมาติกแลตั้งอันถอบยาศักดิ์สิทธิ์ลองเจ้าเยซูเป็นเจ้าคริสต์นั่นเป็นอันมันแม่นจือเจ้าหน้าต่อถึงหอดก้นเหนียวจูเจออันมีในเวงตังหลายท่านโปอำตอบอำเทงมันไหลไว้เสป่นมาหลายวันยาวนานก้นเหนียวจูเขาอ่อนการจู้ตุ่มการเสียยาวตึงปังการให้ไล่เอาโซลูตายก
กวยกาโซลูไลหูตั้งอ่านเขาจำปองนั่นเขาเป้าพักตูเวงวันคืนให้ไลเอามันตายคืนหนึ่งตะเป้เจ้าเจอนั่นเอามันใส่กันในกวยเสียยาวย่อนลงเสกตีหูลำเวงชอลูฮอดเผียวเวงเยรูซาเล็มกว่าแลมันโจจาเฮ็ดก็เฮ็ดแซ่ลวยกันตังตะเป้เจ้าตังหลายกวยกาเขาเจอนั่นอำยุ่มลองอ่านมันเป็นตะเป้เจ้าก็หนึ่งมายาวนั่นแลกูมันเมื่อนั่นปะนาป้าจอยแถมมันแลอ่อนส่งกว่าตีตะมันเจ้าตั้งไหลเย้าจางหมอกลัดไข่แหนเขาลองอันโซลูไล่ทบหันเจ้าพระกะตีกังตังอีตังลองอันเจ้าพระลัดต่อมันเจอหนังหือนั่นซ้ำลัดแหนลองอ่านชอลูอิงเปิงหนามาจือเสงเจ้าเยซูเสเลฮอลัดฮัดหันกันในเวงตะมาสกัดนั่นลื่นนั่นชอลูอยู่ลวยเขาแลกว่ามากันในเวงเยรูซาเล็มอยู่อิงปึงหนามาจือเสงเจ้าเยซูแลฮอลัดฮัดหันอยู่มันอุบกุมเทงการตั้งก้นเมียวจูอันลัดความกรีกเจอนั่นแลเขาจำหาเอามันตายเมื่ออ่านเขาเจออันยุ่มมัดตั้งหลายหูงินลองตั้งนั่นเจิงเขาเอามันกว่าส่งกติเวงเกสลีแลปล่อยใจมันกว่าจูกติเวงตาสู้ปุ่นเสเฮ็ดนั่นแลเจอเจ้าไลมีตั้งอ่านนิมเจออยู่กันในเมืองยูดาห์เมืองกาลีแลอีตั้งเมืองซามารีกูตีกูแลนแลแต่เป็นอยู่จอมรวยวิญญหมดจังเจ้าจอยก้ำจอยแถมอีตั้งอันโกยำเจ้าพระนั่นเจิงเจอเจ้าไลมีเอ็นมีแหงมาแลใหญ่แพนำขึ้นมาเปตลูแลกว่าเลียบกว่ากูตีกูแหลนกันไหนเจอเจ้าตั้งเสียงตั้งหลงแลเผาหนึ่งมันกว่าหวัดถึงกติกวนพระเปลี่ยนเจ้าในเวงลุตตาปุ่นตีนานมันทบหานก้นก้อหนึ่งอันไลจือเนอันเปลี่ยนก้นไตผักแลไลนอนอยู่กันเหนือพากอบ8 ปีเย้านั่นเปตรูลัดตีก้นั่นแลว่าเนเว้ยเจ้าเยซูคริสต์ให้เมื่อจุนหายเย้าลูกแลเกียนพากอบเมื่อตาว่านังไหนแลเนลูกกำเหลียวคนเวงลุตตาตั้งคนเวงสารุนตั้งหลายหันมันนั่นเสียยาวอ่อนกันเปลี่ยนใจไข่ปุดมาไผ่เจ้าพระนายเวงยอบป้านานมีแม่ยิงอ่านไลจือตะปิท่าอ่านเป็นตะเปเจ้าก็หนึ่งนั่นจือมันในความกรีกห้องว่าตอกาอันป่องว่ากวางแม่ยิงนั่นในโจตาอสักมันนั่นเฮ็ดตั้งลีน้ำหนาแลเพจวนยืนเมียงปานก้นอยากก้นผ่านตั้งไหลอยู่เมื่อนั่นมันหนาวแลตายกว่าเขาเอาตัวไตมันอาบน้ำเสียยาววางไว้กันในลูกหั่นเหนือเวงยอบป้านานมีจำกันตั้งเวงลุตตาแลตะเปเจ้าในเวงยอบป้ายินลองอ่านเปตลูมีอยู่ในเวงลุตตาเย้าจางปล่อยก้น2 ก้อกว่าห้องปังมันมาขันเพอมันก็ลูกเสจอมเขามากำเหลียวเสียยาวเมื่ออันฮอดถึงเจิงเขาอ่อนการขึ้นกว่ากติลูกหั่นเหนือนั่นกตินานแม่ไม้ตั้งหลายจู้ตุ่มกันมาล้อมมันเสห้องไฮเลเนปยาเสือตั้งโคนุงตั้งหลายอันต่อกายิบไว้
เจ็มเมื่ออันมันยังมีอยู่ด้วยกันตั้งเขานั่นเปตรูก็ให้เขาตั้งเสียงตั้งหลงออกกว่ากันนอกเสเลตัวมันจ้ำคุบเข่าสู้ต้องเย้าจางไว้นาจูตัวไตนั่นแลลาดว่าตะปิตาเอ้ยลูกตาว่านางนายแม่ยิงนั่นมืนตามาแลเมื่ออันหันเปตรูเจิงลูกนางเปตรูก็ยืนมือตึดเอามานลูกจุกเสยาวห้องเอาตะเป้เจ้าตั้งหลายตั้งแม่ไม้ตั้งเสียงตั้งหมดเข้ามาแลเอาตะปิท่าอันอาสักลิบมาขึ้นยาวนานอับปันเขาเขาเงานั่นจอดตัวกว่ากันในเวงยบป้าเสียเลก้นนำนายุมมัดเจ้าพระเปตรูก็สืบอยู่กันในเวงยบป้าลวยกันตังก้นเฮ็ดหนังอันไลจือชิมมุนนั่นเฮิงหนาตำมานเจ้าอาคารหลง10กันในเวงเกสรีนั่นมีก้นก้อนหนึ่งอันไลจือก้อนนิลี่แลเป็นขุนซึกหลงอันอุบก้นซึกปากหนึ่งกันในตับซึกโรมาอันเขาห้องว่าตับอิตรีนั่นมันเปลี่ยนก้นอันมวนเปียวในวัดพระมานอีกเลยก้นเฮินก้นเยมันยุ่มมัดโก้ก่วยพระเป็นเจ้ามันเฮ็ดตันหน้าตั้งลูอันเพจวนยืนแมงตีก้นเมียวจูเจออันยักอันผันตั้งหลายแลเฮ็ดสุต้องปัฒนาตีพระเป็นเจ้าอยู่เชวันหนึ่งขิงไว้วันสำมองจำนั่นมันลายเปียติกนิมิกอ่านหานตะมันกังเหาพระเป็นเจ้าป้าหนึ่งทางซาป่อมาห้องมันแลว่าก็นี่ลี่เว้ว่านางนายมันแยกตัวตะมันกังเหานั่นเสียแลตกใจแลถามว่าเจ้าเฮามีลงกระสังขาว่านางนายตะมานกังเฮาก็ขึ้นลาดแลว่าพระเปลี่ยนเจ้าจึกใจถูกใจตั้งอันเมื่อเฮ็ดชุดต้องปัฒนาอีกตั้งอันเมื่อเฮ็ดตาหน้าตั้งดูอันเพจอนยืนเมียงนั่นเย้าแลมันเจ้าตักขึ้นตอบแทนจีเมื่อเย้าต่อเหลียวปล่อยใจก้นกำพองกว่ากะตีเวงยบป้าให้ไล่ห้องปางเอาซีมนอันไล่จือหมายห้องว่าปีตรูนั่นมาตามันนั่นซอนปึงอยู่ในเฮือนซีมนก้นเฮ็ดหนังอันมีหิมผังปังหลายนั่นว่านางนายเมื่ออ่านตะมานกังเหากว่าเย้าเจิงก็นี่ลี่ห้องเอาก้นอ่อนมัน2ก้อตั้งก้นซึกก้อหนึ่งอันจังโกยามพระเป็นเจ้าแลเป็นก้นตำใจมันนั่นมาเสียเย้าหมอกลาดเนลองอ่านเป็นมาเจอนั่นตั้งเสียงตั้งหลงเย้าจางปล่อยใจเขากว่าจูเวงยบป้าปุ่นถึงวันเมื่อผูกนานในเมื่ออ่านเขายังตึกสืบเขาตังกว่าอยู่แลจำหิมเวงยบป้านั่นเจิงเปตรูขึ้นกว่ากันเหนือหลังคาเฮินให้ไล่ชุดตองเมื่อขิงกังวันเตียงนั่นเมื่อนั่นมันต้องไม่มาแหลมีใจอ่านใครกินตั้งกินเสียยาวยามเมื่ออ่านยังตึกแหนเผินเข้าอยู่นั่นมันไล่เปียติกนิมิกอันไล่หันกังเหาผุยปืดแล่เครื่องเปิงเมียวหนึ่งอันเหมือนนางหังพาพื้นยาวอันมัดสีเจงมันเสแลย่อนตกกะตีลินเมืองนั่นลงมาจูมันในเครื่องเปิงนั่นมีจ้าเจียมตัวฉีตีนตัวอันเลือนอันกันตั้งหลายตั้งนกตั้งหลายกูเจอกูเปิงเสียงความหลัดตีมันแลว่าเป
ตรูเว้ยลูกเลแหมกินตาว่านางนายโอกวยกาเปตรูขึ้นลาดเลว่าอำเป็นไรคะเจ้าเว้ยเกาข้ามต้นกินเครื่องเปิงอันในตลาว่าเป็นอันโกเกิกแหลอำมุดสายนั่นเสปอกคาว่านางนายโอเสียงความซ้ำลาดเลว่าเมียวอันพระเป็นเจ้าให้มุดสายนั่นเมื่ออย่าไปช่างว่ากูเกิกว่านางนายโอลองตั้งนั่นเปลี่ยนมาทุนถึง3 ปอกเสียยาวเครื่องเปิงนั่นไล่คำตั้งอันชิมเอาขึ้นกว่ากาเนือกังเหาเสียโอย้ำมืออ่านเปตรูยังตึกไข่ใจว่นใจลวยเปียติกนิมิกนั่นใครว่าสั่งอยู่นั่นจึงก้นอ่านขุนซึกหลงก้อนนีลี่ปล่อยใจมาเจอนั่นทำหาเฮินซิมมุนเสียยาวจุกอยู่ภายหน้าพักดูอยู่โอเขาห้องถามแล้วว่าแขกอันห้องเฮกชื่อว่าชิมุนอันใดชื่อใหม่ห้องว่าเปตรูนั่นจงมีกติในคาฮือว่านางนายโอเมื่อยำนานเปตรูยังตึกไข่เจอว่นเจอให้ไล่ป่องเลี้ยงใจลองเปียติกนิมิกนั่นใครว่าสั่งอยู่นั่นจึงวิญญาณเจ้าลาตีมันเลว่าทอมลูก้น3ก้อมาทำหามือตีนายอยู่ยาวเปือนายแหลลูกแหลลงกว่าตาก็เปือเก่าปล่อยใจเขามาแหลยังอ่ำใครใจวุ่นใจอยู่แหลจอมเขากว่าตาว่านางนายโอเปตรูก็ลงกว่าเลลาตีเขาเลว่าเขาเป็นก้ออันสุธรรมหาในเย้ามีลองกาสังแลมาว่านางนายโอเขาขึ้นลาดเลว่าคุณซึกหลงโกนีลี่ปล่อยใจเฮาคามาคาออมันนั่นเป็นก้นดีก้นงามอันกูก่อยพระเป็นเจ้าเหลมีสลีหน้าตากะไนก้นเมียวจูตั้งหลายออตะมันกังเฮาพระเป็นเจ้าปันเปียติกนมิกตีมันให้มันห้องปังเอาเจ้าเฮากว่าจูกตีเฮินมันให้ไล่ถ่อมเอาความเจ้าเฮาคาออว่านางนายโอเปตรูตอนหับเอาเขากันไนเฮินเสียแลตึกโยงให้เขากึดเศร้านอนขึ้น1 ตีนนานเสโอวันเมื่อผูกนานเปตรูลูกแลจอมเขากว่าโอตะเปเจ้าเวงยบป้ากำพองจอมสูงโอลื่นนานแทงวัน1เขาเข้ากันไนเวงเกสลีแลกาตีนานก็นีลี่เป้าตอนหับเปตรูอยู่โฮมลวยกันตางปีน้องเจอเคอมานอีตางก็แสอ่านจำใจกันตั้งมันตั้งหลายอันมันพิกห้องไว้นั่นโอเมื่ออ่านเปตรูหอดถึงเจิงก็นีลี่หับโหตั้งมันแลคุบหมุบหิมตีนมันเสียยาวเฮ็ดตั้งอ่านโรเซโกยามโอเปตรูตึดมันลูกแหลลาดว่าลูกตาเก่าในเป็นกวนกวยอว่านางนายโอเปตรูต้องตักเจ้านางนั้นอยู่เสียแลเขาเฮินกว่าเสียยาวไล่ทบหานก้นจู้ตุ่มกันไว้นำหนาโอมันก็ลาตีเขาแลว่าลองอ่านจอมนางทุ่งจำภาษาคนเมียวจูนั้นมันมีอักข้องอันเตเขาจูแหลเฮ็ดก็เฮ็ดเสเลยกันต่างคนต่างเจอต่างว่านายสู้หูลีอยู่นายว่านั่นเสกนางฮือเกาตักใครใจว่นใจลองอันคนก็นั่นก็นายเป็นคนกูเกิกมุดสายเจิงพระเป็นเจ้าเนเปียกติเก่าเย้ากอบนายจางเมื่ออันสูปล่อยใจก่อห้องเก่านั่นเก่ายังเทงเป็ดแหลมาเย้าเบอร์ไหนแหลกอบเจิงหนังหือสู่ห้องเก่ามาเก่าทำสู่รู้ว่านางนายโอก็นีรีก็ขึ้นลาดเลว่า
เมื่อพูดมา4 วันเขาย้ำเสื้อหนังในนั่นเมื่ออันเก่าคายังสุดตองกันเนเฮินเก่าคาอยู่อาเข่ง3 มองไว้วันนั่นเสิงก้นอันนุงโคอันเฮมับไว้นั่นโปมาจกอยู่ภายนาเก่าคาเสือแลลาดว่าก้อนนี่ลีเวพระเป็นเจ้าไหลยินความสุดตองเมื่อสิแลคู่มัดตั้งอันเมื่อเพจอนยินเหมือนนั่นเยาปล่อยใจก้นกว่ากะทิเว้ยยกป้าแหลปังเอาซิมอนก็อันไหลจืออันใหม่อันห้องว่าปิตรูนั่นมาตามันซ่อนเปิงอยู่ในหันซิมอนเป็นก้นเฮ็ดหนังอันเฮินมันมีหิมผังปังไหลนั่นอ้อเมื่ออันมันหดมาเจิงมันตักฮอลัดติเมืออ้อว่านังไหนอ้อเปื้อในเลจังเกาคาสั่งปล่อยใจก้นกว่าห้องปังเจ้าเฮากำเหลียวเหลเจ้าเฮาก็มีใจหลีใจหวานหดมาตีขายาวต่อเหลียวน้ายเฮาขาตั้งเสียงตั้งหลงมีอยู่กะตีไผ่นาพระปิ่นเจ้าป้ายถ่อมขอความเจ้าพระอันสั่งรัดไว้ให้เจ้าเฮาฮอลัดนั่นอยู่ค่ะอ้อว่านางนายโอปีตลูกก็ปืดปากฮอลัดแลว่าต่อเร็วน้อยเขาหู้มัดลองอ่านถ้าเป็นเจ้าอำลึกนากุนแหลผู้ลอยเสียมว่าก็อ่านกู้ไก่มันเจ้าแหลตามจ้างอันเลียนงามนั่นปิกซ้ำเป็นก้นจึงหือเมียวหลายเสกอมันเจ้าฮับตุงเอาออตราอันมันเจ้าปันกว่ากาดีก้นเมียวอิสเลตั้งหลายแหลยังตึกฮอลัดเข้าตราเสื้อเปียวอันเป็นตราตั้งนิมก็เปิดเจ้าเยซูคริสต์เจ้าอันเป็นเจ้าพระการเหนือกามีตั้งเสียงตั้งลงนั่นสู้หู้อยู่อ้อสู้หู้ลองอ่านตราเจ้านั่นเตเจ้าหอหมอกลัดกันไหนเมืองกาลีแลแหลจดโตกว่ากันไหนอิสราเอลกูตีกูแหลนไว้หลังสายโยฮันหอลัดตรามังกลาปฏิจำนั่นอยู่อ้อสู้ยังหู้ลองอ่านถ้าเป็นเจ้าเอาวิญญาณมดจังเจ้าอิตังตันโคเจ้าปันภิกษิกดีเจ้าเยซูกวนเวงนาจรัดทันหือนั่นอยู่อ้อมันเจ้านั่นกว่ากูตีกูแลนแหลเฮ็ดเกจูตั้งหลีอีกตังให้เขาเจออ่านมีไตมือตันโคมันนัดตั้งหลายไล่กัดเย็นช้ำสาก็เปิดพระเป็นเจ้ามีอยู่เลยการตั้งมันเจ้าอ้อเฮานายไล่เป็นศักดิ์เสตีลองตั้งกูเจอกูเปิงอันมันเจ้าเฮ็ดในเมืองอิสราเอลอีตังในเวงเยรูซาเล็มในอ้อเขาเอาเจ้านั่นตอกจับเสาไม้ว่ามือแหลเอาตายอ้อไว้กะไว้หลังนั่น3 วันถ้าเป็นเจ้าให้มันเจ้าลุกขึ้นลิบมาแหลเนเปียตัวมันเจ้าถังซาอ้อในวันนั้นเสกอยังอำเนเปียปีก้นกูก็แหลเนเปียปีก้นอันคำสักเสเจออันพระเป็นเจ้าเลิกเก็บคันไว้อันตั้งอันเป็นเฮาอันกินเลยกันตั้งมันเจ้าไว้หลังมันเจ้าลูกกระตั้งตายขึ้นลิบยาวนานเจอในกล้วยอ้อเมื่อนั้นมันเจ้าปิ้นยับตีเฮาไว้ให้ฮอลัดเข้าตราเสื้อเปียวเจ้ากะตีกวนตั้งหลายอีกตั้งให้คำสักเสลองอ่านมันเจ้าเป็นเจ้าอ่านถ้าเป็นเจ้าคันไว้อุนอันตักจีอย่างตราตีกวนอันอาสักลีดอีตั้งกวนตายตั้งหลายอ้อรอเพียตั้งเสียงตั้งหลงก่อพอละลองมันเจ้าลองอันว่าเขาเจออันอยู่มัดมันเจ้านั่นอับเปียดเขาตักไล่คำตั้งอันปล่อยหลอดกันนายตันโคหนามาจือเสียงมันเจ้าอ้อว่านางนายโอย้ำเมื่ออ่านเปตรูยังฮอลัดอยู่นานวิญญาณมดจังเจ้าลงมาการเหนือเขาเจออันถ่อมเอานกกระปัตราเจ้าอยู่เจอนั่นโอคนเมียวจูอ่านอยู่มาดเจออันลุกปีเวงยอบป้าจอมเปตรูมานานอ่อนกันอ้ำลองอ่านการเหนือก้นตั้งเจอตั้งเคอก่อพระเป็นเจ้าซ้อนหล่อวิญญาณมดจังเจ้านั่นโอลองมันจ้าม
เขาไล่ยินกวนเจอนั่นเอาตั้งความภาษาอันหลักอันไล่แลยองยอตั้งอันใหญ่เมียดพระเป็นเจ้านั่นโอเปตรูก็ลาดแลว่ากวนเจอนายไล่คำเอาวิญญาณมดจังเจ้าเหมือนเจอหนังอันเฮาไล่คำเอาเย้านั่นนายแหละนางฮือเขาตักอำไล่คำเอามังกลาปฏิกจำโดยน้ำเจิงผู้ไล่หำตับเฮแขนไล่ว่านางนายเมื่อนั่นมันขึงปองให้เขาไล่คำเอามังกลาปฏิจำกันไหนหนามาจือเสียงเจ้าเยซูคริสต์เสียยาวลื่นนั่นเขาย้อนให้ปีตรูอยู่เลยเขาหึงตันตมานเจ้าอาคารหลวง11ตมานเจ้าตั้งหลายตั้งปีน้องเจออันยุ่มมัดตั้งหลายอันมีในเมืองยูดาห์นั้นไล่ยินลองอ่านกวนต่างเจอต่างคือเขาก็คำเอานกกระปัตราเจ้านั่นแลเมื่ออันปีตรูขึ้นหอดมาตีเวงเยรูซาเล็มนั่นจึงเขาเจออันถูกใจตั้งอันคำเอามังกลาปัดไปหนังเจอนั่นต่างอาเปียดแลว่าเมื่อในเขาแลเฮ็ดแขกกันในเฮินกวนอันอ่ำคำเอามังกลาปัดไปหนังเจอนั่นแหละยังกินด้วยกันตั้งเขาหลวงแป้ว่านางนายเปื้อนายเลปีตรูผุยหมอกลัดเหนเขาจะเจ็มเงาต่อไปเลว่าจ้ามย้ำเมื่ออันก็ยังตึกสุดตองอยู่กันไหนเวงยอปั๊มนั่นก็ไล่เปียเต็งนำเมกอันหันเคิงเปิงเมียวหนึ่งอันเหมือนเจ้าหนังผ้าพื้นใหญ่อันมัดสีเจงมันเสแหลลูกกระเนอกลางหาวย่อนลงมากึดเศร้าอยู่หิมเกาก็งอกด้วยจำแหลลายหานสัตว์ตัวสี่ตีนตั้งตัวเถินตั้งหลายตัวอันเลือดอันการอีตั้งนกตั้งหลายกูเจอกูเปิงเมื่อนั่นก็เลยยินเสียงลัดตีก็เลยว่าเปตารูเอ้ยลูกแลแหมกินตาว่านางนายกวยกาก็ลัดแล้วว่าอำเป็นไรคาเจ้าเอ้ยตั้งกินอันไหนตลาว่าเป็นเมียวอันกูเกิกแหลอำมดสายนั่นอำต้นเขาซบเก่าคาเสียปอกคาว่านังในแหลเสียงนั้นสัมมากติกังเฮาแลว่าเมียวอันพระเป็นเจ้าให้มดสายนั่นเมื่ออย่าเปทังเป็นอันกูเกิกว่านังนายเป็นเจ้านังนายเย้า3ปอกแหลเครื่องเปิงตั้งหมดลายคำตึดขึ้นกังเฮากว่าขึ้นเมื่อนั่นกำเหลวก้น3ก้ออันลูกเสกติเวงเกสาลีไล่คำตั้งอันปล่อยใจมาห้องเก่านั่นฮอดถึงมากติเฮิรนอันเก่าซ่อนเปิงอยู่นั่นนางฮือเก่าตักอำวนใจเสียอิดแหลจอมเขากว่านั่นวิญญาณเจ้าสังลัดกติเก่าปีน้องตะเปเจ้า6ก้อในก่อลูกเสกติเวงยอป้าบจอมเก่ากว่ากติเวงเกสาลีแหลเฮาตั้งหมดเข้ากว่ากันให้เฮิรนขุนซึกหลวงก้อเนรีมันก็หมอกลัดเนเฮาลองอันมันหันตามมันกังเฮาป่อมาจึกอยู่กันให้เฮิรนมันแหลลัดว่าปล่อยใจก้นกว่ากติเวงยอปับแหลห้องปังเอาก้นก้อหนึ่งอันไลจือซิมุนเปตรูนั่นมาตามันตักหอลัดตราอันจ้าเจมเมออีตังก้นเฮิรนก้นเยเมอตั้งหมดตักไล่คำตั้งอ่านเกจัดเอานั่นตีเมื่อว่านังนายเมื่ออันเก่าเจ้าฮอลัดนั่นวิญญาณมดจังเจ้าลงมากันเนอเขาเหมือนกันตั้งอันลงมากันเนอเฮาเมื่ออ่อนตั้งนั่นเมื่อนั่นเขาคุกจะไล่ความอ่านเจ้าพระลัดเลว่าพระยอหันปันมังลาปฏิจามในน้ำสู่จามตักไล่คำเอามังลาปฏิจามกันนายวิญญาณมดจังเจ้าว่านังในนั่นก็พาเป็นเจ้าปันสูปีกวนตั้งเจอตั้งเคเหมือนกันตั้ง
ตั้งอันมันเจ้าปันปีเฮาเมื่ออันเฮาอยู่มัดเจ้าเยซูคริสต์นั่นเจิงเก่าในเป็นก้นจึงหนังหือแหลเตหำตับให้แขนพระเป็นเจ้าลายว่านางนายโอเมื่ออันเขายินลองตั้งเจอในเจิงเขายังอ่ำตอบอ่ำเทงแลยองย้อมุนกุ่งพระเป็นเจ้าแลว่าที่กวนต่างเจอต่างคือต่างหลายก็พระเป็นเจ้าปันอักขว้างอันไรคุกใจไรไม่ใจอาเปียดแหลเป็นใจใหม่มาเสียเย้าฮอดถึงอสักตานอันใหม่นั่นไว้เย้าว่านางนายโอเขาเจออันยุ่มมัดกำพองเจออันไล่ผัดเพกว่ากอบลุยเพอันนิกจากเงียนแสอันตกหอดเหนือชาสติพานไล่คำไตนั่นออกไปกว่าต่อถึงหอดเมืองพินิจกุนไซปราดตั้งเวงอันที่อกเจนนานฮอลัดนกปัตราเจ้าตีกวนเมียวจูเขากวยโอกวยกากวนเจออันยุ่มมัดกำพองอันลูกกะตีกุนไซปราดตั้งเมืองกุรินีมาเจอนั่นก็ฮอดกว่ากะตีเวงอันที่อกแหลฮอลัดตราเสเปียวลองเจ้าเยซูตีกวนเมียวกรีกตั้งหลายโอเปื้ออันตันโคพระเป็นเจ้าป้าลวยกันตั้งเขาแหลกวนนำนายุ่มมัดเสียเย้าเข้ามาไผ่เจ้าพระโอเขาเงาลองตั้งนานฮอดถึงก้นเจอเจ้าเวียงเยรูซาเล็มแลเขาป่วยใจปนาป้ากว่าจูเวียงอันติโอกโอมันฮอดถึงกว่าแลไล่หันสู้เจจูพระเป็นเจ้ากันเหนือเขาเสียเย้ามันเสือเปี่ยวแหลตึกโยงให้เขามีสิทธิ์จะมันคึงอำผัดอำยานเจ้าพระนั่นโอเปื้ออันปนาป้าไนเป็นก้นหลีเตรียมไว้ตั้งวิญญาณมดจังเจ้าตั้งยุ่มมัดนั่นแหละก้นนำนาเข้ามาไผ่เจ้าพระโอลื่นนั่นปนาป้ากว่ากะตีเวงตาสู้ให้ไล่ซอกหาชอลูโอเมื่ออันทบหันเจิงห้องเอามันมากะตีเวงอันดีอกแลปีหนึ่งเต็มเขาสองก็จู้ตุ่มกันตั้งก้นเจอเจ้าตั้งหลายสอนปันหมู่ก้นนำหนาอในจามกันในเวงอันดีอกนั่นเปิ้นเตะจ้าห้องตะเปเจ้าว่าคริสยานว่านายโอพ้องยามนั่นโปรแพทกำพองลูกตีเวงเยรูซาเล็มกว่ากะตีเวงอันติโอกโอในเขานั่นก็หนึ่งอันไลจืออากาปูนั่นลูกจุกเสียยาวก็เปิดวิญญาณเจ้าแหลผุยลัดแหลว่ากาเนือลินเมืองในตั้งเสงตั้งหลงตักเป็นเข้ากาหมักเปียงใหญ่นาโอว่านางนายเพนั่นแต่เป็นมาในโจปานคุณหอคามเกษากะลอตีโอตะเปเจ้าตั้งหลายพร้อมใจกันเอาลองกาอันหังไผ่หังมันตัดหนึ่งไลน่านตักส่งปันตั้งอ่านจอยก้ำจอยแถมกว่ากะตีปีน้องเจออันยุ่มมัดกันในเมืองยูตาตั้งหลายโอเขาเฮ็ดจอมแลเอาเงินลู่ผักปนาป้าอีตั้งโซลูส่งหอดก้นอุบเจอเจ้าตั้งหลายโอตะมานเจ้าอาคารหลวง12พ้องยามนั่นเจ้าผ้าเหรุดแต่จ้านิกจักเต็กแงนก้นเข้าเจอเจ้ากำพองโอมันเอาหลับพันยากุบปีไอโยหันนั่นตายโอเมื่ออันมันหานก้นเมียวจูเขาถูกใจนั่นเจิงมันซ้ำตีเอาปีตรูในวันปล่อยกินข้าวมูลอ่านอำปาเจอเปียงนั่นโอไว้หลังมันตีเอาเย้านานมันเอาปีตรูใส่ทองไว้แลอับปันในมือกนซึกสีจุมอันยีจุมมีสีก็ป้ายไว้โอเจ้าผ้าเหรดนั่น
อังตักจีอย่างเจ็ดธรรมมันกาตีไผ่นากวนตั้งหลายไว้ป่วยปัสขาเฮ็ดนั้นแลเปตรูไล่คำตกท่องไว้เย่าจังกวนเจอเจ้าตั้งหลายอ่อนกันคัดเจอสุต้องปัฒนาตีพระเปลี่ยนเจ้าปุนมานในขิงเต็งคืนอันจำตักถึงวันอ่านเจ้าผ้าเหตุลุดตักเอาเปตรูออกแหนก้นตั้งไหลนานเปตรูนอนลับอยู่ในวงกลางก้นเป้าสองก่อมันไหลคำตั้งอ่านเปิ้นเอาเจึกเล็กสองเซนมัดไว้แลก้นซึกเจออ่านตกปุ่นพรก่อป้ายพักตูถ่องไว้อยู่กูก่อเมื่อนั่นกำเหลียวตะมานกังเฮาชาวราพรามาจุกอยู่กาตีนันแลอันเลี้ยงท่องเฮอไว้ในท่องนั่นตะมานกังเฮานั่นตบโหมาปิดลูปกให้มันตื่นแหลลาดว่าลูกเพอตาว่านางไหนเจือกเล็กเจอนานหลอดตกมือมันกว่ากวยมันเมื่อนั่นตะมานกังเฮาลาดแหลว่าฮัดใส่เอวเมื่อแหลตื้อชอกกินเมื่อตาว่านางไหนแลมันเฮ็ดจอมเสียยาวซ้ำลัดแทงแหลว่านุ่งเสื้อยาวเมื่อแหลจอมเก่ามาตาว่านางไหนปีตรูจอมมันออกทองกว่าอยู่แหลยังอ่ำหู้ว่าเป็นเต้แลยังถังว่ามันลายหันเปียติกนิมิกอยู่เมื่ออันเขาป่นเสก้นไปยำจุ่มตีหนึ่งกว่าแลซ้ำป่นก้นไปยำจุ่มตีสองเสียยาวพอถึงกะตีพักตูเล็กตีสุดปุ่นอันเขาจูกันในเวงกว่านั่นเจิงพักตูนั่นอยู่หลายผุยไว้กวยมันแหลเขาออกกว่าจอมตั้งเสียนหนึ่งเสียยาวตะมานกังเฮานั่นผาดยันเสกะตีเปตรูกำเหลียวเปตรูหู้ตัวมาแหลลาดว่าต่อเหลียวในเกาไลหัวเป็นเต้นั่นยาวเจ้าพระปล่อยใจตะมันกังเฮามันเจ้ามาเกเสนกเอาเกาเสกันไหนมือเจ้าผ้าเฮโรดหิดตังกันไหนตั้งอันกวนเมียวจูเขามุงมองให้ไลเฮ็ดกะตีเกากูเจอกูเปิงนั่นยาวว่านางนายเมื่ออันมันหู้ตัวมาหลีงำเย้าเจิงมันกว่าจูเฮินมารีอันเป็นแม่โยฮันอันตั้งชื่อว่ามากูนั่นแลตีนานก้นนำหน้าจู้ตุมการเฮ็ดสู้ต้องพัฒนาอยู่เปตรูต่อยพักตูนาเฮินแลโรตีอันเป็นเสาก้นใจเขามาตัวให้ไลหู้ว่าเป็นผู้เหล่านั้นมันต้องเสียงเปตรูแลเปอว่าจมเสนาเผียวนั่นยังอ่ำผุยปันแลขึ้นเลียนเข้ากว่าหมอกลัดลองอันเปตรูมาจุกอยู่การนอกพักตูอยู่ยาวนั่นเขาเจอนั่นยังลัดตีมันแลว่าเมื่อหยองเหี่ยวว่านางไหนแลมันก็ลัดเต้ว่าลองอันเจ้าเต้นั่นเสียยาวเขาซ้ำว่าเป็นตะมันกังเฮาเปตรูว่านางไหนพ้องยามนานเปตรูต่อยอยู่เคอแหลเขาผุยพักตูหันมันเสียยาวอ้ำหน้าลงหลังมันก็แหนมือให้เขาอยู่ติดเสียแลหมอกลัดแหนลองอ่านเจ้าพระเฮ็ดเจ้าหนังหือเอามันออกท่องมาน่านตีเขาเสียยาวสั่งลัดแลว่าหมอกลัดลองตั้งเจอไนตียากุกตั้งปีน้องเจออันอยู่มัดตั้งหลายนันตาว่านางไหนเย้าจางออกกว่าตั้งตีเสียเมื่ออันเมืองเลี้ยงมาเจิงก้นซึกอันเป้าเจอนาน
ลาดกันอ่นหมออยู่เลยเปตลูหายกว่าตั้งเหล่านั่นอยู่เจ้าผ้าเฮโรดก็ปงอามิงให้ซอกหาเสก็เขาทบหารเปอไหนแลมันเจ็ดทำก้นซึกอันเป้าเจอนั่นเสียยาวจีอย่างให้เอาเขาตายลื่นนั่นเจ้าผ้าเฮโรดเมืองยูตาห์กว่าอยู่เสากะตีเวงเกสรีหึงต่างตันเปออันเจ้าผ้าเฮโรดใครจ้าต่อโกนเวงตูรูตั้งกนเวงจี้ตุนตั้งไหลแลกนเวงเจอนานพร้อมกันกว่าจูมันเจ้าเขาจูอามาดอันไหลจือปรัดตู้อ่อนตางให้มันจอยลาดชอวอนปานเขาจังเขาจูตีเจ้าผ้าแลต้องป่านให้เมืองเขาขึ้นหลีกันมาลองมันจ้ามกนเวงเจอนั่นไล่ขำเอาเข้าน้ำตั้งกินเสกตีเมืองเจ้าผ้านั่นอยู่ในวันอ่านเขียนไว้นั่นเจ้าผ้าเฮโรดนุ่งไหมโคนุงคูนเสแลนางกันเหนือปัลลังเจ้าเสียยาวลาดความต่อคนตั้งหลายคนเจอน่านเป่าโซเลว่าเสียงในจำใจเสียงโกนเป็นเสียงพระว่านางไหนเมื่ออันว่านางไหนจึงเจ้าผ้านั่นนับคานมุนเสรพระเป็นเจ้าแลตะมานกังเฮาเท่าราพระทุบหนักมันตกกำเหลียวเสียยาวนอนไส้กินมันแหลตายกว่าพ้องยามนั่นนกกปัตราพระเป็นเจ้าสืบแพจอดตัวกว่าแลใหญ่กว้างนำขึ้นมาปานาป้าตั้งโซลูก็เมื่ออันนาการศาสนาเย้าตัวกว่านั้นห้องเอาโยฮันอันนี้จืดแทงว่ามากู้จอมเขาสองก็ออกเว้งเยรูซาเล็มเมื่อกว่าเสียตะมันเจ้าอาคารหลง13นายเจอเจ้าเว้งอันติโอกนานมีเขาเจออันเฮ็ดโปรเฟตตั้งเจออันเฮ็ดชาสอนตราอันเป็นปนาป้าอีตังชูมองอันไลห้องนิกาอีตังลูกี้คนเวงกุเรเนอีตังมาแนนอันเมื่อเล็กไลเป็นก่อแชเจ้าผ้าเหตุหลุดมาอีตังชอลูในเมื่ออ่านเขายังเฮ็ดวัดพระแลกำสินกินตั้งกินอยู่นั่นเจิงวิญญาณมดจังเจ้ามีมิ่งแลว่าท่านเอาปานาป้าอีตังโซลูไว้ปูนเก่าภายไลทำเฮ็ดนาการอันเก่าห้องเอานั่นตาว่านางไหนกานางอ่านมันเจ้าว่านั่นเขากำศีลกินตั้งกินแลเฮ็ดพัฒนาสุตองเสียยาวเอามือต่างการเหนือโหเขาสองก้อนนั่นแลปล่อยใจเขากว่าเสียเฮ็ดนั้นแลวิญญาณมดจังเจ้าอ่อนส่งปนาป้าตั้งโซลูลงกว่ากติเวงเสลูกกี้แลซ้ำลูกเสกตินานขี่เหอสังพอกว่าจูกุนไซปราดปุ้นเมื่ออันฮอดถึงเวงสลามีเจิงเขาฮอลาดนกกปาตราพระเป็นเจ้ากันไหนจรอบฮอตราคนเมียวจูเขาโยฮันมากู้นั่นมีอยู่ลวยกันตั้งเขาแลจอยแถมในนาการเขาเขาไปผ่าลัดเข้ากุนกว่าฮอดถึงเว้งผ่าผู้แลกาตีนานเขาทบยาชาผีหมอก็หนึ่งอันไลจือป่าเยซูอันเป็นคนเมียวยูแลเฮ็ดมิกษาเพราะแพทนั่นมันนั่นอยู่จอมขุนเชรากีปอลูก็อันนี้ปีญาตั้งหูสูงในกุนนั่นขุนนั่น
เปื้ออันเคยถ่อมไขยินนกกปัตราพระเป็นเจ้าแลห้องเอาปานาป้าตั้งซอลูให้เขาจูมันเกวกาชาพีโมปาเยซูอันมันไหลมีจือในความกรีกว่าเอลูมานันอำคายไฮขุนนั่นหับตุงเอาตั้งยุ่มมัดนั่นแลหามตับเขาเมื่อนั่นซอลูอันไหลห้องจือปอลูกอเตรียมไว้ตั้งวิญญาณมดจังเจ้าเสียยาวแยกตัวชาหมอผีนั่นเจเสียแลลาดว่าเมื่ออันเป็นลูกมานัดในเวยเมื่อเป็นรานสู่ตราตั้งสีต่อเลเตรียมไว้ตั้งอันเฮ็ดหกเฮ็ดให้เสียยาวจูจาเฮ็ดให้ตราอันสีต่อเจ้าพระปิ่นเป็นตั้งอันแปดอันแหลนต่อเหลียวในมือถาราพระตักตกหอดกันเหนือเมื่อเหลตาเมื่อตักหมอดทันโปอำหันอันแรงกลางวันโจหนึ่งข้าวหนึ่งว่านางนายเมื่อนั่นกำเหลียวตามันโมมาแลรับสิ่งพิษกว่าเสียยาวปานกว่าปานคืนหาก็อ่านตักจุงเอามือมันเมื่ออันขุนนั่นหันเจ้าหนังนั้นนั่นเจิงมันอยู่มัดมาก็เปื้ออ่านมันอัมติสนาตราเจ้าพระนาหลงหลังนั่นชาปอลูตั้งกนมันเจนนานขี่เฮสังพอออกเสกติเวงผาปูกว่าจูเวงปิราเกเมืองปัมปุรีเสยาวตีนานโยหานมากู้ผาดเขากว่าแลเมื่อกว่าจูเวงเยรูซาเล็มเขาซ้ำออกกว่าเสกติเวงปิราเกฮอดถึงกว่ากติเวงอันติโอกเมืองปิชิติเสเลนายวันกำศีลเขากันนายจรอบหอตลาแหลนางอยู่ไว้เสพัดอันจำปิญญาตีอันเป็นผืนดิกตราโมเสอีตังจำอนาคตีอันเป็นผืนดิกตราเพราะแพทย์เจอนั่นเย้าเจิงแก่จรอบหอตราเขาป่วยใจก้นมาลาดเลว่าก็เสเขาเวโปสุมีตราอันตักตึกยงกวนตั้งหลายจึงฮอลัดเสกำตาว่านางนายชาปอลูกลูกแหนมือแหลฮอลัดว่าจามปีน้องโกนเมียวอิสเลตั้งสูเจออันโกยามพระเป็นเจ้าตั้งหลายเขาเวทอมยินตาพระเป็นเจ้าโกนเมียวอิสเลไนเลิกเอาผู้หมอนเฮาเหลยุกยองให้เป็นโกนเมียวอันใหญ่เมียดในโจอันเขาเป็นแขกในเมืองเอจิปต์นั่นเสียวเอาตั้งมืออันมีจานโคนั่นถุดนุกเอาเขาออกเสกในเมืองนั่น40 ปีเต็มมันเจ้าเลี้ยงลูกเขาก็ในเถินเสเลมันเจ้าย่า8 คน7 เมียวอันอยู่กันในเมืองขานานเสียวเอาเมืองนั่นเพแม่งปันเขาให้ไล่อุบเปิงหึง4 ปากปลาย50 ปีจำนั่นมันเจ้าปันก้นอันจีอย่างตราเจอนั่นที่เขาต่อถึงฮอดปานโปรแพทย์สมุยล่าเฮ็ดนั้นแหละมืออันเขาเล่าย้อนคุโนคำนั่นเจิงพระเป็นเจ้าปันซอลูกใจกิซาอันเป็นเคอปิญญามินให้เป็นคุโนคำเขา40 ปียาวไว้เสอีมัน8 ยาวนั่นพระเป็นเจ้าปันดาวิดให้เป็นคุโนคำเขาในจำเป็นจอมกาหนังอันพระเป็นเจ้าขามซักเสลองมันเลว่าเกาไลทบลองอันดาวิดลูกใจเยเซนั่นเป็นก็อันเมียนใจเกาเล
มันเป็นโก้อันดักเฮ็ดจอมอลูเก่าตั้งเสียงตั้งหลงนั่นยาวว่าหนังไหนนั่นอ้อเจ้าเยซูนายไล่โปมากันไหนเจอคือดาวิดนั่นแหละพระเป็นเจ้าให้มันเจ้าเป็นเจ้าเกชอดที่ก้นเมียวอิสเลจอมหนังกะที่เจ้ามีไว้นั่นอ้อจูอันเจ้าเยซูอำไปเตจากการงานมันเจ้านั่นสราโยหันโปมาโหลัดที่ก้นเมียวอิสเลตั้งเสียงตั้งหลงให้เขาคุกใจลายไม่ใจอแปดแหลเปลี่ยนใจเสียยาวข้ามเอามังกลาปฏิจามอ้อในมืออันสราโยหันจำตักเหตุการงานมันเย้าโตนั่นมันหลัดที่ก้นตั้งหลายเลวาสู้ทางเก่าเป็นผู้เหลาเก่าเป็นเจ้าเกศชอดนั่นอ่ำใจเปอไหนถ่อมยินตามันเจ้านั่นมาปะลื่นเก่าเหลเก่ายังอ่ำกึ่งถอดแคบดินมันเจ้านั่นว่าหนังไหนอ้อปีน้องเก่าอิสราเอลเจอคืออับราฮัมอีตังปีน้องต่างเจอต่างคือเจออันยุ่มยามพระเป็นเจ้าตั้งหลายเขาเวตราตั้งอันเกชวดเอาในมันเจ้าป่วยปันมากะตีเฮายาวกนเจออันอยู่ในเวงเยรูซาเล็มอีตังคุณเขาตั้งหลายเปืออันอำหู้ลวงอันมันเจ้าเป็นเจ้าเกชอดอำหู้ถ่อมอำปองเลี้ยงความโปรแพทย์เจออันพัดอ่านในวันกำศีลกูศีลนั่นเย้าจังเขาจีอย่างเจ้านั่นให้ความเจอนั่นเย้าตูเย้าออปีกซ้ำเขาอำทบอมูอันถูกดีเอามันเจ้าตายนั่นเสโกเขาเล่าย้อนตีคุณพิลัดให้ไล่เอาตายอ้อไว้เสอันเขาเฮ็ดให้ความตราจามลีกอันแต้มไว้ลองเจ้านั่นเย้าตัวเย้ากูเจอกูเปิงเจิงเขาเอาตัวตายเจ้าชาลงเสาไม่ว่ามือมาเหลทางโจไว้กะไนปึงป่าเฮียวอ้อกวยกาพระเป็นเจ้าให้เจ้านั่นลูกเสกะตั้งตายขึ้นดิบมาเหลเมื่อวันนำหน้าเจ้านั่นเนปยาตัวเจ้าเก่ากะตีเขาเจออันลูกเสกะตีเมืองกาลีเลจอมเจ้านั่นมาฮอดถึงเวงเยรูซาเล็มนั่นอ้อเขาเจอนั่นเปลี่ยนโก้อันขำซักเชลองเจ้านั่นตีโกนตั้งหลายอ้อเปอไหนเลเฮามาหมอกลาดข่าวเงาตราเสือเปียวเจอหนังอันพระเป็นเจ้าไว้กะที่ตีปูหมอนเฮานั่นเมื่อเหลียวมันเจ้าเฮ็ดจอมกะตีเฮาเจออันเป็นลูกหลานเขาในลองตั้งอันให้เจ้าเยซูลุกขึ้นรีบนั่นเมียนจอมกาหนังอันจำดิกเฮ็ดความสาลามตอนตี2เตรียมไว้เลว่าเมื่อในเป็นดุกใจเก่าอ้อในวันเมื่อในเก่าไลเป็นโปเมื่อยาวว่าหนังในนั่นอีตังลองพระเป็นเจ้าให้เจ้านั่นลูกกระตั้งตายขึ้นรีบเหลกำลืนดักอ่ำขึ้นไลตู่ไลเนากะตีขุมป่าเฮวนั่นปยาติกไว้เลว่าเกาตักเอาเจจูเจ้าอันมดจางเหลมันเคิงอันเก่าไว้กะตีตีตาวิดนั่นปันตีสูวาหนังไหนไว้อ้อเปื้อไหนเหลในจามหลีกเฮ็ดความสาลามตีหนึ่งซ้ำเตรียมไว้เทียงเหลว่าตีเจ้าอันมดจังเจ้าเฮานั่นเจิงเจ้าเฮาตักอ่ำปันอขว้างให้ไลตู่ไลนาวกันในขุมป่าเฮวว่าหนังไหนไว้รู้ก่อนอ้อดาวิดนั่นปวงเฮ็ดจอมอลูพระเป็นเจ้าในโจปานมันนั่นยาวไว้นั่นมันตายเหล
ไลเข้าจูกะตีอันปูปอตัวเจ้าเก่ามีนั่นแหละตัวตายมันตู่กว่าเน่ากว่าก็ในขุมป่าเฮวออกวยกาที่เจ้าอันพระเป็นเจ้าให้ลูกเสกะตั้งตายขึ้นลิบนั่นจำอำไลฮอดถึงตั้งอันตู่อันนาวเปิ้ไหนแลพี่น้องเก่าอิสราเอลเขาเว้เฮาใครให้สูหู้ลองตราอันปล่อยหลอดอแปดก็เปิดเจ้าเยซูในนั่นโหลาตีสูอีตังลองอันก็อันอยู่มัดมันเจ้านั่นกามีตังเสียงตังหลงไลกังหลอดตังอแปดกูเจอกูเปิงอันตราโมเสอำปล่อยอำคว้างปันไลเจอนั่นออเปื้อไหนแลให้มีสติตาปรอแพทย์ไลห่อไว้เลว่าคนเจออันอำนับอำคานความพระเป็นเจ้าเขาเว้ดูตัวอามอเสเลตายกว่าตาลองมันจำอันเก่าปองเฮ็ดอยู่วันเมื่อไหนนั่นปิกซ้ำเปิ้นหมอกลาดเนสูเสโกยังตึกเป็นเมียวอันสูอำต้อนยุ่มไลออว่าไหนโคความปยาติกในนางหือจักอำวัดถึงตีสูเจิงเฮ็ดสติตาว่านางนายอย้ำมืออ่านปอลูตังปนาป้าออกจรบโหตรามาอยู่นั่นเจิงคนตั้งหลายผิดปางให้เขามาโหลองตั้งเจอนายแทงนำน้ำในวันกำศีลตีมานั่นลื่นเสปล่อยปังจู้ตุ่มเย้านั่นเจิงคนนำนาอันเป็นจูตั้งคนตั้งเจอตั้งเจออันเข้าภาษาจูเจอนานอ่อนกันจอมปอลูตั้งปนาป้ากว่าตะมันเจ้าเจอนั่นก็ลาดต่อเขาแลปานเอ็นปานแหงตีเขาให้เขามันคึงในเจจูพระเป็นเจ้าในวันกำศีลลื่นนานท่านพอห้ามคนตั้งเสงตั้งเวงอ่อนกันมาทอมนกกระปัตราเจ้าเวกาเมื่ออ่านคนเมียวจูเขาไล่หันหมู่โกนมีนำหนาทันน่านเจิงเขาเตรียมไว้ตั้งใจอ่านยินข่อยเสียยาวตอบถึงความชาปอลูกวยอำกาลาหลังเสซอมนายว่านานเสโกชาปอลูตั้งปนาป้าฮอลัดฮัดหันเลวานกบัตราพระเป็นเจ้าในไลฮอลาดเย้าตีสูอ่อนตั้งกวยกาสูเปแปดเหลมัดโตสูอำทึกขามทาวระอาสากว่าไหนเหลเฮาตักออกเสกตีสูเสเย้าไหวจูกวนตั้งเจอตั้งตั้งหลายลองมันจำพระเป็นเจ้าปิ้งยับไว้ตีเฮาเหลว่าเกาให้สูไลเป็นอันแรงปูนก้นตั้งเจอตั้งตั้งหลายปูนลองหนังหือก้นลอกี่ตั้งเสียงตั้งหลงตักไหลฮอดถึงตั้งอันเกชอดเอาว่าหนังไหนว่าเย้าว่านางนายเมื่ออ่านก้นตั้งเจอตั้งเจอนานยินความนั่นเจิงเขาเสื้อเปี่ยวแลยองยอนกกระปาดเท่าราพระเขาเจออ่านไล่คำมักคันไหวให้ไล่อสักเท่ารานั่นกูก็กูโกนก่ออ่อนกันเข้าเป็นก้นเจออ่านอยู่มาดนกกระปาดเท่าราพระนั่นจอดตัวกว่าตั้งเมืองเมื่อนั่นคนเมียวจูเขาตึกซนคนแก่คนโหเจออันมีกันนายเวงอีตังแม่ยิงคนต่างเจอต่างเจออันมีสลีเลกูกวยพระเปลี่ยนเจ้าตั้งไหลเจอนานเฮ็ดตั้งอ่าน
นิกจากเงียนแสชาวปอลูอีกตังปนาป้าเสียยาวพอเขาออกเสียกาตีเหลียนลินเมืองเขากว่าเขาก็สั่นมุนลินอ่านจับตีนเขาเนลองอ่านคัดกันตั้งก้นเมืองนั่นเสียยาวออกกว่าจูเวงอีกอนนี่เสียตะเปเจ้าเจออ่านมีกันในเวงอันติโอกตั้งหลายเตรียมไว้ตั้งใจอ่านเสื้อสว่างอีตังวิญญาณมดจังเจ้าตะมานเจ้าอาคารหลวง14กาตีเวงอีกอนนี่นั่นก็ชาปอลูอีตังปนาป้าเขาในจรอบฮอตราจูเขาแลฮอลัดเจอหนังนั้นทันปอกนเมียวจูตั้งก้นต่างเจอต่างคือตั้งหลายน้ำนาเขาเป็นก้นเจออ่านอยู่มัดกวยกาก้นเมียวจูเจออ่านอยู่มัดนั่นตึกซนก้นต่างเจอต่างคือตั้งหลายให้เขาใครจ้าต่อตะเปเจ้าเจอนั่นเปิ้นไหนจังเขาอยู่กะตีนานหึงนาฮอลัดตราเจ้าพระหัดหันเจ้าพระก็คำศักดิ์สิทธิ์ไพรตราเจ้าอ่านเขาฮอลองเจจูมันเจ้าอันมันแม่นจือเจ้าในตั้งอ่านเขาไล่อักขว้างอันเฮ็ดนิมิกลักษณะอีตังลองตั้งอ่านหลีตั้งหลายกนเวงตั้งหลายก็แตกแผ่ออกเป็น2 จุ้มกว่าแลกำพองอยู่ไผ่ก้นเมียวจูเขากำพองอยู่ไผ่ตะมันเจ้าเจอนั่นเมื่อนั่นก้นต่างเจอต่างเคอกำพองอีตังก้นเมียวจูเขาพร้อมกันตั้งขุนอ่านมีอนาตั้งหลายแลพร้อมใจการให้ไล่เฮ็ดมึกตีตะมันเจ้าเจอนั่นอีตังให้ไล่เอาหมากหินปื้อให้ตายเมื่ออันตะมันเจ้าเจอนั่นผู้หันนั่นเจิงออกไปกว่าจูเวงลุตราตั้งเวงติราปีอันเปลี่ยนเวงหลงในเมืองลูกก้อนนี้อีตังกาตีวันนอกนาปางกันในเมืองนั่นเสียยาวฮอลัดเข่าตราเสือเปียวเจ้ากาตีนานในเวงลุตรานานมีก้นตีนหลีเจมเมอในต้องแม่มันมาแลไปไลนั่นก็1มันนางแลชอมเอาความอ่านชาปอลูฮอลัดนั่นอยู่ชาปอลูแยกตัวมันเจแหลหูหันมันนั่นมีใจอันยุ่มมัดทันโปตั้งไข่ตั้งเป็นจึนไหไลนั่นเสียยาวลัดตั้งเสียงอันใหญ่นาเลว่าลูกจุกซื่อตาว่านางไหนแลก็นั่นก็ลูกจุกไปกว่าไปมาเมื่ออันหมู่ก้นตั้งหลายหันตั้งอ่านชาปอลูเฮ็ดนั่นเจิงอ่อนกันเป่าลาดในความภาษาลูกก้อนนี่เขาเลว่าเจ้าพระตั้งหลายเปลี่ยนเป็นหางกวนเสเลจ้ามาจูเฮาเย้าว่านางนายที่ปนาป้านั่นเขาปานจือว่าพระจุซาว่าไหนเลที่ชาปอลูนั่นเพื่ออ่านเปลี่ยนก็อ่านยิงแค้นฮอลัดน้ำเจิงเขาห้องว่าพระหือมิเจ้าสังฆาพระจุซาเขาอันจ้องวัดเขาไว้มีกติไผนาเวงนั่นเพื่ออันใครเฮ็ดตั้งลู่ที่ตะมันเจ้าเจอนั่นแลมันอีตังหมู่ก้นมันตั้งหลายเอาโคลู่อันเปลี่ยนโวตั้งหมอกยาเจอนั่นมากะตีนาพักตูเวงกวยกาเมื่ออันตะมันเจ้าเจออ่านเป็นปนาป้าตั้งชาปอลูยินลองอ่านเขาเจอนั่นอังเฮ็ดนั่นเจิงเขาจักสิโคนุงตัวเจ้าเก่าแลเลียนเข้ากันนาย
แก่กวนเจอนั่นเสียยาวเป่าลาดแลว่ากวนตั้งหลายเขาเว้กอบสังแลสู่เฮ็ดเจ้าหนังไหนเฮาเปลี่ยนกวนเหมือนเจ้าหนังสู่กวยอเฮามากะดีในให้ไลโฮลาดข่าวตราเสื้อเปี่ยวเจ้าพระปุนลองหนังหือสู่ตักไหว8เสเมียวอันหลายหลอกเจอนั่นเสเลมาจูพระเป็นเจ้าอันอาสากลีบอยู่อันผ่านสร้างเฮ็ดเป็นจ้าเจียมกลางหาวอีตังลินเมืองน้ำสมุกตราอีตังเครื่องเปิงอันมีกันในมันตั้งเสียงตั้งหลงนั่นในโจจาดก้นอันป้วนเย้านั่นมันเจ้าปล่อยปันให้ก้นตั้งหลายกำจ้างจอมหนังอลูเขามีนั่นในวันนั้นเสโกมันเจ้ายังเฮ็ดเหนสักชีลองอันมันเจ้าเตอยู่ตาชีอำทาดในลองตั้งอันมันเจ้าเฮ็ดเจจูอันดีอันงามอันให้ผลลูกตีกันเหนือกลางหาวตกลงมาเหลปันหมักเข้าห้องเข้าในขิงอู้ตู้อันสั่งถูกให้ไลเปลี่ยนอ้อจ่าตั้งกินอีตั้งอันให้โหใจชูไลจมเปียวนั่นว่านางนายปิกซ้ำหอลัดทันนั่นเสโกตะมันเจ้าเจอน่านจำเตอำเป้หำตับตั้งอันเขาตักเฮ็ดตั้งหลู่ตีเขานั่นลายคนเมียวจูกำพองลูกเสกตีเวงอันตีอกเมืองปิสิตีตั้งเวงอีกอนนีมาแลตึกซนหนูคนตั้งหลายเอาหมักหินปือใส่ชาวปอลูแลถังมันไตเย้าจางตืดหลักออกกว่า8การนอกเวงเวกาเมื่ออันตะเปเจ้าตั้งหลายล้อมหอบมันอยู่นั่นเจิงมันลุกแลเข้าเวงกว่าวันเมื่อพุกนานมันตั้งปนาป้ากว่าจูเวงติราปีเสชาวปอลูตั้งปนาป้าฮอลัดเข้าตราเสือเปียวในเวงติราปีเลกวนนำนาเข้าเป็นตะเปเจ้ามาลื่นนานขึ้นเมื่อจูเวงลุตลาจูเวงอีกอนนีเมื่อจูเวงอันติโอกเมืองปิสิติปานแห้งให้โหใจตะเปเจ้าตั้งหลายมันเคิงแลตึกโยงให้เขาแต่อยู่ในตั้งอันยุ่มมัดแลลาดว่าเฮาตักไหลคำตุกข้านำนาเสแลเข้ากันในเมืองพระเป็นเจ้าว่านางนายกันในเจอเจ้ากูตีกูเหลียนนานเขาคันไหวก้นอุบเจอเจ้าตั้งไหลเย้าจางกำศีลอ่ำกินตั้งกินสุดต้องเฮ็ดปัฒนาเสแลเอาเขาอาปานกันในมือเจ้าพระอันเขายุ่มมัดนั่นไว้เสเขา2ก้อนนั่นแลเล็บกว่าวันนอกนาปังเมืองปิสิตียาวนานเขาฮอดถึงกะเตเมืองปัมปุริตีนาน2ขาฮอตราเจ้าในเวงปิรากีเลลงกว่าจูตีเวงอัตตริเขาลูกเสกตีเวงนานขี่เฮสังพอเมื่อกว่าตีเวงอันติโอกตีอ่านเขาไล่คำอับวางในเจจูพระเปลี่ยนเจ้าปุณนาการอ่านเขาไล่เฮ็ดเย้าตัวมานั่นเขาฮอดถึงเสเย้าห้องเอาก้นเจอเจ้าตั้งหลายจู้ตุมเสเลหมอกลัดไข่เหนลองตั้งกาอ่านพระเปลี่ยนเจ้าจอยแถมเขาเฮ็ดเจอนั่นอีตางลองตั้งอ่านมันเจ้าผุยปันพักตูปูนก้นต่างเจอต่างตั้งหลายตักไหลยุ่มมัดนั่นเขาอยู่ลุยตะเปเจ้าเจอนั่นเฮิงหนาตำมานเจ้าอาคารหลง15กวนกำพองลูกเสกกติเมืองยูตา
ฮอดมากติเวงอันติอกเสียยาวฮอลาดสั่งสอนปานตีตะเปเจ้าตั้งหลายแลว่าโปสูยังอำคำเอามังกลาอันปัดไปหนังจอมหนังตรามูเสมีไว้นั่นเถิงสู้อำฮอดถึงตั้งอันเกช็อตเอาไลว่านางนายอชาโปลูตั้งปนาป้าก็ตึงปังเทงกันตั้งเขานั่นน้ำนาลุยลองตั้งในเลจังพร้อมใจว่าชาโปลูอีตั้งปนาป้าตั้งก้นเวงตั้งก็กำพองตักไหลลงกว่าจูที่เวงเยรูซาเล็มให้ไหลอุบกุมตึงปังการตั้งตะมันเจ้าตั้งหลายอีตั้งก้นอุบเจอเจ้าเขาลวยลองตั้งหยับอันเขาเถงกันนั่นก้นเจอเจ้าตั้งหลายจอมส่งเขากว่าปอดตั้งเสียยาวในเขาตั้งอ่านเขาลัดเข้าเมืองพินิจอีตั้งเมืองสมารีกว่านั้นเขาหมอกลาดลองอ่านก้นตั้งเจอตั้งคือน้ำนาเขาเปลี่ยนตะเปเจ้ามานั่นแลเขาเงานั่นเฮ็ดให้ตะเปเจ้าตั้งเสียงตั้งหมดเสื้อเปียวเมื่ออ่านเขาฮอดถึงเวงเยรูซาเล็มกว่านั่นเจิงเขาไล่คำตั้งอ่านตะมันเจ้าอีตั้งก้นอุบเจอเจ้าตั้งหลายอีตั้งก้นเจอเจ้าตั้งเสียงตั้งหมดหับตอนแลเขาก็หมอกลัดไข่แหนลองตั้งอ่านพระเป็นเจ้าเอาเขาเฮ็ดเจอนั่นเกวกากวนเจออยู่มัดกำพองอันเป็นเกิงพาริเชนั่นลูกแหลลาดว่าคนตั้งชื่อตั้งคือตั้งหลายตักไล่คำเอามังกลาปัดไปนางเสแหลตักไล่สอนปันให้เขากำจ้างจอมตรามูสีว่านางนายตะมันเจ้าอีตั้งก้นอุบเจอเจ้าตั้งหลายจู้ตุมกันแลเข้าใจว่นใจลวยลองตั้งหยับในไว้เสตึงปางลัดจากันนำหน้าเย้านานปีตะลูกแลลาดว่าพี่น้องเขาสู้ลองอันพระเป็นเจ้าเลิกเอาเกาเสกันไหนสู้เจมืออ่อนตั้งหึงหน้าให้ฮอลัดเข้าตราเสือเปียวเจ้าตีกวนต่างเจอต่างเคอตั้งหลายบุญอันเขาตักยินแลอยู่มัดนั่นอยู่พระเป็นเจ้าอันหู้แจ้งหัวใจกวนกูก็นั่นคำสักเสไผ่กวนต่างเจอต่างเคอเจอนั่นนายตั้งอ่านปันวิญินมดจังเจ้าเหมือนเจอหนังอันปันตีเฮานั่นมันเจ้าอำเฮ็ดให้เขาแปลกเบิงกันตั้งเฮามันเจ้าให้หัวใจเขามดสายก็เลยตั้งอยู่มัดเขานั่นอยู่นายแหลดอเหลวนายเฮ็ดสังแลใครจำตัวพระเป็นเจ้านายตั้งอ่านเอาการปูหมอนเฮาอีตั้งเขายังหับอำเป้ไหลน่านตั้งใส่กันเนือโหมาตะเป้เจ้าตั้งหลายเจ้าหนังหืออำใจเจ้าหนังนั้นกล้วยเขาเจิงยืมมัดแหลไล่ฮอดถึงตั้งอันเกช็อตเอาก็เปิดเกจูเจ้าเยซูคริสต์กล้วยเหมือนกันตั้งเขาว่านางนายหมู่ก้นตั้งหลายอยู่เตียดแลทอมเอาชาปอลูอีตังปนาป้าหมอกลัดไข่แหนลองนิมิกลักษณาอีตังตั้งอ่านหลีอำตั้งหลายอีตังกาอ่านพระเปลี่ยนเจ้าเอาเขาเฮ็ดกันไหนก้นตั้งเจอตั้งคือนั่นอยู่ไว้เสเขาลัดเย้ากว่านั้นอย่ากูปลัดแลว่าพี่น้องเขาทอมเกาสีกามชีมุนลัดเนลองตั้งอันพระเป็นเจ้าเฮ็ดเจอหนังหือแหลมาหลูตัวยก้นต่างเจอต่างคือปอกอ่อนตั้งหนังหือกันได้เขานั่นตักนุกเอาเมียวก้นปูนหนามาจือเสียงมันเจ้านั่นยาวความปลอแผดตั้งหลายก่อเมียนกันตั้งลองตั้งในแหลเตรียมไว้ในจำลิกเหลว่าถ้ารอดพระมีอมิ่งจำลื่นนั่นเกาตักขึ้นมาแหลเมกุเมเฮ็ดเฮินดาวิดเกาตักขึ้นเตะขึ้นตางอันล่มปังลู่เหลียวแหล
ให้มันขึงขึ้นอ้อเฮ็ดเจ้อหนังนั้นแหละก้นอันกึดอันจานตั้งหลายตักขึ้นมาหาเจ้าถาราพระแหละก้นต่างเจ้อต่างคือกาอันไลห้องจอมหนามาจือเสียงเก่าเจ้อนั่นตักปาอ้อเจ้าพระอันเฮ็ดให้ลองตั้งเจ้อได้ทางสามารถเจมมือก่อเจ้าหูปึงนั่นมีเปียติไว้อ้อว่าหนังไหนมีมาหนังไหนยาวเปิ้นไหนแลเฉพาะเก่าจ้ำเฮาอ่ำถูกหลียายกก้นต่างเจอต่างเจออันเปลี่ยนใจมาจูพระเปลี่ยนเจ้าในนั่นเฮายังหลีเตรียมลิกปันกว่ากะตีเขาสั่งให้เขาเวแปดตั้งกินอันโกเกิกอันไล่ต่างปันตามปันที่หุงหังสังทู่เย้าเปิงหนึ่งกามีสู้อันอ่ำตราเปิงหนึ่งอีตั้งให้เขาอ่ำกินเนื้อสัตว์อันไล่ขำเย็นคอตายอีตั้งเลือดมันเจอนั่นอ้อลองมันจำปีเหยียบตราโมสีนั่นไล่พัดอ่านกันในจรบพอตราต่างหลายในวันกำศีลกูศีลแหลตรามันนั่นก่อไล่ฮอลัดกันในเวียงกูเวียงเจมืออ่อนตั้งหึงหนานั่นมายาวอ้อว่านางนายอ้อเมื่อนานตะมันเจ้าตั้งก้นอุบเจอเจ้าตั้งหลายอีตั้งก้นเจอเจ้าตั้งเสียงตั้งหลงพร้อมกันเลิกเอาก้นกำพองกันไหนเขานั่นเสียเลป่วยใจกว่ากะติเวงอันที่อกหมรวยกันตั้งชาปอลูอีตั้งปนาป้าอก้นสองก้ออันตะเปเจ้าตั้งหลายโรเชอันเป็นยูดาอันไลจือใหม่ห้องว่าปัสปะอีตังสีล่าแลเอาลิกนั่นถักจอมเขากว่าในลิกนั่นว่าจามเฮากาอันเป็นตะมันเจ้าตั้งกวนอุบเจอเจ้าอีตังกาปีกาน้องตังหลายเจอในป้าตังเมตตามีลิกดีไลจืนเสยืนฮอดปันถึงปีน้องเฮาเจออันเป็นจ่าที่ก้นต่างเจอต่างต่างหลายเจออันอยู่กะตีจ้าเจมในเวียงอันที่อกเมืองซิริยาตั้งเมืองกิลิกีตั้งเสียงตั้งหลวงอ้อเฮาหลายยินว่าก้นกำพองกะตีหมู่จุมเฮาในกว่าย่ายกให้สู่หยับใจยุ่งใจเลยความอันเขาฮอลาดว่าโลกคำมังกลาปัดไปนางแหลจอมตราโมชิกูโกกูโกนนั่นอยู่อ้อเขายังอ่ำไลอาคว้างตีเฮากาสังเลกว่าอ้อเปิ้นไหนจางเฮาจู้ตุมอุบกุมกันเสียเย้าพร้อมใจกันเลือกเอาโกนเสียแหลปล่อยใจกว่าจอมโกเสียเฮาปานาป้าอีตังสาโปลูอันฮัดจุนอสักตูเจ้าเก่าปูนเจ้าเยซูคริสต์นั่นกว่าจูสูอ้อต่อเหลียวเฮาปล่อยใจยูตาตั้งศีลาอันตักเอาตั้งซบเขาหมอกลาดเจอหนังอันเฮาเตรียมปันกว่าในอยู่อ้อเลยเสตั้งอันสูถูกลีเฮ็ดเจอนั่นแหละวิ่งหินมดจังเจ้าอีตั้งเฮาพร้อมกันแหละอ่ำคายเอาโคอันนักหนาต่างเจอต่างอันต่างใส่กระเนือสูลองอันสูถูกลีเฮ็ดจ้ำอย่าปีกินตั้งกินอันต่างปันตามปันภายหน้าหุ่นหางสังทู่เย้านั่นอย่าปีกินเลิศอย่าปีกินเนื้อตูสัตว์อันไล่ขำเย็นคอตายนั่นเวเป็ดกามีสู้อันอ่ำตราตั้งหลายนั่นตาโฟสูเวเป็ดลองตั้งเจอในเจิงสูเฮ็ดอันดีอันงามยาวให้อยู่ลีกินหวานเสียกามเลยว่านางนายอ้อผู้ตั้งตัวเจอนั่นไล่คำตั้งอ่านปล่อยใจกว่าแลเข้ากว่ากะตีเว้งอันติโอกเย้าจางตีนานเขาห้องเอาตะเปเจ้าตั้งหมู่ตั้งจุมจู้ตุมกันแลอับปันลิกนั่นอ้อเขาพัดอันลิกนั่นแลมีตั้งอ่านเสื้อโจมก็เปิดความอ่านปันเอ็นปันแห้งนั่นอ้อยูตาตั้งศีลานั่นเปออันเป็นโปรแพทย์แลลาดต่อเขาหึงนา
ตั้งความอ่านตึกโยงปานเอ็นปานแห้งตีเขาไว้เสียอยู่ตีนานหึงตันเย้าเจิงตะเป้เจ้าเจอนานปล่อยเขาเมื่อกว่านิมลีแลเขาก็เมื่อกว่ากะตีกวนเจออ่านปล่อยเขามานั่นกวยกาชีล่านั่นไว้ใจกึดเศร้าอยู่ตีนานชาโปลูตั้งปนาป้ายังอยู่ตีในเวงอันติโอกแลสั่งสอนสุงมาปานอีตางขอลัดนกปัตราเจ้าพระคมรวยกันตั้งเปิ้นตั้งก็นำหน้าลื่นนานอ่ำเหิงอ่ำนานชาโปลูลัดตีปนาป้าแลว่าเฮาอ่อนกันขึ้นกว่าเลถึงกาปีกาน้องกูเวงตีอันเฮายามฮอตราเจ้าพระเจ้านั่นแหละรู้ด้วยลองอันเขามีอยู่เจ้าหนังหือนั่นตาเฮาว่านางนายปนาป้าใครห้องเอาโยหานมากูจอมกว่าเสกชาโปลูทางว่าอำถูกลีห้องจอมเปื้ออันมันยังอำจอมอำกว่าต่อถึงฮอดการตั้งเฮ็ดเจ้าเย้าตัวแลแปดเขาสองก้อไว้กัดตีเมืองปั่มปุรีแลปอกขึ้นเมื่อกว่านั่นตีนานเขาไล่ตอบเถงการแห้งตันทันโปไล่ผัดกันกว่าก็ตีก็ตั้งแลปานาป้าห้องเอามากู้ขี่เฮสังพอกว่าจูกุนไซปราดเสชาโปลูจามห้องเอาชีล่าแลไล่คำตั้งอ่านตะเป้เจ้าตั้งหลายเอาเขาอับวังนายเจจูพระเปลี่ยนเจ้าแหลออกกว่าเสมันลัดเข้ากว่ากันในเมืองซิริยาอีตั้งเมืองกิลิกีแลตึกยงเจอเจ้าตั้งหลายให้มันขึงอยู่ตะมานเจ้าอาคารหลง16ชาโปลูกว่าฮอดกะติเวงตีราปีอีตังเวงลุตราตีนานมีคริยานก้อนหนึ่งอันไลจือตีโมเสแม่มันเป็นคริยานคนเมียวจูปอมันจามเป็นคนเมียวกรีมันนั่นเป็นคนอ่านมิสลีในเกตเปเจ้าเวงลุตราอีตังเวงอีกอนีเจอนันชาโปลูไขห้องเอามันจอมกว่าแลจังเฮ็ดมังกลาตั้งอันปัดไปหนังตีมันชาโปลูเฮ็ดเจอหนังนานก็เปิดคนเมียวจูอันมีตีนานผู้ลองอ่านปอตีโมเสเขาเป็นคนเมียวกรีกนั่นนายมืออ่านเขาแหลกว่ากะตีเวงเจอนั่นเจิงเขาเอาปิญญาเจออ่านตะมันเจ้าอีตั้งคนอุบเจอเจ้าตั้งหลายอันอยู่ที่เวงเยรูซาเล็มขึงปองไว้นั่นหมอกลาดปานให้เจอเจ้ากำจังจอมเปื้อไหนแลเจอเจ้าตั้งหลายนั่นตั้งอยู่มัดเขาแต่ไว้มันเคิงอยู่แลก้นเข้ามาก่อยิงแค้นนำมาขึ้นมากูวันอยู่เขาแหลกกว่าในเมืองพาลุกีอีตางในเมืองกาลาตีก็เปิดวิญญาณมดจังเจ้าอำปันอักขว้างให้เขาฮอตราเจ้ากันในเมืองอาชีนั่นเมื่ออ่านเขาฮอดถึงกะตีแหลนลีนเมืองมูซิยาแลเขาอังตักกว่ากะตีเมืองปิสุนีนั่นเจิงวิญญาณเจ้าเยซูอำปันอาขว้างตีเขาเปิดไหนจังเขาแวแปดเวงมูซิยาลงกว่ากะตีเวงทารอเสขึ้นนั่นชาโปลูไล่ปยาติกนิมิกอันหันก้นเมืองมะเกตอนนี้ก็หนึ่งจุกอยู่เสแลต้องปั่นมันแลว่า
คามากติเบิ่งมากี่ตัวนี้ในแหละช่วยแถมเฮาคาสิกรรมว่าหนังไหนนั่นอเมื่ออันสาโปลูไลหันเปียติกนิมิกนั่นเปื่ออันเฮาป่องใจว่าพระเป็นเจ้าห้องเอาเฮาให้ไลฮอเข่าตราเสื้อเปี่ยวเจ้ากาตีนันนั่นแลเฮาแฮนให้ไลออกกว่าจูเมืองมาเกต้นนี้กำเหลียวเฮาออกเสกติเวงทรอขี่เฮสังพอคำกว่าจูกุนสมอทริดแลในวันเมื่อผูกซ้ำกว่าจูตีเวงนาโปลีลูกเสกตินานซ้ำกว่ากันในเมืองแลฮอดถึงกว่าในเวงฟิลิปปีอันเป็นเวงหลงตีเอิงหนึ่งในเมืองมะเกตอนนี้แลซ้ำเปลี่ยนเวงอันโรมาเขาอุปเปิงนั่นเสียยาวอยู่กตินานหึงตันในวันกำศีลเฮาออกเวงกว่าจูกตีหิมผังน้ำห้องตีอันเฮาถังตักมีกลเมียวจูเขาจูตุมแลเฮ็ดสุตองปัถนานั่นเฮานางแลอุบกุมแม่ยิ่งเจออ่านจูตุมอยู่ตีนานแลกันไหนเขาเจออ่านถ่อมเอาเฮานั่นมีลุตีแม่ยิ่งเวงสวาตีเรก้าไขโคเลี้ยงอันเลี้ยงกำอยู่แลเป็นก็อันโกก่วยพระเป็นเจ้าอยู่นั่นเสียยาวพระเป็นเจ้าผุยปืดโหใจมันให้มันป้าเจอป้าคอถ่อมเอาตราอ่านชาปอลูฮอลัดนั่นไว้เสมันอีตั้งก้นเฮินก้นเยมันตั้งหลายคำเอามังกลาปฏิจามเย้านั่นจึงมันห้องปังเฮาแลว่าป้อสุเจ้ามัดเกาคาเป็นก็อันยุ่มมัดเจ้าพระอมันคันเป็นเจิงมาอยู่เศร้ากันในเฮินเกาคาเสกำคาว่านางไหนโจเอาเฮาวันหนึ่งเมื่ออันเฮายังตึกกว่าจูตีอันเฮ็ดสุตองปัถนาอยู่นั่นเจิงข้าแม่หญิงอ่อนนั่นก็หนึ่งผีเขาแลจังฮ้อลองอ่านตักเป็นมาในวันเมื่อนานั่นเสียแลให้เจ้ามันตั้งหลายไล่เงินนำหนานั่นแห่หับโหตั้งเฮามันจอมหลังสาปอลูตั้งเฮาแลห้องเป่าห้องสอแลว่ากุนเจ้านายเป็นกุนใจกุนสอยพระเป็นเจ้าอันสูงหน้าเสเปิ้นนั่นแหละฮอลาเซนตั้งตราอันเกทอดิสูว่านางนายมันเฮ็ดเจิ้นนางนานมื้อวันนำนาต่อถึงฮอดสาปอลูมีใจอันสุขสักแลจังไหวนาแลลาตีผีนั่นว่าเกาอิงปึงหนามาจีเฉิงเจ้าเยซูคริสต์แลมีอมิงตีเมาให้ออกเสกันในมันกว่าตาว่านางไหนแลผีนั่นออกกว่ากำเหลียวเจ้ามันเจอนั่นเมื่ออันหู้หันลองอ่านเขาอ่ำจังเตเฮ็ดให้ไล่กินจอมมันแทงนั่นเจิงเขาตี้เอาสาปอลูตั้งสีล่าแลตึดจันกว่าจูตีคุณอันนาตั้งหลายกะตีปังตุมก้นเวงเขาฮอดกว่ากะตีขุนเตียบตาตราเขาแลเล่าลาดแลว่าคนเชนายเป็นคนเมียวจูแลจังย่ายกเวงเฮาในคาเขาสอนปันทุ่งจำอันคัดกันตั้งทุ่งอุปติเฮาเฮาในเป็นคนเมืองโรมาแลทุ่งจำเขานั่นเฮาอำคำอำเอาไลอำกำจังจอมไลคาว่านางนายหมู่กวนตั้งหลายพร้อมใจกันลุกขึ้นต่อชาปอลูอีตั้งสีล่าขุนเจ้านั่นถอด8โคนึงชาปอลูอีตั้งสีล่าแล18เสียาวปันอามิงให้เอาค้อนป้อเย็นไว้เสป้อเย็นนำนาลงหลังเย้าจางขังเขาไว้กันไหนทองแลปันอามิงตีทองมูให้คัดพักดูไว้แน่นกานังอันไล่ขำเอา
อามิงนั่นท่องมูก็เอาเขาขังไว้กันในห้องตั้งนายแลใส่ทางตีนไว้เสียอเมื่อถึงขิงเต็งขึ้นเจิงสาปอลูตั้งศิลาสู้ต้องเฮ็ดความย่องยอพระเป็นเจ้าอยู่แลก้นท่องตั้งหลายอ่อนกันท่อมเขาอยู่เมื่อนั่นเกิ้งกั้งอินสันเป็นม้าแห้งหน้าแลตีนทองก็สั่นควันไหวพักดูทองกามีก็คุยปึดกว่ากำเหลียวแลเจิกเล็กหลุดตกเสกติก้นทองตั้งเซ็งตั้งหมดกว่าทองมูนั่นตื่นมาแลเมื่ออันหันพักดูทองคุยปึดไว้อยู่นั่นเจิงทางว่าก้นทองเจอนั่นออกไปกว่ามดเย้าว่าไหนแลถอดหลับอังตักแต่งตัวเจ้าเก่าตายปอลูจังจิวเสงใหญ่นาแลว่าอย่าไปเฮ็ดอันอำลีตีตัวเจ้าเก่าเสกรรมเฮาตั้งเสียงตั้งหลงมีอยู่กะติในว่านางนายทองมูนั่นจังให้ก้นเอาไผกันแค่มาเสียเย้าเลียนเข้ากว่าสันใสอยู่เสียแลคุบมุบกะตีหิมตีนสาปอลูตั้งศิลาเฮ็ดนั้นแลมันเอาเขาสองก้อนนั่นออกมาเสียเย้าถามว่าเจ้าเขาเอ้ยนางฮือเก่าข้าตักฮอดถึงตั้งอันเกชอดเอาเจิงตักไลเฮ็ดจังฮือข้าว่านางนายเขาก็ลัดเลว่าอยู่มัดเจ้าเยซูคริสต์พอเฮ็ดเจ้าหนังนั้นเจิงเมื่ออีตังกวนเฮือนกุนเยเมื่อตักฮอดถึงตั้งอันเกชอดเย้าว่านางนายเมื่อนั่นเขาฮ้อลัดนกกระปัดเจ้าพระติมานอีตังก้นกาอันมีอยู่กันในเฮือนมันเสแลในคิงนารีขึ้นนั่นท่องมูสุกปันไว้เจ็บเขาเสียเย้ามันอีตังก้นเฮือนก้นเยมันตั้งเสียงตั้งหลงคำเอามังกลาปฏิจำกำเหลียวกำนั่นมันปังเอาสาปอลูตั้งศิลากว่ากะติเฮือนมันเสียแลเฮ็ดเล่งเฮ็ดหลูเปื้ออันต่อเหลียวในยุมมัดพระเป็นเจ้าเย้าแลมันอีตังก้นเฮือนก้นเยมันตั้งหลายโจมเสือหน้าลงหลังเมื่ออันเมืองแรงเย้านั่นขุนอันเต็บตัตราเขาปล่อยใจขุนหันเขามาปาตังอมิงอันว่าปล่อยก้นเจอในหลอดตาว่าหนังไหนเปื้อไหนแลท่องมูลาตีชาปอลูแลว่าคุณตั้งหลายปล่อยใจมาให้ปล่อยรถสู่เจ้าข้าเย้าเปื้อไหนแลสู่เจ้าออกกว่าไลข้าเย้ากว่านิ่มลีเสกำคาตาว่านางนายกวยกาชาปอลูขึ้นลาตีขุนหันเจอนั่นแลว่าเฮาในยังมีอเปียดกาสังเลไลขำโป้เย็นกะดีไผนาหมู่ก้นถังซาเย้าเฮาในเปลี่ยนก้นเมืองโรมายังไลขำตั้งอันตกถ่องเย้าเลเขาใครหลอมปล่อยออกเตียดฮื้ออำถูกลีเฮ็ดเจ้าหนังไหนให้โตขุนเตียบตัตราเจอนั่นมานุกเอาเฮาออกตาว่านางนายขุนหันเจอนั่นก็เอาความนั่นกว่าหมอกลาดถึงกะติขุนอันเตียบตัตราตั้งหลายแลเมื่ออันเขายินลองอ่านชาปอลูตั้งศิลาเป็นคนเมืองโรมานั่นเจิงเขาโกแหนาเปื้อไหนแลอ่อนกันกว่าต้องปั่นตีเขาเสียเย้าเอาเขาออกท่องม้าเย้าจังชอวอนให้เขาออกเว้งนั่นกว่าเขาก็ออกท่องกว่าแลเขากระไนเฮินลุติเสียเย้าทบผันตะแปเจ้าตั้งหลายแลตึกยงปั่นแหงเขาเย้าจังออกกว่าเสียตะมานเจ้าอาคารหลวง17ลื่นนั่น
ชาปอลูตั้งศิลาสืบเข้าตั้งกว่าจูเวงอัมพีปอลีตั้งเวงอปอโลนีแลฮอดถึงกว่ากติเวงทิกซาโลนิกตีอันมีจรอบพอตราจูเขานั่นกานังอันชาปอลูยามเฮ็ดนั่นมันเข้ากันในจรอบพอตราเสียเย้าตีนั้นวันกำสิน3 สินเต็มมันเอาความในจำลีกอุบกันตั้งก้นตั้งไหลแลพุยเนอันนักอธิเปมานเสียแลคำซักเสลองอันเจ้าเครดตักไหลคำไตเสียเย้าตักไหลลุกขึ้นลิบมานั่นเย้าจังลาดเลว่าเจ้าเยซูอันเก่าโหลัดเนชูในเย้าเป็นเจ้าเครดนั่นว่านังไหนฮอลัดแรงในเขานั่นกำพองยุ่มมัดแลเฮ็ดก็เฮ็ดแสด้วยกันตั้งสาปอลูตั้งศิลาเหมือนนังนั้นคนเมียวกรีกนำหน้าเจออันกูกวยพระเป็นเจ้าอีตังเมยิงอันมีสรีนาตาเขานำหน้าเจอนั่นก็ยุ่มมัดกวยกาคนจูเจออันยุ่มมัดนั่นเฮ็ดสิเกเฮตาเสียแลห้องเอากวนเมาหมังให้มึกอันนี้จอมตาจอมตังเจอนั่นเสียแลตังเฮ็ดมุกเฮ็ดจุมเย้าจังเฮ็ดโอนเฮ็ดหมอกันในเวงนั่นเขากว่าย่าเฮินย่าสนซอกหาชาปอลูตั้งศิลาให้ไล่ตืดจันออกจูไผนาก้นตั้งไหลเมื่อทบหันเขา2ก้อนั่นเจิงเขาตืดจันยาส่วนตั้งตะแปเจ้ากำพองเอากว่ากะตีขุนนาเวงแลห้องแสนว่าคนจะนายอย่าเก้ากุตีกุเลียนแลตัวเหลียวเขาหดถึงมากะตีเวงเฮาคาในยาวอย่าส่วนก็ฮับตุ้งเอาเขา2ก้อในคายาวเขาตั้งเสียงตั้งหลงสั่นคัดอุปติคุโนคำเกษาเลลาดว่ามีคุโนคำตั้งป้าอันไลจือเยซูนั่นว่าไหนคาว่านางนายความเจอนั่นย่ายกโหใจก้นอันจู้อันตุ่มตั้งหลายอีตังคุณอันนาเวงเจอนั่นเมื่อนั่นคุณอันนาเวงเจอนั่นไม่เอาเงินตียาโซนอีตังตีต่างก็ต่างก้นเจอนั่นเสียแลป่วยเขากว่า นายคำนั่นกำเหลียวตะเปเจ้าตั้งหลายป่วยใจชาปอลูตั้งศิลากว่ากะตีเวงปีรีปุ่นแลเมื่ออันเขาฮอดถึงเจิงเขากันนายจรอบฮอตราจูเขากว่ากวนเมียวจูเวงนั่นใจหลีเสกวนเวงทิสาลอนิกแลเขาป้าใจป้าคอทอมเอานกกปัตราเจ้าอยู่เสียแลพัดอันจำลิกูวานให้ไลหู้ลองสาปอลูฮอลาดนั่นเจ้าหือเจ้าหือนั่นอยู่คนเมียวจูเจอนั่นนำนายุ่มมัดแม่ยิงคนเมียวกรีกเจออันมีสลีนาตาอีตั้งคนใจกรีกตั้งไหลยุ่มมัดเวกาเมื่ออันคนเมียวจูเวงทิกซาโลนิกเขาไลยินว่าชาปอลูยังโหลัดนกกปัตราพระเป็นเจ้าอยู่กันในเวงเปรีนั่นเจิงเขาซ้ำมากะตีเวงนั่นตึกยงโจเอาก้นตั้งหลายเมื่อนั่นพี่น้องเจอเจ้าตั้งหลายส่งชาปอลูกว่าจูผังปังไหลกำเหลียวศิลาตั้งตีโมเสจามกึดเช้าอยู่ตีเวงเปรีเขาเจอนั่นจอมส่งชาปอลูกว่าต่อถึงฮอดเวงอาทินแลเมื่ออันเขาปอกขึ้นมานั่นชาปอลูสั่งว่าให้เขาหมอกลาตีศิลาตั้งตีโมเสเจียวกว่าคึดกันตั้งมันในเมื่อซาปอลูยังเปิดทาศิลาตั้งตีโมเส
กะตีเวงอาทินอยู่นั่นเจิงหันเวงนั่นเตรียมไว้ตั้งหุ่นหางสังทุนำหน้าแลมันมีตั้งอ่านไม่เจอกอบหน้าลงหลังอเปิ้นไหนแลมันตึงปังลัดจาการตั้งก้นเมียวจูเขาอีตังก้นตั้งเจอตั้งคือเจออันโกกไว้พระเปลี่ยนเจ้ากันไหนจรอบพอตราอีตังกาตีกังกัดโกมันอุกกุมรวยกันตั้งเขาเจออันไกลกว่าไกลมานั่นกูวานอชาเกิงเอปิกุรุเขาตั้งชาเกิงสตออีกเขาก็มาลัดเข่งกันตั้งมันกำพองว่ากวนอันอำไรลองในตักใครว่าจึงหนังหือว่าหนังไหนกำพองโกว่าเหมือนหนังหังมันโหดหลัดลองพระต่างวันต่างเมืองว่าหนังไหนเขาลัดว่าเจ้าหนังไหนก็เปิดสาโปลูฮอลัดตราลองเจ้าเยซูอีตังตราตั้งอันลุกขึ้นลิบนั่นเปิดไหนแลเขาผิดปังสาโปลูกว่ากติกองปังกุมอารีเสียยาวลาดเลว่าเอาใครหูทงตราอันเมือโหดหลัดในเป็นเสื้อหนังหือนั่นความอันเมื่อหลัดนั่นมังคอเฮาอ่ำต้นหูต้นยินเสปอกลองตั้งเสื้อในใครว่าเสื้อหนังหือเฮาใครหูว่าหนังไหนก้นเวงอาทินอีตังแขกนอกเมืองอ่านมีกันในเวงอยู่นั่นใครหมอกใครลาดอีตังใครทอมใครยินลองตั้งอันเมาอยู่ให้มันสุดวันกว่าซาโปลูกลูกจุกกันในแก่กังปังกุมอารีเสียยาวลาดเลว่ากุนเวงอาทินเขาเวเกาไลหูลองอันสูจังเปลี่ยนก้นอันหาพระตราในลองตั้งกามีตั้งเสียงตั้งลงหน้าลงหลังเมื่ออันเก่าไปจอมตั้งเหลรู้ด้วยที่อันสูเฮ็ดวาดกู้กวยนั่นเจิงเก่าทบหันเข่งพระอันหนึ่งเตรียมใส่โตลีกล้วยเหลว่าปุณพระเป็นเจ้าอันเฮาอ่ำหู้นั่นว่าไหนไว้นั่นพระเป็นเจ้าอันสูยังอ่ำหู้เหลกู้กวยนั่นตัวเหลียวเก่าตักโหลัดลองมันตีชูพระเป็นเจ้าอันผ่านทางจ้าเจมโลกทัดตั้งกาอันมีในมันในนั่นเป็นเจ้าอันอุปเปิงกลางเฮาตั้งหลินเมืองมันเจ้าอ่ำอยู่ในจองปิกมานอันเอาตั้งมือโกนเฮ็ดอ่ำขามเอาตั้งอันมือโกนเฮ็ดเล่งเฮ็ดหลูเจ้าหนังอันมันเจ้ามีอโลใครไลเสเจ้าเสเปิงนั่นลองมันจำมันเจ้าเป็นเจ้าอันปันจีว่าอาชากอีตั้งอันถวยใจเข้าถวยใจออกอีตั้งกามีกูเจ้ากูเปิงตีก้นกูก็กูก้นมันเจ้าเอาตั้งก้นก้อนหนึ่งผ่านทางเฮ็ดเปลี่ยนก้นกูเจอกูเคอให้ไล่อยู่กันเนอลินเมืองโลกาในจอดตัวกว่าเจมเมออ่อนตั้งนั่นคิงกาล่าอันเจ็บตัดไว้เลสังที่อยู่ที่เช้าแหลนลินอันคันไว้แขนไว้เลสังตัวมันเจ้ามาดหมายไว้ปุ่นกวนเฮามันเจ้าเฮ็ดเจ้าหนังไหนปุนลองหนังหือกวนเฮาตักจำหาพระเป็นเจ้าเหลมีลองอันจังเคตักทบในวันนั้นเสโกมันเจ้าอ่ำมีไก่กันตั้งเฮาเสโกเสกนแม่นจอมการหนังอันทุ่งความมีไว้เหลว่าก็เปิมันเจ้าเหลเฮาในรีบอยู่ต้องหนึ่งอยู่เป็นอยู่ว่าหนังไหนเลสังอีตัง
ความอันสลาลังกาสูจับไว้เลว่าเฮาในเป็นลูกหลานพระเป็นเจ้าว่าหนังไหนนั่นจอมรวยเฮาเป็นลูกหลานพระเป็นเจ้านั่นแหละเฮาถูกลีทางจาที่พระเป็นเจ้าเหมือนกันตั้งหุ่นหางสร้างตู้คำหุ่นหางสร้างตู้เงินหุ่นหางสร้างตู้หมากหินอันกวนเฮาเอาตั้งปิ่งหญ้าไข่ใจเหลต้องเฮ็ดไว้นั่นพระเป็นเจ้าไว้มู่จอมขิงกาล่ามืออันกวนเฮาไปหู้มันเจ้านั่นเสกต่อเหลียวในมันเจ้าปิ้งหยาบกวนตั้งเสียงตั้งหลงกูตีกูเหลียนเลว่าคุกใจไล่ไม่ใจแปดตูเจ้าเก่าเหลเปลี่ยนใจสูตาว่าหนังไหนเย้าลองมันจำมันเจ้าเค้นวันหนึ่งอันมันเจ้าตักเอากวนก้อนหนึ่งก็อันมันเจ้าลึกเอาไว้เย้านั่นเหลให้จีอย่างกวนโลกี่ดังหลายจอมหนังตราอันซีต่อนั่นไว้เย้ามันเจ้าเนปยาสักเสอันลียุมที่กวนตั้งเสียงตั้งหลงในตั้งอันให้กวนก้อนนั่นลูกกระตั้งตายขึ้นลิบมานั่นว่าหนังไหนชาโปลูฮอลาดเมื่ออันเขายินชาโปลูดัดลองก้นไตลูกขึ้นลิบนั่นเจิงกำพองโคเกวกากำพองว่าเฮาใครถ่อมลองอันฮอลาดในแทงดูก่อนว่าหนังไหนชาโปลูก็ออกเสกันไหนปังกุมนั่นกว่าก้นกำพองจับจอมกะตีชาโปลูแลพอถึงตั้งอันยุ่มมัดในเขานั่นปาตยอนุชีก้นหลงในหมู่ปังกุมกองอาเรนั่นก็หนึ่งตั้งแม่ยิงอันไลจือตามารีก็หนึ่งอีตังก้นต่างก็ต่างก้นกำพองตะมานเจ้าอาคารหลง18ลื่นนั่นชาโปลูออกเสกติเวงอาทินเลกว่าจูเวงกอรินทูตีนานมันทบญาคนเมียวจูก็หนึ่งอันไลจืออากุลาอันเป็นจาติเมืองปุ่นตู้อันไปป้อหึงป้าเอาตั้งเมมันปาริชิลาลูกเสกติเมืองอิตาลีมาก็เปิดอ่านขุนหอคำกะลอตีมีอามิงให้คนเมียวจูตั้งเสียงตั้งหลงออกเมืองโรมากว่านั่นชาโปลูเข้าจูตีเขาเสียเย้าก็เปิดกันตั้งเฮ็ดอันยิบโมกาเลี่ยงต้องเหมือนกันแลอยู่รวยกันตั้งเขาเสียเย้าจอยเฮ็ดกันเขาอยู่มันอุบกุมลัดจากกันไหนจรอบพอตรากูชินอยู่แลใกล้คัดใจโจเอาคนเมียวจูตั้งคนเมียวกรีกตั้งหลายอยู่เมื่ออันศีลาตั้งตีโมเสลูกเสกติเมืองมะกีตอนี่ฮอดมานั่นเจิงชาโปลูคัดใจฮอตราอยู่สุดวันแลคำสักเสตีคนเมียวจูเขาลองอันเจ้าเยซูเป็นเจ้าคริสต์นั่นเมื่ออ่านเขาตอบเทงกันแลแซ่ซ้อมนั่นเจิงมันสั่นแปดโคนุงมันเนลองอ่านมันเฮ็ดคัดเขาเสียเย้าลาดแลว่าก็เปิดสูพิษเปิงในสูตักเลยตายในอแปดเกาจำกลางหลอดเย้าจ้าเจียมเมื่อเหลียวเหลเกาตักกว่าฮอลัดที่ก้นต่างเจอต่างคือตั้งหลายกล้วยเย้าว่าหนังไหนเปื้อไหนเลมันออกเสกติเขากว่าอยู่เสากติเฮินโกนต่างเจอต่างคืออันไลเจอที่ตุยูสัตตุอันโกกวยพระเปลี่ยนเจ้านั่นเฮินมันนั่นจับกันไว้ตั้งจรอบพอตรากะริปู
แก่จรบฮอตราอีตังก้นเฮินก้นเยมันกูก็ยุ่มมาเจ้าพระอก้นเวงกอรินทูเขานำนาก็ไล่ยินตราเจ้าเสียยาวยุ่มมาดแหลคำเอามังกลาปฏิจามขึ้นหนึ่งเจ้าพระปอมาลัดต่อชาปอลูนายเปียติกนิมิกเลว่าเมื่ออย่าเปโกอย่าเปอยู่เต็ดพอลัดตาเกามีอยู่เลยกันตั้งเมื่อผู้ไล่ตักอ่ำเฮ็ดเพใส่ตีเมื่อไล่นายเวงนายมีกวนเก่านำนาว่านางนายเปิ้นายเลชาปอลูอยู่กะตีนานปีไป6 เดือนเต็มฮอลัดนกกระปัตราพระเป็นเจ้าตีก้นตั้งหลายเมื่ออันคุณกาลิโอไลอาราคุณจอมเมืองอัคยานั่นก้นเมียวจูเขาจู้ตุมพร้อมใจกันที่เอาชาปอลูเสแลกว่าส่งกะตีลุ่มนั่นเสียยาวลาดเลว่าคนก็ไหนจึกยุงจูเอาคนตั้งหลายให้กูก่อยพระในตั้งอันคัดกันตั้งอุปเทว่านางนายเมื่ออันสาปอลูอังตักปึดปากลัดความนั่นจึงคุณกาลิโอลัดตีคนเมียวจูเจอนั่นเลว่าคนจูเขาเว้ยพอเป็นอามูอันอำตราอำนั้นอามูอันให้เมือกเจิงเขาตักนี้ลองตั้งอันยื่นคำจูกวยกาลองตั้งในเป็นตั้งอันสู่ตอบเถียงกันโดยลองขอความอิดตั้งโดยลองชื่อเสียงอันจับเสียงกันตั้งภาษาตราสู่นั่นแหละสู่นังกันทุกดีตึงปังกันให้เย็นกันเกาตักอำจีอย่างเย้าว่านางไหนเสียยาวมันดึบหอคนเมียวจูเจอน่านออกเปียดเสกติปลางอันจีอย่างตรานั่นเมื่อนั่นเขาตั้งเสียงตั้งหลงอ่อนกันตี้เอาสอดสนีอันเป็นเกจรบฮอตราเลป้อเยี่ยนกติไผนาปลางอันจีอย่างตรานั่นตีลองตั้งนั่นคุณกาลิโอยังอำไว้อาเยเสอีดแหลอยู่ไว้เสนานซาปอลูอยู่เหิงหน้าลวยกันตังตะเปเจ้าตังหลายกะตีเวงกอรินทูเย้าจางตักไหนกันตังพี่น้องตังหลายเสแลออกเสกะตีเวงนั่นกว่าห้องป้าเอาปริชีลาตังอากุลาขี่เฮสังพอเมื่อกว่าจูเมืองซิริยาปุ่นโจอันเฮสังพออำไปออกเว้งกินเสนั่นมันถาโหเปออันมันไล่ตึงกะตี้เสร็จจานั่นเมื่ออันเขาหอดถึงเว้งแพดนั่นเจิงซาปอลูให้ปริชีลาตั้งอากุลากึดเศร้าอยู่กะตีนานเสียยาวมันเข้ากว่ากันในจรอบฮอตราเสแลอุบกุมลัดจาการตั้งก้นเมียวจูตั้งหลายก้นกาตีนานต้องปั่นให้มันอยู่ห้ำหึงตันแทงเสกมันอ่ำหับตุงเอามันสั่งรัดไว้แล้วว่าปอพระเป็นเจ้ามีอโลเจิงเกาตักช่ำขึ้นมาจูตีสูแทงลูกก่อนว่านางไหนเสียยาวขี่เฮสังพอออกเวงแพดกว่าเสียเมื่ออันมันหอดถึงเวงเกสรีนั่นเจิงมันขึ้นกว่าจูเวงเยรูซาเล็มแลต้องตักกันตั้งเจอเจ้าเย้าจางเมื่อกว่าจูเวงอันที่อกเสียไว้เสมันอยู่กตินานหึงตันเย้าเจิงซ้ำออกกว่ากติเมืองกะลาตีตั้งเมืองพารุกีเข้าเมืองหนึ่งออกเมืองหนึ่งตึกยงปันแหงตะแปเจ้าตั้งเสียงตั้งหลงให้มันขึงเมื่อนั่นมีคนเมียวจูก็หนึ่งอันไลจืออาปอลูจากที่คนเวงอาเรจันดริยานานหอดมากติเวงแพด
มันเป็นชาอันหมอลาดหมอจาเลผู้หมอในจำดิกหน้าลงหลังโอมันยำสอนเอาภาษาตราเจ้าพระเลป้าตั้งใจอันแห้งใหญ่หนาขอลัดสั่งสอนปานลองเจ้าเยซูมันเมียนจูใจหนาโอนายว่านั่นเสโกมันหูลองตราอ่านคำเอามังกลาปฏิจามอันชาโยหานสอนปันไว้นั่นกุยโอมันกว่าฮอลาดฮัดหันในจรอบฮอตราเลเมื่ออันอากุลาตั้งปาริศิลาไลยินความมันนั่นเจิงเขาห้องเอามันกว่ากาตีเฮินเขาเลสอนปันภาษาตราพระเป็นเจ้าให้ยิงแค้นเจจุมโออ่านอาโปลูใครกว่าจูเมืองอาขยาเลตะเป้เจ้าเวงเอแพดเจอนานจอยแถมมานในตั้งอันเตรียมดีกว่าให้เขาหับตุงเอามันโอเมื่ออันมันหอดถึงเจิงมันจอยแถมตะเป้เจ้าเจออ่านไลยุ่มมาดก็เปอเจจูเจ้านานเต้วาโอเปออันมันตอบเถงแห้งแลแป้แหน่งกุนเมียวจูเขานำนากันนายปังตราในตั้งอ่านเอาจำดิกผุยออกเนปยาลองอ่านเจ้าเยซูเป็นเจ้าคริสต์นั่นโอตะมานเจ้าอาคันหลง19นายเมื่ออ่านอาโปลูยังมีอยู่กันในเวงโครินทูนานชาโปลูแหล่เล็บกว่ากันในเมืองปอดเหนือเย้าจางฮอดถึงเวงเอแพดแลทบยาตะเปเจ้ากำพองเสียยาวมันถามว่าไว้เสสูอยู่มาดเย้านั่นจ่องสูไลขามเอาวิญินมดจังเจ้าฮือว่านางนายโอเฮาคายังอ่ำต้นยินลองอันมีวิญินมดจังเจ้าคาว่าไหนเขาขึ้นลาดโอซาโปลูซ้ำถามแลว่าบ่เป็นไหนเจิงสูไลขามเอามังกลาปฏิจามอันเลอว่านางไหนแลไล่คำเอามังกลาปฏิจำอันสายโยหันสอนปันไว้นั่นคาอว่าไหนเขาขึ้นลาดโอซาโปลูโกลาดเลว่าสายโยหันปันมังกลาปฏิจำปุนอันตักคุกใจไลไม่ใจอแปดแหลเปลี่ยนใจเสียยาวโหลาดให้กวนตั้งหลายอยู่มาเจ้าอันจ้วมาปาลืนมันอันเป็นเจ้าเยซูคริสต์นั่นอ้อว่านางนายโอเมื่ออันเขายินความนั่นเจิงเขาอ่อนกันคำเอามังกลาปฏิจามกันไหนหนามาจือเสียงเจ้าเยซูโอชาโปลูจังเอามือตั้งกันเหนือเขาเลเขาไล่คำเอาวิญินมดจังเจ้าเสียยาวเขาจังลาดความภาษาอันหลักอันไล่แลฮอลัดความเปียติกโอเขาเจ้านานมี12ก้อโอดืนนานชาโปลูเขากันไหนจรอบฮอตลาแหลฮอลัดฮัดหันตีกนตั้งหลาย3เลือนเต็มอุบกุมราชการรวยลองตราเมืองพระเป็นเจ้าโอกวยกาเขากำพองโหใจแก่นแข็งแลอ่ำยุ่มมาดกวยอ่ำกายังแช่ซ้อมภาษาตราเจ้าพระกาตีไผ่นาก้นตั้งหลายโอชาโปลูจังแพ้เอาตะแป้เจ้าตั้งหลายออกมาขอเสียยาวอุบกุมฮอลาดกันไหนจรอบสอนลิกตุรันนูกูวานโอเขาเฮ็ดเจ้าหนังนั้นอยู่2 ปีเต็มแลก้นอันมีอยู่ในเมืองอาชีจ้าเจียมก้นเมียวจูแลก้นเมียวกรีตั้งหลายไลยินนกปัตราเจ้าพระโอพระเป็นเจ้าเอาชาโปลูเฮ็ดเนตันโคอันหลากหลายนำหนาโอ
เขาไล่เอาผ้าเจ็ดมันอีตั้งผ้าเวียนตัวมันนำหน้าปานกว่ากะตีก้นไข่ก้นเปลี่ยนตั้งหลายแลตั้งไข่ตั้งเปลี่ยนเขาไล่จุนให้กว่าอีตั้งผีให้ก่อออกเสกันนายเขากว่าเมื่อนั้นก้นเมียวจูกำพองเจออันแหลกว่ากูตีกูแหลนให้ไล่ลืบหอผีเพ้อเจอนั่นก่อตึงหนามาจือเสียงเจ้าเยซูแลเฮ็ดจำตัวเขาลัดตีผีให้แลว่าเขาตึงชื่อเสียงเยซูอันปอลูฮอลัดนั่นแหละปานอมิงตีเมื่อเย้าว่านางนายลูกใจสเกว่าอันเป็นคุณยิกเพราะเหตุคนเมียวจูเขาตั้ง7ก็ปีน้องเฮ็ดเจอหนังนั้นกวยกาผีให้นั่นลาดว่าเยซูนั่นเขาหูจักลงปอลูก็เขาหูรู้จักเป็นผู้ร้ายว่านางนายกำนั่นก็อันผีให้เขานั่นแหวนคืนเต็กขี่กาเหนือเขาแลเฮ็ดแป้เฮ็ดแหน่งตีเขากูก็เขาปีน้องไล่ออกไปเสียกันนายเฮิรนนั่นซ้ำปอไล่ตั้งเจ็บตั้งแสบแลโคนุงเขาทันปอยกปอขาดเชงลองตั้งนั่นกวนเมียวจูเขาอีตังกวนต่างเจอต่างคือต่างหลายอันอยู่ในเวงแพดเจอนานยินแลเขาโกแหนาหลงหลังยองย้อนหนามาจือเสียงเจ้าเยซูเขาเจออ่านยุ่มมัดน้ำหนาโกมาผุยออกแหนเปียตั้งอันเขากำจังอ่ำลีอ่ำงำเย้าเจอนั่นแหละต้องป่านกวนเจออ่านยิบกำอัตัดผีหมอน้ำหนาโกเอาพื้นลิกเขามาแลตูดไผกะตีไผ่หน้าโกนตั้งหลายแลเขาตอกตัวกาขันพื้นลิกเจอนั่นตันเงิน50,000แคบกอบลองตั้นโคอันใหญ่หนาในแลความตราเจ้าพระใหญ่แพนำกึ้นแลแป้แหน่งหลงหลังลื่นเสลองตั้งเจอในเป็นเย้านั่นจึงสาปอลูนั่นกันในใจมันป่องเปลี่ยนมาแลว่าตักจอมตังลาดเขากันในเมืองมะกี่ตอนนี้ตั้งเมืองอาคายาเสียยาวเมื่อกว่าจูเวงเยรูซาเล็มมันลาดว่าไว้เชเกาฮอดถึงกะตีเวงเยรูซาเล็มยาวนั่นเกาจักไลกว่าตัวเวงโรมาว่านางนายเสเลปล่อยใจตีมัวเสตั้งอิรัตตูก้น2ก็อันจอยกำจอยแถมมันนั่นกว่าจูเมืองมะกี่ตอนนี้เสียยาวตัวมันกึดเศร้าอยู่กันในเมืองอาชีโจ1เข้า1โจเข้ายำนั่นลองอันยุงยังอุ่นหมอหน้าหลงหลังเปลี่ยนมากันในเวงแพดก็เปื้อภาษาตราเจ้าพระลองมันจามจังเงินก้อนหนึ่งอันไลจือเตเมตรีอันจังเงินเฮ็ดจองพระเงินอ่อนอันเปลี่ยนเฮิรนนางผีอาเตมีนั่นเฮ็ดให้จังเงินมันตั้งหลายอเมดอโจนำหนามันนั่นห้องเอาเขาตั้งเสียงตั้งหลงจ้าเจียมเปิ้นต่างก็เจออันเฮ็ดกันงั้นเขาเหมือนกันนั่นมาจูดตุ่มแหลลาดว่าคนตั้งหลายเขาสู้ฮู้ลองอันเฮาไหนมักมีดีเป็นกว่าเปกันในนั่นอยู่ต่อเลี้ยวไหนสู้ก็ไล่หันไล่ยินลองอันโปลูเฮ็ดอยู่ในนั่นมันลาดว่าพระนำมือกวนเฮ็ดตั้งหลายไหนอำใจพระวานในแลจึกโยงกวนนำหน้ากะที่เวงแพดในแคว้มกาเมืองอาซีไนจำเตเสียงตั้งเมืองอำไว้พระเฮาในยาวเปิ้นไหนแลกูการงานเฮาในตักลูกกว่าอำกาจงพระนางผีอาเตมีอันใหญ่เมียนในก็กูมันหอดถึงตั้งอันดูหลายแลมุนพุงนางผีอันกวนเมืองอาซีกูก็
อีตังกวนเมืองโลกีทั้งหลายกูกว่าอยู่ในก็รักดูเดียวกว่าโอว่านางนายโอหมู่คนตั้งหลายไล่ยินความนั่นแลออกโตซาใจหลำใครจ้าหนาหลงหลังแลห้องเซนแลว่าอาเดมิพระเวงเอเพนไนยายเมียนาโอว่านางนายโอตั้งอันยุงยังอุ่นโมนั่นจอดกว่าตั้งเวงแลหมู่คนเจอนั่นที่เอาไก่ยู่ตั้งอาริตะคู่คนเมืองมะกี่ตอนนี้สองก็อันออกตั้งไปตั้งจอมสาปอลูนั่นกว่าเสียยาวเขาอ่อนกันคุณเลียนกว่าจูปังปอยโอชาปอลูใครเขาจูในปังก้นเจอนั่นโอเวกาตะเปเจ้าตั้งหลายอำปันมันกว่าคุณอนาเมืองอาชีกำพองเจออันเปลี่ยนก็แช่สาปอลูเจอนั่นก็สั่งลัดตั้งความต้องป่านกว่านางหือมันตักอ่ำกว่าเนตูเจ้าเก่ากาตีปังป้อยนั่นโอย้ำเมื่อนั่นหมู่คนตั้งหลายยุงยังอ่นหมอหน้าหลงหลังท่านโปคนกำหนำยังอ่ำหู้ลองอ่านเขามาจู้ตุ่มกันลองสั่งนั่นแลกำพองห้องเสียนเยเจอกำพองห้องเสียนเยเมียวหังไผ่หังมันโอก้นกำพองปานอาจามให้อะไรจันตาเอาปุนพรนั่นเสเลก้นเมียวจูเขากีมันขึ้นปานาหมู่ก้นตั้งไหลโอเมื่ออันมันเหนมือให้ก้นตั้งไหลติดกว่าปุนอันตักดัดความเขตูนั่นเจิงเปิ้นไลหู้ลองอ่านมันเป็นคนเมียวจูก่อหนึ่งนั่นเสียยาวเขาตั้งเสียงตั้งหลงเฮ็ดตั้งเสียงอันยาวนาห้องเสียงความคอเหลียวแลว่าอาเทมิพระเวงเอเพนไนยายเมียนาโอว่านางนายอยู่หึงสำมองจำโอกำนานจะเลลุมเวงนานหมอกให้ก้นตั้งหลายเตียดเย็นกว่าไหลเย้าจางลาดเลว่ากุนวิงเอเพดเขาเวรองอันกุนวิงเอเพดนายไว้จ้องพร้าวอันนั่งยิงผีอาติมีอันใหญ่เม็ดนาตั้งลองอันไว้คุณหังสังทูหินอันลูกเสกตีพระจูซาตกมาในเจิงหูกูโกอยู่ออลองตั้งในผู้ไลเสโกเสกวนอำตอบอำเทงไลเปิ้นไหนแลถูกลีติดกวยเสียาวยังอำปาสติแลอย่าไปเฮ็ดกาสังเสเจอเสเปิงสูตี้เอาเขาเจออันยังอำนักโคจ้องตีไหลแลอำเสียมซ้อมนังพระเฮาในมาเย้าหลงโอเตเมตรีตั้งกวนเฮ็ดกันมันตั้งหลายใครเฮ็ดอมูใส่ตีเสโกเสกวนเจิงเฮามีคุณอาณาตั้งหลายอีตั้งวันอันขึ้นลุ่มอยู่ออให้เจ้าอมูนังกันจอยตราใส่ตีกันตาในนั้นแลโปสูมีอมูตั้งเจอตั้งอันไหนเจิงสู้ถูกลีกว่าเกเลียดกันกะดีปังตุมอันเมียนตรานั่นออลองตั้งอันยุงยังโอนโมวันเหมือนในเจิงจังเคอมูตักหัดถึงกันเนือเฮาเสแลเฮาในเตอำกังหลอดอาเปียดไหลเย้าลวงมันซ้ำเฮาเตอำมีลวงอันตักเกเลียดตีลวงตั้งอันยุงยังโอนโมในเสเจอเสเปิงออว่านางไหนเสียยาวปล่อยหมู่ก้นเจอนานกว่าเสียโอตะมานเจ้าอาคารหลงเศร้าหนึ่งไว้เสตั้งอันยุงยางอุ่นหมอถัดเย็นกว่าเย้านานชาโปลูห้องเอาตะเปเจ้าตั้งหลายจู้ตุ่มกันเสแลตึกโยงปันแห้งเย้าจางสั่งลัดเขาเสียยาวออกกว่าจูเมืองมกี่ตอนี่ปุ่นเสียอมันแหล่เลียบกว่าในในเมืองเจอนั่นเสียแลเอาตั้งความตรานำนาสั่งสอนปันเขาเสียยาวจังฮอดถึงกะตีเมืองอัคยากว่าตีนานอยู่เหิง3 เดือนเมื่ออ่านมันอังตักคำปังไหลกว่ากะตีเมืองซิริยานั่นเจิงเปออันมันไหลหูกวนเมียวจูเขาจำปองเฮ็ดอันอำลีตีมันนั่นแล
มันขึ้นเปลี่ยนใจให้ไหลเมื่อจอมเสียนตางเมืองมากี่โตนี่กว่าโอจ้าเจมสอบปัตรุลูกใจปุรุกนเวงปีริอริตะคูตังเสขุนตุกนเวงทิสาลอนิกกายุกนเวงติราเปตุแค่ตังตารอพิมกนเมืองอาชีตังติโมเสเขาเจอไนกว่าจอมไปจอมชาปอลูโอเขากว่าอ่อนตังเฮาแลไปทาอยู่กติเวงทารออเฮาจามไว้ปล่อยกินข้าวมูลอันอำปาเจอเปียงนั่นเย้าจางลูกเสกติเวงฟิลิปปีขี่เฮสังพอกว่าเหิงหาวันจังกว่าหบทบการตั้งเขากติเวงทะลอแหลอยู่กตินานปัดหนึ่งอในวันจันนีโหคำนั่นเฮาจู่ตุ่มการให้ไลวิทกินข้าวมูลจอมรวยตักไลผัดการในวันเมื่อผูกนั่นแลชาปอลูฮอลาดอยู่ต่อถึงหอดเต็งคืนกาตีอันจู่ตุ่มการเหนือเฮินหั่นเหนือนั่นกอกไผ่ไตไว้นำหนาก้นหนุ่มอ่อนก้อนหนึ่งอันไลจืออุตุคูนั่นนั่งอยู่กัดตีหูหลังเตียนแลเปออันสาปอลูฮอลาดอยู่เคนั่นเจิงอุตุคูเหงานอนอยู่ต่อถึงหอดท่านป้อนนอนลับกว่าเสียเย้าปินตกเฮินหั่นสามทับนั่นกว่าเมื่ออันเขาอ่อนกันกว่าเอามันนั่นเจิงมันตายกว่าเย้าชาปอลูก็ลงกว่าแลเอาตัวมันอบจับเสกอดมันไว้แหลลาดว่าอย่าเปไม่ใจตกใจกันใจมันยังมีอยู่ว่านางนายลื่นนั่นมันขึ้นกว่าวิดเข้ามุนกินแลไว้เสหอลัดหึงหนาต่อถึงหอดมึงแรงเสเย้าออกกว่าเสเขาจังเอาก้นหนุ่มอันอาศักยังลิบอยู่นานเมื่อกว่าแลมีใจอันศักษานาหลงหลังเฮาออกกว่าอ่อนตั้งแลขี่เฮสังพอกว่าจูเวงอัดสู้อังตักแวหับเอาชาปอลูกาตีนานเปออันมันไปตินกว่าตั้ง100เฮาเฮ็ดจอมเจ้อหนังอันมันสั่งลาดเฮาไว้นั่นเมื่ออันมันทบกันตั้งเฮากาตีเวงอัดสู้เย้าเจิงเฮาหับเอามันกาเหนือเฮนั่นแลกว่าจูกาตีเวงมิตุรินเฮาจังขี่เฮสังพอออกเสกตีเวงนั่นแลวันเมื่อผูกเล็บกว่าหิมกุนขี้อู้เสียยาวแทงวันหนึ่งฮอดถึงกะตีกุนสัมมูแลศึกกะตีหิมเจงแหลมกุนทารอกุลีลื่นนั่นแทงวันหนึ่งฮอดถึงกะตีเวงมีฤทธิ์เสซาปอลูอำไข่กึดในเมืองอาชีเหิงหนาแลอังไข่ขี่เฮสังพอแวป่นเวงแผดกว่าลองมันจามปอเปลี่ยนลายเจิงเหมือนไข่หอดถึงเวงเยรูซาเล็มในวันปล่อยเป็นเตกุกเตชาปอลูจังปล่อยใจโกนลูกเสกตีเวงมีฤทธิ์กว่ากตีเวงแผดแลห้องเอาก้นอุบเจอเจ้าตังหลายมาเมื่ออันเขาหอดมาตีมันนั่นเจิงมันลัดตีเขาแลว่าจ้าเจียมวันอันดินเก่ามาเหยียบลินเมืองอาชีต่อฮอดเมื่อเหลียวในเก่ามีอยู่รวยกันตั้งสู่เจ้าหนังหือเจิงสู่หู้นางหือตักปองเหตุการพระเปลี่ยนเจ้าเจิงเก่าป้าตั้งใจอันชาแต้มอีตั้งอันน้ำตาตกเหลขำตั้งอันจามตัวย่าโยกก็เปิดกวนเมียวจูเขา
จามหาเฮ็ดต่างอันอำลีตีเก่านั่นอ้อสู่หู้ลองอันเก่ายังอำเวแปดลองต่างอันตักปวงอโจสู่เสเจอเสเปิงนั่นแหละพอลาดสั่งสอนปันกะไนปางก้นจู้ก้นตุมอีตังกะไนเฮินสู่ตั้งหลายนั่นอยู่อ้อนางหือตักคุกใจลายไม่ใจอแปดแหลเปลี่ยนใจจู้ตีพระเปลี่ยนเจ้าอีตังตักอยู่มาเจ้าเฮาเยซูคริสต์จึงเกาขามซักเสตีกวนเมียวจูตั้งกวนเมียวกริกเขาเหมือนกันอ้อต่อเหลียวในโกจอมหนังวิญินเจ้าใจเก่านั่นเก่าตักกว่ากะตีเวงเยรูซาเล็มอ้อกะตีนั้นตักเป็นเจ้าหือมาตีเก่าอำหู้อันเก่าหู้จำกะในเวงเหลาเสียอำว่าวิญินมดจังเจ้าปันสติตีเก่าลองตั้งอันเอาขังในทองอีตั้งตุกข้าขันเจอไปทาเก่าไว้เย้านั่นอ้อในว่านั้นเสโกเก่าอำมัดตั้งอันเลยขับนิกจากเงียนเชนั่นเปลี่ยนอันลีกูเลเก่าอำเสหลายอาศักเก่าเกวยมีอลูใครให้การอันเจ้าเยซูใจเก่าเฮ็ดอันว่าตั้งอันโหหมอกลาดเข่าตราเสือเปียวลองเจจูพระเปลี่ยนเจ้าในตักเจจุ่มเย้าตัวกว่านั่นกวยอ้อเก่าเลยโหลาดลองเมืองพระเปลี่ยนเจ้าก็ในสู่ตั้งเชงตั้งหลงเย้าอ้อต่อเหลียวเก่าหู้ลองอันสูตักตีอ่ำขึ้นไหลหันนาเก่าเทียงเสปวกเย้านั่นอยู่อ้อปื้อไหนเลวันเมื่อไนเก่าขามซักเสตีสูจำโปในสูเสก็เสกนลองกว่าจ้อมกว่ากันในอแปดเจิงปุนตาเตจี้เนตีเก่านั่นอ่ำมีเย้าลองมันจำเก่ายังอ่ำเวเลโหหมอกลาดเนอลูพระเป็นเจ้ากามีตั้งเสียงตั้งหมดตีสูเย้าปื้อไหนป้าตั้งสมาสติเลไปทิ้งตัวเจ้าเก่าอีตั้งผุงโซตั้งผุงอันวิญินมดจังเจ้าอับบันไหวให้สูไลลุมลานันตาให้เป็นก็อันเด้งทิ้งเจอเจ้าพระเป็นเจ้าอันมันเจ้าเฮ็ดให้เป็นของมันเจ้ากอบรวยลูกเจ้าไลขามตั้งตายนั่นอ้อเก่าหู้ลองอันไว้เสียเก่าออกกว่าเย้านั่นเจิงมาเถินอันเฮาจำหน้าตั้งหลายยังอ่ำเอ็ดดูผุงโซตั้งหลายเหลตักเข้ามากันในสูอ้อขิงกาลาตักหอดมาเมื่ออันก้นกันในสูกำพองตักโปออกมาเป็ดเหรียญโจเอาจะเป้เจ้าตั้งหลายจอมหลังเขากว่านั่นอ้อกอบลองตั้งในเหลป้าตั้งสติไปอยู่ต้าคุกใจไล่ตั้งอันเก่าน้ำตาตกอยู่เหลสั่งสวนชุ่งมาสูวันขึ้นอ่ำถัด3 ปีเต็มนั่นต้าปีน้องเขาเว้ต่อเหลียวในเก่าเอาสูอับกตีพระเป็นเจ้าอีตังตีเจสูตรามันเจ้าอันจังเตเฮ็ดสูไลนั่นเดเฮ็ดให้สูมีปุญมีตาในตั้งลีมังกลาอันพระเป็นเจ้ามีไว้ปุญกวนมันเจ้าตั้งเชงอ้อเก่าอำมีใจใครไลเงินคำโคนุงตั้งหมายตีผู้เหลอตัวสูหู้ลองอันเก่าเอาตั้งมือเก่า2 ขวัญในเฮ็ดเด้งเฮ็ดดูตีเก่าอีตั้งเขาเจออันป้าจอมกันตั้งเก่านั่นอยู่อ้อในลองตั้งกูเจอกูเปิงนั่นเก่าเฮ็ดเหนไว้ที่สูลองอันสูตักไหลคัดใจเฮ็ดการเดจอยแถมมาจ้าเขาเจออันแห้งเกี่นั่นอีตั้งลองอันสูตักไหลค
คุกใจไลขอความอันเจ้าเยซูลาดเดว่าตั้งอันเพจวนยินแมงยิงแค้นมีมังกลานาเชตั้งอันฮับเอาอ้อว่าหนังไหนนั่นมีไว้อ้อว่าหนังไหนอ้อชาปอลูลัดเจอหนังไหนเย้าแลคุบเข่าสุตองรวยกันตั้งเขาตั้งเสียงตั้งหลวงอ้อเขาตั้งเสียงตั้งหลวงห้องไห้อยู่ย้ำเมื่ออ่านเขากอดคอมันแลหนุมมันอยู่นั่นอ้อเขาเจอนั่นยิงแค้นยินผันคอขมก็เปิดคอความอ่านมันลาดว่าเขาตักเตอ่ำขึ้นไหลหานหน้ามันแทงเสปอกเย้านั่นอ้อลื่นนั่นเขาจอมส่งมันกว่าต่อถึงหอดเฮอสังพออ้อตะมานเจ้าอาคารหลวงเศร้าเอ็ดเฮาผัดยันกันตั้งเขาเสียยาวขี่เฮอสังพอออกกว่าจูกุนก็ซาซื่อแลวันเมื่อผูกเฮาหอดถึงกุนโรต้าเย้าจางลูกเสกตินานหอดถึงกติเวงปาตราออกติเวงนานเฮาทบหารเฮอสังพออันคำกว่าตั้งเมืองพินิจนั่นแลเฮาขึ้นขี่เฮอสังพอนั่นสืบออกกว่าแทงอเฮาหอดถึงกติอานมุงหารกุนไซปราดแลเล็บกว่าไผ่ตั้งจันกุนนั่นกว่าจูเมืองสิริยาเสยาวศึกกติเวงตุรุอตีนานเขาช้ากุนโคอานปามาในเฮอสังพอนั่นกาตีเวงนั่นเฮาทบหารตะเปเจ้ากำพองเสียยาวอยู่ลวยเขา7 วันเขาเจ้านั่นไล่ตันโควิญินเจ้าแลลองนางหือชาปอลูตักอ่ำกว่าจูเวงเยรูซาเล็มเจิงเขาห้ามมันเวกาเมื่ออันขิงอ่านเฮาไล่อยู่ลวยเขาเจวันเย้านั่นเจิงตะเปเจ้าตั้งหลายป้าเจียมลูกเขาเมเขาจอมส่งออกเว้งกว่าต่อถึงหอดพังปังไหลแลตีนานเฮาคุบเข่าสุดต้องเย้าจางนั่งกันตักลัดกันเสียยาวเฮาขี่เฮอสังพอออกกว่าแลเขาก็ขึ้นมือกว่าเมื่ออ่านเฮาลูกเสกตีเวงตุรุสืบเข้าตั้งกว่าพอถึงกติเวงปาตอลินนั่นเจิงศึกกตินานเสียยาวเฮาไล่ตักลัดกันตังตะเปเจ้าเวงปาตอลินเขาแลอยู่วันหนึ่งวันเมื่อผูกเฮาออกแลพอถึงกติเวงเกสริเสียยาวเฮาเข้าอยู่กันในเฮินพิริปูชาหอเข้าตราเสือเปียวอันป้าในสา7 ป้าเจออ่านเลิกคันไหวให้ไล่จอยก้ำจอยแถมกติในเวงเยรูซาเล็มนั่นมันนั่นมีลูกหญิงสาว4 ก้ออันหอลัดความปรแพทย์อยู่นั่นเฮาอยู่กติเฮินนั่นเฮิงมาตันแลปรแพทย์ก้อหนึ่งอันไล่จืออากาปูนั่นลูกเสกติเมืองยูตามาเข้าจูกติเฮาเสียยาวเอาสายแอวชาปอลูมัดตีนมัดมือตัวเจ้าเก่าเสียแลลาดว่าวุ้ยยินมุดจังเจ้าว่าจำก็เป็นเจ้าสายแอวในตักเลยคำตั้งอันกวนเมียวจูเขามัดผูกเจอหนังไหนกันในเวียงเยรูซาเล็มปุ้นแลเอาอับปันกันในมือกวนต่างเจอต่างคือต่างหลายว่านางไหนเฮาไล่ยินความนั่นเสียยาวเฮาอีตังเขาเจออันนี้อยู่กตินันนั่นนางหือชาปอลูตักอ่ำกว่ากติเวงเยรูซาเล็มเจิงอ่อนกันต้องป่านกวยกามันขึ้นลาดเลว่าชูเฮ็ดช้างห้องให้เจ้าหนังไหนอยู่เสเลเฮ็ดให้หัวใจเก่าแตกกว่าเลี้ยวกว่าหนังหือเก่าเมแฮนไว้
ให้ไล่ขามตั้งอันมัดผูกเจอหนังไหนก็ในเวงเยรูซาเล็มในอำกาปูนอันตักขามตายปูนหนามาจีเฉงเจ้าเยซูเจิงเกาตันไว้ยาวว่าหนังไหนโอเมื่ออ่านเฮาหำมันอ่ำไลเจิงเฮาขำซุมมันแหลลาดว่าให้เป็นจอมอลูดอพระเป็นเจ้าเสกำเลยว่าหนังไหนโอไว้เสียอ่านเฮาอยู่เหิงตันเย้าเจิงเฮาแฮนโคแลขึ้นกว่าจูเวงเยรูซาเล็มโอตะเปเจ้าเวงเกสรีกำพองกว่าจอมเฮาแลเอาเฮากว่าส่งกติเฮินมนาโซนก้นกุนไซปราดอันเป็นตะเปเจ้าเจ็มมืออ่อนตางเหิงหนาเย้าก็อันตักขามแขกเฮานั่นโอเมื่ออันเฮาหอดถึงเวียงเยรูซาเล็มเจิงตะเปเจ้าตั้งหลายฮับตอนเอาเฮาจมเสือโอวันเมื่อผูกสาโปลูตั้งเฮาอ่อนกันกว่าจูตียากูแปลก้นอุบเจอเจ้าตั้งหลายก่อจูตุมปาโอสาโปลูต้องตักเขาแลหมอกลัดไข่เหนลองตางกาอันพระเป็นเจ้าเฮ็ดตีก้นตั้งเจอตั้งเคอตั้งหลายกูเจอกูเปิงก็เปิกกันธรรมาชาอันมันป่องเฮ็ดนั่นโอไว้เสเขายินความมันเย้านั่นอ่อนกันยองย้อมุนพุงพระเป็นเจ้าแหลลาตีมันแหลว่าพี่น้องเฮาโปลูเวเมื่อหู้ลองอันกวนเมียวจูต่างหลายเขาเป็นตะเปเจ้ามาหลายหมื่นหลายเหงยาวอีตั้งลองอันเขาตั้งเสียงตั้งหลงแห้งใหญ่ในตั้งอันกูยำปิ้งยับตราเจ้าฐานหืนนั่นอยู่อ้อเขาเลยยินลองอ่านเมื่อสั่งสอนสุ่งมาปานกวนเมียวจูตั้งหลายเจออันอยู่นายเกก้นต่างเจอต่างเคอนั่นให้เขาเวเปตราโมชีอีตังลูกหลังเขาอำโลกคำเอามังลาปัดไปนางแหลตักอำเลยกำจ้างจอมทุ่งผิงเขานั่นว่าไหนยาวลองอันเมื่อฮอดเผียวมาในโกนำหน้าตีเลยยินเต้แหลจู้ตุมายาวเปิ้นไหนแหลตีเลยเฮ็ดเจอหนังหืออันเฮาขายให้เมื่อเฮ็ดในจ้ามตีเฮาในมีก้นสีก้ออันตึงกะตี้เสียจ่าอยู่นั่นอ้อกว่าเขาป้าจอมในตั้งอันเฮ็ดมังกลาอันให้ตูไลหมดจังนั่นแหละคำปันเงินปูนตั้งหลู่เขาให้เขาทาหูเขาเสียกามโปเฮ็ดเจอหนังนั้นเจิงก้นตั้งหลายตักหู้ลองอันเขาเงาอันเขาไลยินลองอันเมื่อสั่งสอนนั่นเป็นอันอำมันอำแมนอีตังเขาตักหู้ลองอ่านตัวเมื่อไปจอมตราโมชีเลกำจังอยู่นั่นอ้อปุนก้นต่างเจอต่างเคออันอยู่มาเจอนั่นจ้ามเฮาโปไลปันลีกว่าลองอันเฮาพร้อมใจกันเลว่าเขาอ่ำไลกินตั้งกินอันต่างปันตามปันภายนาหุ่นหางสร้างทู่ตั้งเลือดสีเจอสีเมียวตั้งเนื้อตัวสัตว์อันไลขำเย็นคอตายอีตั้งเขาตักไลเวเป็ดกามีสู้อันอำตรานั่นว่าไหนยาวว่าหนังไหนโอเปื้อไหนจางสาโปลูห้องเอาเขาแลวันเมื่อผูกเขาเฮ็ดมังกลาอันมดจางพมรวยกันโอลื่นนานมันเข้ากันไหนจ้องปิกมันเจ้าสั่งดัดลองอ่านเขาเฮ็ดให้ตัวมดจางตักเจวันไหลนั่นแลวันอันเจนานให้ไหลเฮ็ดตั้งลูปุนเขาก็ไหลก็นานหังไผ่หังมันนั่นไว้เสียโอเมื่ออ่านจำตักเจ7 วันนั่นจึงก้นเมียวจูกำพองอันลูกเสกติเมืองอาชีมาเจอนานหันสาโปลูกันไหนจ้องปิกมันเจ้าโอเขาจังตึกโยงหมู่ก้นตั้งเสียงตั้งหลงแหล
ที่เอาชาปอลูเสียยาวเป่าเชียนแหลลาดว่าคนมิวอิสราเอลเขาเว้ยช่วยแถมเฮาสิกรรมก็ไหนเป็นกวนอันเดกว่ากูตีกูแดนสั่งสอนปันให้กูเกาะกูกนเฮ็ดคัดกันทั้งคนมิวอิสราเอลทั้งสราโมสีอีทั้งจองปิกมันเจ้าในอเลยเสินั้นมันยังเอาคนตั้งเจอตั้งคือส่งเข้ากันในจองปิกมันเจ้าเฮ็ดให้ฐานะที่มุดจังในกูกึกว่านางนายเขาว่านางนายก็เปื้อเขายำลายหารตะรอพิมก้นเวงเอแพดนานมีอยู่ลวยกันตังชาปอลูกันในเวงเลเขาทางชาปอลูเอาก้อนนั่นส่งเข้ากันในจ้องปิกมันเจ้าตั้งอันยุงยังอุ่นหมอจอดกว่าตั้งเวงเลก้นตั้งหลายอ่อนกันเลียนมาที่เอาชาปอลูเสตืดจันออกกว่ากันนอกจ้องปิกมันเจ้าเสียยาวอึดพักหูไว้กำเดียวเมื่ออ่านหมู่คนตั้งหลายจำหาเอาไตชาปอลูอยู่นั่นเจิงลองตั้งอันยุงยางอ่นหมอกันในเวงเยรูซาเล็มตั้งเวงนานพอถึงหูเจ้าก้อนตับซึกอันอุบก้นซึกโรมาเฮงหนึ่งนั่นกว่าเจ้าก้อนตับซึกนั่นห้องเอาขุนซึกกำพองตั้งก้นซึกตั้งหลายกำเดียวเสียยาวเลียนลงกว่าจูกาตีหมู่กนเจอนั่นเมื่ออ่านเขาหันมันเลียนลงมาลวยกันตังลูกซึกเจอนั่นเจิงเขายังอ่ำป้อเยี่ยนชาปอลูแหลกึดอยู่เจ้าก้อนตับซึกนั่นจังกว่าจำแลที่ยอบเอาชาปอลูเสียยาวปงอามิงให้เอาเจิกเล็ก2 เซนมัดไว้ยาวจางถามเดว่าก็ในเปลี่ยนผู้หลามันเฮ็ดผิดกะสังยาวว่านังไหนก้นอันจู้อันตุมกำพองเป่าลาดเยเจอกำพองเป่าลาดเยเมียวเปออันมีความไหลเจอไหลเมียวแลเจ้าควันตับซึกนานอ่ำจังหู้อันมานอันแมนไหลเย้าจางปงอามิงให้ก้นซึกมันเจอนานเอาชาปอลูกว่ากันในตับเสียเมื่ออ่านเขาฮอดถึงโคไหลกว่านั่นจึงก้นอันจู้อันตุมเจอนานเข้าจำหน้าหลงหลังต่อถึงฮอดท่านปอลูกซึกเขาไล่หอบเอาชาปอลูกกว่าก้นตั้งเสียงตั้งหลงจอมมาเสียยาวห้องเสียนเลว่าเอามันไตตาว่านางนายอยู่ชาปอลูนานเมื่ออันจำตักเข้าตับกว่าเจิงถามเจ้าก้อนตับซึกนั่นเลว่าจองเกาคาลัดความตัวเจ้าคุณไรคาฮือว่านางนายเลมันขึ้นลาดเลว่ามือหมอลาดความกริกฮือปอเป็นเจอหนังนายเจิงมืออ่ำใจก้นอียิปต์อันดุกเพิ่นเมืองมือป่วนมานั่นอ่อนหูก้นสีเหงออกกว่ากันนายเถินนั่นฮือว่านางนายชาปอลูกขึ้นลาดเลว่าเกาคาเป็นก้นเมียวจูจากที่เวงตาสู้เมืองกิลีกี้คาเหลเป็นก้นเวงจีเสียงใหญ่นั่นก็หนึ่งเฮ็ดเจจูปันอขว้างให้เกาคาไลลาดต่อก้นเจอในเสกำคาว่านางนายเจ้าก้อนตับซึกปันอขว้างตีมันแหลชาปอลูจุกอยู่กาเหนือโคไหลเย้าจางแหนมือให้ก้นตั้งหลายอยู่ติดเมื่ออันเขาติดเย็นกว่านั้นมันลัดต่อเขาในภาษาความเฮบแรแหลว่าจามตะมานเจ้าอาคารหลงเศร้า2พ่อแม่พี่น้องตั้งหลายเขาเว้ถ่อมยินตั้งอันเกาคาตักลัดเขตูเจ้าเก่าภายนาชูต่อเหลียวในเสกำคา
ว่านางไหนเสียแลเมื่ออันเขายินมันลาดในภาษาเฮเบรนั่นจึงเขายิงแค้นเตียดเย็นกว่าหน้าหลงหลังแลชาปอลูสืบลาดแลว่าเกาคาเป็นคนเมียวจูจากที่เวงตาสู้เมืองกิลิกีเลใหญ่มากในเวงเยรูซาเล็มอัมกาไล่สวนเอากะตีสลากามเลละคาโอเกาคาไล่ขามเอาเนอุปติตรากาอันปูโปเฮาสั่งสอนสุงมานั่นเสชาลีงามเสเลใจจับไผ่พระเป็นเจ้าเหมือนกันตั้งสู่เจ้าตั้งเสียงตั้งหลงอันมีอยู่กะตีในวันมือในนั่นเกาคานิกจากเงียนเชเขาเจออันเขาจอมผ่าชาตราเจ้าในนั่นคาเย้าเกาคายังที่มัดเจียมยิงเจียมใจเหลเอาเขาขังกันในถ่องเย้าจ้าเจียมขุนยิกโปรเฮกอีตังขุนลุ่มตั้งหลายขามซักสีลองอันเกาคาลาตีจือตีใจนั่นไลอยู่คาเกาคาไลขามเอาลิกตีเขาอันเตรียมปันกว่าตีปีน้องกวนเมียวจูตั้งหลายนั่นเฉยเย้าขึ้นกว่ากดีเวงตมัดสกัดปูนไฮไลที่เอาก้นเข้าผ่าชาในเจออันมีอยู่ในเวงนั่นเฉเลส่งกว่ากดีเวงเยรูซาเล็มไฮไลจีอย่างปันต่ำเขายามมือเกาคายังตึกจอมตังกว่าเลจำตักหอดถึงเวงตมัดสกัดนั่นขิงกังวันเตียงเย้าเลอันเลี้ยงอันเฮนาลูกเสกตีกลางหาวท่องเลี้ยงเลียบหับเกาคากำเหลียวคาเกาคาล่มตกอบปุบก็เหนือลิ้นกว่าเลและยินเสียงอันลาโตเกาคาเลว่าโซลูเวเฮ็ดสังเลเมื่อนิกจากเงียนเชเก่าเจอหนังหือว่าหนังไหนเกาคาโกถามเลว่าเจ้าเฮาเป็นผู้เลอคาว่าหนังไหนเลมันเจ้าขึ้นลาดเลว่าเกาเป็นเยซูกุนเวงนาจแรดอันเมื่อนิกจากเงียนเชนั่นเย้าว่าหนังไหนกวนเจออันป้าจอมเก่าคาเจอนั่นไล่หันอันเลี้ยงนั่นเฉโกเขาอ่ำไล่ยินเสียงความเจ้าอันลาดโตเก่าคานั่นเมื่อนั่นเก่าคาเล่าลาดเลว่าเจ้าเก่าคาจักไหลเฮ็ดเจอหนังหือว่าไหนเลเจ้าพระขึ้นลาดตีเก่าคาเลว่าลูกเลเขากันในเวงตมัดสกัดตาตีนานตักลาดปันกูเจอกูเปิงกาอันพระเป็นเจ้าคานไว้ปุนอันเมื่อตักไหลเฮ็ดเจอนั่นอยู่ว่าหนังไหนกว่าปือแห้งสายอรองอันเฮเลี้ยงนั่นเดเกาคาตาหมอดกว่าเสียเย้ากวนอันป้าจอมเกาคาเจอนั่นจุงมือเกาคาเขาเวงตมัดสกัดกว่าก็ในเวงนั่นมีคนก้อนหนึ่งอันไรจืออานานีอันเป็นก้อันจังมนเปียวในวัดพระเป็นเจ้าจังกำจังจอมหนังปิ้งหยาบตราเหลมีกุ่งสลีกะตีในกนเมียวจูตั้งเสียงตั้งหลงก็ในเวงนั่นมันมาจูเก่าคาจุกอยู่หิมเก่าคาเหลลาดว่าน้องเก่าโซลูให้ตาเมื่อขึ้นหันไหลตาว่าหนังไหนเหลย้ำมือนั่นกำเหลียวหมากตาเก่าคาขึ้นหันมาเหลมุงต้วยหนามันมันลาดตีเก่าคาเหลว่าพระเป็นเจ้าปู่หมวนเฮานั่นลึกเอาเมื่อไฮไลหู้อลูโตพระเป็นเจ้าอีตั้งไฮไลหันเจ้าเยซูเจ้าอันชื่อโตอีตั้งให้เมื่อไลยินเสียงความอันออกซบเจ้านั่น
ลองมันจำเมื่อตักไหลเป็นชักสีปุนมันเจ้าเหลตักไหลหมอกลาดกาอันเมื่อไหลหันกาอันเมื่อไหลยินเจอในตีกูก็กูก้นต่อเหลียวในก็เฮ็ดสังเลเมื่อไปอยู่หึงหนังหือลูกเหลขามเอามังกลาปฏิจามเทเหลให้อเปียดเมื่อไหลสุกปอดกอบลุยตั้งอันเฮ็ดชุดต้องปรารถนาตีมันเจ้านั่นตาว่าหนังไหนเกาคาขึ้นเมื่อจูตีเวงเยลูสแลมเชยาวยามเมื่ออันเกาคายังชุดต้องอยู่กันในจองปิ้งหมันเจ้านั่นเจิงเกาคาไลปยาติกนามิกในนั้นเกาคาไลทบหันเจ้าพระเหลมันเจ้าลาตีเกาคาเลว่าเมื่อเฮ็ดขันเฮ็ดเพอให้ไลออกเชกดีเวียงเยลูสแลมกว่ากำเหลียวตาลองมันจ้ำก้นตีในตักอ่ำขามเอาความอันเมื่อขามซักสีลองเก่าในว่าหนังไหนเกาคาขึ้นเหล่าลาดเลว่าเจ้าเฮาตีคาลวงอันเกาคาเขาจะลอบโหตราเหล่าเสเลที่เอาเขาเจออันอยู่มัดเจ้าเฮาตั้งหลายโป้เยี่ยนเขาเลเอาเขาขังถ่องไว้เจอนั่นเขาหู้อยู่ลีคาย้ำมืออันก้นขำซักเสเจ้าเฮาอันเป็นสเถพานเลยขำตั้งอันเอาตายนั่นโกตูเกาคาจุกอยู่กัดดีนันเชยาวจวมเจอถูกใจลองอันมันเลยตายนั่นเกาคาไปโคเลี้ยงปันเขาเจออันเอามันตายนั่นอยู่คาว่าหนังไหนเจ้าพระช่ำลาดเดวากว่าต้าเกาตักปล่อยใจเมื่อกว่าไกลตีอันกวนต่างเจอต่างเคยมีนั่นว่าหนังไหนมีอัมมิงว่าหนังไหนกวนเจอนานถ่อมความมันต่อถึงหอดท่านนั่นเสียาวอ่อนการกิ้วเสียงห้องเป่าเชียนแล้วว่าคนเจอหนังมันไหนเอาไตเปเสกันเนเมืองไหนตามันนำจุลีอาสังลิบิกวยว่าหนังไหนเขาอ่อนกันเป่าเชียนอยู่เอาโคเล้งทิ่มขึ้นเหนือหัวเขาอยู่แลเขากำพองเอามุนลีนปืนขึ้นกันเหนือกังเหาอยู่เจ้าหนังนั้นเมื่อนั่นเจ้าควันตับศึกโรมานั่นโกงอามิงให้ก้นศึกมันตั้งหลายเอาชาโปลูเข้ากว่ากันไนตับแลสั่งลาดให้เขาโป้แย่นเจ็ดเชต้วยลองอ่านเฮ็ดสั่งแลก้นเมียวจูตั้งหลายท่านโป้เป่าแชนอยู่เจ้าหนังนั้นนั่นเกวกาย้ำมืออ่านเขายังตึกมัดผูกมันปูนอันตักโป้เย็นมันอยู่นานชาโปลูลัดตีตับมูอ่านจุกอยู่กัดตีนันเลว่าตีโกนโรมาก็หนึ่งนั่นยังอ่ำจัดถามจอมหนังตราโรมาเลสูโป้เย็นไหลฮือว่าหนังไหนตับมูนานยินเสียยาวกว่าจุกติเจ้าควันตับซึกแหลถามว่าตักไลเฮ็ดเจ้าหนังหือคาก็ไหนเป็นคนโรมาว่าหนังไหนเจ้าควันตับซึกนั่นก็มาจูติชาโปลูแหลถามว่าดาดูจ่องเมือเป็นคนโรมาฮือว่าหนังไหนแลใจคายาวว่าไหนชาโปลูขึ้นลาดเจ้าควันตับซึกก็ลาดแหลว่าเกาปันเงินนำหน้าแหลจังไรเป็นคนโรมาก็หนึ่งว่าหนังไหนแลชาโปลูขึ้นลาดแหลว่าเกาคาไนเป็นจอมจัดที่ว่าหนังไหนเมื่อนั่นกนเจออ่านอังตักเจ็ดทำชาโปลูนานหนออกเสกตีมันกว่ากำเหลียวเล
เจ้ากวนตับซึกก่อเมื่ออันไลหู้ลองอ่านซาโปลูเป็นคนโรมาก่อหนึ่งซ้ำไลเอาจึกเล็กมัดผูกเมียนคนโรมานั่นเจิงมีตั้งอ่านกูแหนาหลงหลังโอเจ้ากวนตับซึกใครหู้อันจืออันเจ้ากอบลองสังแลคนเมียวจูตั้งหลายต่างอาเปียดเหนือซาโปลูทันในนั่นแลวันเมื่อผูกมันแก่ปันจึกเล็กกาติซาโปลูเสียยาวปงอามิงให้ยิกปลอเหกหลงตั้งหลายอีตังขุนลุ่มหลงตั้งเสียงตั้งหลงจู้ตุ่มกันเสียแลห้องเอาซาโปลูมาจุกกะตีไผ่นาเขาอตะมันเจ้าอาคันหลง23ชาโปลูก็แยกตัวขุนลุ่มหลงเจอนั่นเจเสียแลลาดว่าปีน้องอิสราเอลเขาเวในหลวงตั้งอันเฮ็ดวาดพระเป็นเจ้าในใจอันหู้ตูเจ้าเก่าเขาคาในยังอำตังอแปดตูเจ้าเก่าเหลวองเฮ็ดอยู่ต่อวันเมื่อในคาอว่าหนังไหนอเมื่อนั่นคุณยิกโปรเฮกอานานีปันอามิงตีเขาเจออ่านจุกอยู่ตีหิมชาโปลูนานให้เขาตบศพมันชาโปลูก็ลาดเดว่าเมื่ออันเป็นเหมือนหนังผาช่างอุดอันตาถุนเผือกในเว้พระเป็นเจ้าตักจบยันเมื่อเมื่อหนังกะตีนั้นให้ไลเจ็ดถามเขาจอมหนังตรากุยกาเมื่อเฮ็ดคัดกันตั้งตราเหลที่อย่างให้ไลโป้ยันเก่าว่าหนังไหนกวนเจออ่านจุกอยู่หิมชาโปลูเจอนานลัดตีมันแลว่าเมื่อเซซ้อมขุนยิกปลอเฮกพระเป็นเจ้าฮือว่าหนังไหนแลชาโปลูก็ลัดแลว่าปีน้องอิสราเอลเขาเวเขาอำหู้ลองอันมันเป็นขุนยิกปลอเฮกคาอันจำไว้ในจำลิกเลวาจำเมื่อดักอำไลเช่ซ้อมคุณอันอุปเปิงกวนเมียวเจอคือเมื่อว่าหนังไหนมาเย้าว่าหนังไหนเมื่ออันชาโปลูผู้หันลองอ่านขุนลุ่มเจอนานกำพองเป็นเกิงจัตุแกกำพองเป็นเกิงผลิแชนั่นเจิงมันเป่าลาดกาตีลุ่มลงแล้วว่าพี่น้องอิสราเอลเขาเวเขาข้าเป็นกวนเกิงผาริเชก็หนึ่งเหลเป็นลูกใจกวนผาริเชเขาข้าเลยขำตั้งอันจะถามกตินายก็เปิดมีตั้งอันมุงทามวงทาลองอันเขาเจออันตายเย้านั่นตักลูกขึ้นลิบนั่นขาเย้าว่าหนังไหนเมื่ออันมันลัดเจอหนังไหนนั่นเจิงกวนผาริเชตั้งกวนจัตุแกเจอนั่นก็หนึ่งแหลก็หนึ่งตอบเถงกันแลหมู่คนตั้งหลายผัดแพ้กันกว่าลองมันจามเกิงจัตุแกเขาว่าตั้งอันลุกขึ้นลิบอามีตะมานกังเฮาอามีใจวิญญาณก็อามีว่าหนังไหนเกิงพาริเชเขาจามยุ่มลองตั้งสามเปิงในกำนานเสียงอันเป่าอันแสนตอบเถงการยิงแค้นแห้งมาแหลชาหมอจำธรรมาในเกิงพาริเชเขากำพองลูกจุกตอบเถงแห้งหนาแล้วว่าเขาอ่ำทุบอาแปดโกในลาที่ใจอยู่เต้ใจวิญญาณอำนั้นก็ตะมานกังเฮาไลลาโตมันเตยาวว่านางนายเมื่อนั่นตั้งอันตอบเถงการยุงยังม้าหนาลงหลังเลเจ้ากวนตับซึกนานกูเขาตักตึดจันชาโปลูกขาดเปลี่ยนปอดเปลี่ยนตอนกว่าแลจังปงอามิงก้นซึกมันตั้งหลาย
เข้ากว่าหิมเอาสาปอลูออกเสกันในแก่เขากว่าส่งตีนในตับเสโอในคืนวันเมื่อผูกนานเจ้าพระป่อมาหิมสาปอลูแหลลาดว่ามีใจอันหัดหันตามือคำสักเสปูนเก่าในเวงเยรูซาเล็มในยาวเหมือนนางนั้นมือตักเลยกว่าเฮ็ดเจอนางไหนก็ในเวงโรมาลูก่อนว่านางนายคิงโหนาววันเมื่อผูกนานคนเมียวจูกำพองจู้ตุ่มกันแลพร้อมใจกันเฮ็ดติกทานกะติตีตัวเจ้าเก่าแลว่าปอเฮาอำไปไล่เอาปอลู่ไตเจิงตักอำกินตั้งกินเสอิดว่านายเขาเจออ่านเฮ็ดมุกเฮ็ดจุมเจอหนังนั้นนั่นมี40เหลือเขาเข้าจูตียิกเพราะเฮกหลงอีตังตีก้นอันเป็นแก่เป็นโหตั้งไหลแหลเล่าลาดว่าเฮาคาในเฮ็ดเต็กท่านกินที่ตูเจ้าเก่าเลยว่าป้อยังอำไปไล่เอาป้อลู่ไตเจิงตักอำกินตั้งกินสิอิดว่าหนังไหนคายาวเปิ้นไหนเลสู่เจ้าตั้งคุณลุ่มหลงตั้งหลายอ่อนกันเข้าเล่าย้อนที่เจ้ากวนตับซึกให้มันเจ้าเอาป้อลู่มาจูสู่เจ้าแลเฮ็ดเจอหนังหังตักจัดทำต้วยให้ไล่ยิงแค้นผู้ลองมันลีงามนั่นสีกำขาโจอันมันนำไปฮอดถึงกะตีในนั่นเฮาคาตักไปแฮนไว้ให้ไล่เอาตายว่านางนายเมื่อนั่นหลานใจปอลูยินลองอ่านเขาเป้าลอมอยู่กลางตังเจ้าหนังนั้นนั่นเสียยาวเขากันนายตับแลหมอกลาติชาปอลูอันเป็นหน้ามันนั่นชาปอลูจังห้องเอาตับหมูก้อหนึ่งแหลลาดว่าอ่อนก้นหนุ่มก้อในเขาจูเจ้าก้อนตับซึกเสกามมันมีลองตั้งอ่านตักหมอกลัดเสเจอเสเปิงว่านางนายตับหมูก่ออ่อนมันกว่าเขาจูเจ้าก้อนตับซึกแลเล่าลัดว่าปอลูก้นทองนั่นย้อนให้เก่าคาอ่อนก้นหนุ่มก้อนในเขาจูเจ้าเฮาเปออ่านมันมีลองตั้งอ่านตักหมอกลัดเสเจอเสเปิงตีเจ้าเฮาว่านายว่านางนายเจ้าก้อนตับซึกก่อยิบจุงมือก้นหนุ่มก้อนนั่นกว่าจูตีอ่านมีก้นนั่นเสียยาวถามว่ามึงมีลองตั้งอ่านตักหมอกลัดกาสังตีเก่าว่านางนายก้นหนุ่มนั่นเล่าลาดแลว่าก้นเมียวจูอันมีอาณาตั้งหลายพร้อมใจกันให้ไล่เข้าจูเจ้าเฮาวันเมื่อพุกแลตักย้อนเอาโปลูอันเป็นหน้าเกาคาลงกว่ากะตีลุ่มหลงปุ่นแลเฮ็ดเหมือนหนังหังตักจะทำตุยให้ไล่ยิงแค้นหูลองมันลีงามนั่นคากวยกาอย่าไปจ้อมความเขาเสกามคามีก้น40เหลือตักไปหลอมมันไว้อยู่กลางตั้งคาเขาเฮ็ดติ๊กฐานกะตีตีโตเจ้าเก่าเลยว่าโปเฮายังอำไปไล่เอาป้อลู่ตายเจิงตักอำกินตั้งกินเสียอิดว่านายเขาไม่แฮนตันไว้ให้ไล่เฮ็ดเจ้าหนังนั้นแลต่อเหลียวกวยไปทาก้อมอันเจ้าเฮาตักหับตุ้งเอานั่นอยู่คายาวว่านางนายเจ้าก้อนตับซึกก่อสั่งลัดตีก้นหนุ่มนั่นแลว่าลองตั้งอันมือลัดตีเก่าในอย่าไปหมอกลัดตีผู้เหลอว่านางนายเมื่อน่านเจ้าก้อนตับซึกห้องเอาตับมูมัน2ก้อแหลลาดว่าเมเห็นคนซึก2ปากรวยกันตั้งคนซึกขี่ม้า70ก้อตั้งคนซึก26 2ปากก้อให้ไล่กว่าจูตีเวงเกษรีคำในเก่ามองตาเอามากำพองปันป้อลู่ตักขี่แหลอ่อนส่งกว่ากะตีขุนเพลิดล่งดีลอดดีตาว่านางนายเจ้าก้อนตับซึกเตรียมลิกอันนี้ข้อความ
ลาดวาจาม เกาคากะลอติลูซีมีตั้งอันนับยามเสเลลาวลัดปันยินกว่ากะตีขุนพิลิปอันใหญ่แมดนาคาออให้เจ้าเฮาอยู่ลีกินวันเสกามโดยกวนมิวจูเขาที่เอาก้อไนแหลอ่างตักเอาตายออเกาคาหู้ยินลองอ่านมันเป็นกวนโนมาก้อหนึ่งแหลเกาคาเอากวนซึกเกาคาตั้งหลายกว่าเกเสเอามันคาออเปออันเกาคาใครหู้ลองกอบอาแปดสังแหลเขาเฮ็ดอามูใส่มันนั่นเกาคาเอามันกว่าส่งกะตีลุ่มหลวงเขาคาออเมื่อนั่นเกาคาไลหู้หันลองอ่านมันมีอาแปดอันเถิกตายนั้นอาแปดอันเถิกตกถ่องนั่นออเขาเฮ็ดอามูใส่มันอันจับเสียงกันตั้งอันตอบเถียงกันลองภาษาตราเขานั่นกวยออเมื่ออันเกาคาไลยินลองอ่านเปิ้นจำเอามันตายนั่นเจิงเกาคาจะให้เอามันกว่าส่งจูที่เจ้าเฮากำเหลียวคาออเกาคาสั่งรัดที่เขาเจออันเฮ็ดอามูใส่มันนั่นกว่าเราลาดกะตีไผหน้าเจ้าเฮาคาออว่านางนายออเปอไหนแลกวนซึกตั้งหลายเฮ็ดจอมอามิ่งนั่นแลคำนั่นกำเหลียวเขาเอาชาปอลูกว่าส่งฮอดถึงเว้งอันตีปตรีโอวันเมื่อผูกตับตินตั้งหลายขึ้นเมื่อจูในตับแลปล่อยกวนซึกตับมากว่าลวยกันตั้งมันโอเขาเจ้านั่นเอามันกว่าส่งถึงเว้งเกสรีเสียยาวเอาลิกนั่นอับปันตีขุนแลเอาชาปอลูอับปันในมือมันเจ้าเสียโอขุนนั่นพัดอันลิกเย้าจังต้องทำลองชาปอลูเป็นก้นเมืองไหลนั่นโอเมื่ออ่านมันเจ้าไหลหู้ลองอ่านมันเป็นก้นเมืองกิลิกีนั่นเจิงมันเจ้าลาดเลว่าเมื่ออันเขาเชื่ออันเฮ็ดอามูใส่เมื่อนั่นพอดมาจึงเกาตักถ่อมเอาลูกก่อนอ้อว่านางนายเสียยาวขึงปองให้ชาปอลูคำตั้งอ่านเปิดทิ้งในวังหอขุนนั่นเสียโอตมานเจ้าอาคารหลวงเศร้าชีไว้นั่นหาวานขุนยิกโปรเฮกอานานีอีตั้งก้นอันเป็นแก่เป็นโหกำพองตั้งผู้แก่ความอามูในลุมอันไลจือเตระตุรูเขาลงกว่าจูตีเวงเกสรีแหลเขาจูกติขุนเพริตเสียยาวเราต่างอามูใส่สาปอลูอจังห้องเอาสาปอลูมาเสียแลเตระตุลูก็เราลาดความอ่านต่างอาเปตติมันแหลว่าจามเจ้าอันมุนใหญ่นาคาเฮ้ยกบเลยกุ่งมุนปิญญาเจ้าเฮาแหลเฮาคาไลอยู่นิมลีหึงหน้าเลสังกบเลยกุ่งมุนเจจูอันเจ้าเฮาปองเฮ็ดปองแม่วันเมืองลีงามหน้าเลสังไหนกูเจอกูเปิงกูตีกูแหลนเฮาคาหับตุ้มเอาตีคาแหลเจจูเจ้าเฮาใหญ่นาคาออเกาคายังอ่ำไขย่ายกเจ้าเฮาหึงหน้าแหลแค้นโตเจ้าเฮาอิลูเย็นคำทอมยินความอันเกาคาตักลัดอิดอ่อนหนึ่งในเสกำตีคาออเฮาคาทบหันลองอันก็ในเป็นคนยากคนเก่าคนอันตึกยุงคนเมียวจูตั้งหลายกูตีกูแหลนให้ยุงอุ่นสานคัดแหลเป็นคนอันอ่อนโหกันในเขาเจออันเขามุกจุมคนเวงนาจเรตนั่นติคาออมันยังอังเฮ็ดให้จ้องปิกมันเจ้าโกเกกแหลเฮาคาตีเอามันเสียาวอังตักจีอย่างจอมทุงตราเฮาคาออกวยกาเจ้าควันตับซึกลูซีมาเสียแหลหิมเอาตัวมันกว่าในมือเฮากว่าแหลปงอมิงให้เอาอมูในร้อยอับปันตีเจ้าเฮาติคาออโปเจ้าเฮาจะทำก็ในเจิงตัวเจ้าเฮาตักไลหู
ลองตั้งอันเฮาคาตั้งอาเปียตีมันตั้งเสียงตั้งหลงลีงามคาออว่านางนายอกวนเมียวจูเจอนั่นก็ลาดแลว่าความมันนายมันแมนคาว่านางนายเมื่ออันขุนเพลิดเนมือตีชาปอลูให้มันลาดเนเลชาปอลูก็เล่าลาดแลว่าเกาคาหู้ลองอันเจ้าเฮาเป็นก็อันไลอุบเปิงกวนเมียวในปีเมืองนำหน้าเย้าเหลเกาคามีตังอันจวมเชอหัดหันให้ไลเล่าลาดความอันเกียดเคตูเจ้าเก่าไผนาเจ้าเฮาคาอกาหนังอันเจ้าเฮาสืบผู้จอมไหลนั่นมือป่วนมาอ่ำหึงเส12 วันนั่นเกาคาคืนกว่ากะดีเวงเยรูซาเล็มแลเฮ็ดวัดพระเป็นเจ้าติคากวนเมียวจูเจอในอำไลหันเกาคาตึงปังเถียงกันตั้งผู้เหลาเสโกเสกนกะไหนจองปิกมันเจ้าอำไลหันเกาคาตึกยงจูเอาก้นเสโกเสกนให้ยุงอ่นโมเมกะไหนจรอบโหตราอำนั้นกะตีเสเหลียนกะในเวงนั่นคาเหมือนหนังนั้นเขาอ่ำจังเนปยาชักเสตีอันเขาต่างอแปดเกาคาเมื่อเหลียวในไลคาในวันนั้นเสโกเกาคาหับขามตีเจ้าเฮาลองอันเกาคากู้ก่วยถาวราพระอันปูมวนเฮาคากู้ก่วยนั่นกำจ้างจอมภาษาตราอันเขาว่าภาษาตราอันอำจืออำใจนั่นคาหรือเชนั่นเกาคาอยู่มัดกาอันแจมไว้กันในจามปิงญาตราอีตังจามโปรแพทตั้งหลายติคาเกาคาอิงปึงพระเปลี่ยนเจ้าเหลมุงทามองทาเหมือนกันตั้งอันเขามุงทามองทาอันว่าก้นตั้งเชียงตั้งหลงเจียมก้นดีเหลก้นจ้าตักลูกกระตั้งตายขึ้นดิบมานั่นเปื้อไหนเหลเกาคาคัดใจจูจ้าให้ใจอันหู้ตูเจ้าเก่านั่นกลางหลอดตั้งอันต่างอแปดไผ่นาพระเปลี่ยนเจ้าอีตั้งไผ่นาก้นอยู่ตาเชลื่นเชอันออกเชเวงเยรูซาเล็มกว่าปีเมืองหึงเย้านั่นเกาคาป้ามาเงินหลู่ให้ไล่แพ้แม่งปันตีก้นเมียวเกาคาอีตังให้ไล่เฮ็ดตั้งหลู่ตีพระเป็นเจ้าคาเมื่ออันเกาคายังตึกเฮ็ดเจ้าหนังนั้นกันในจองปิ้งหมันเจ้านั่นเจิงเขาทบหันเกาคายังมีอยู่รวยกันตั้งหมู่ก้นมีจังอันเฮ็ดโอนเอ็นโมเมกะสังเลเฮ็ดว่าตั้งอันให้โตหมดเสาอยู่กล้วยนั่นเมื่อนั่นมีกวนเมียวจูกำพองอันลูกเสกตีเมืองอาชีมานั่นจังเฮ็ดตั้งอันยุงยังโอนโมคาพวกเขามีตีตักต่างอแปดเต้เจิงตูเขาลีมาเหล่าลาดกะทีไผ่นาเจ้าเฮาคาอำนั้นก็ให้เขาเจออันมีอยู่กะทีในผุยเนอแปดอันเก่าคาไลเฮ็ดแม่นนั่นเสกำตาหรือเสความคอหนึ่งอันเก่าคาจุกกะทีไผ่นาเขาก็ในลุ่มหลงเสเลห้องแสนเลว่าเก่าคาไลขำตั้งอันจะทำจีอย่างวันเมื่อไนเปลี่ยนก็เปือเก่าคาอยู่มาดตั้งอันก้นตายลุกขึ้นรีบว่าหนังไหนเมื่อนั่นขุนเพลิดก็อันไลหู้ลองภาษาตรานั่นลีงามเย้านั่นเจิงยกชิมปังกุมอันจีอย่างตราแลว่าเมื่ออันเจ้ากวนตับซึกลูซี่ลงมาจังเกาตีเจ็ดอมูในแทงลูก่อนว่านางนายมันเจ้าจังปงอามิงตีขุนซึกให้เอาชาปอลูก
กว่าเป้าทิ้งไว้อยู่หลีอย่าให้มันไหลอยู่กิดอยู่หยาบอีตังปานอักขว้างให้ก็แสมันตั้งหลายไล่มาเฮ็ดเล่งเฮ็ดหลูกาอันมันโหลนั่นลื่นนั่นหึงนานขนพิริตตังเมมันนางตรุศิลาอันเป็นคนเมียวจูห้องเอาชาปอลูมาเสียยาวทอมเอาความลองตั้งยุมมัดเจ้าเยซูคริสต์เมื่อชาปอลูฮอลาตราตั้งซื้อต่อตราตั้งชุกโตเจ้าเก่าอีตังตราตั้งจีอย่างตักหอดมาวันหนึ่งนั่นเจิงขุนเพลิดโกนาหลงหลังแหลลาดว่าโตเหลียวในปอกกว่าลูกกวนตาเมื่อไหลโปเก่าตันกวนเก่าจังตีห้องเมื่อแทงว่านางนายมันเจ้ามุงมองชาปอลูตักปันเงินสู่เงินลาบให้ตัวเจ้าเก่าไล่ลอดแหลกำห้องมาอุบกุมมันเจ้าลื่นนั่น2 ปีขุนปอกิพิดตูไล่ปูดเอาอาราขุนเพลิดนั่นเย้าแลขุนเพลิดนั่นใครคำเอาตั้งก้นเมียวจูเขาถูกใจนั่นแลเอาชาปอลูขึ้นใส่ทองไว้ตำมานเจ้าอาคันหลงเศร้าหาลื่นเสขุนพิดตูฮอดเผียวกะติเมืองนั่นเย้า3 วันเจิงมันเจ้าลูกเสกะติเวงเกสลีแลขึ้นกว่าจูเวงเยรูซาเล็มตีนานยิกปลอเฮกหลงเขาตั้งก้นแก่ก้นโหก้นเมียวจูเขาเอาอามูชาปอลูนานจ้อยตั้งตีมันเจ้าเขาตั้งลาวย้อนให้ขุนพิดตูเฮ็ดเจจูเอาชาปอลูมากะติเวงเยรูซาเล็มเปเขาจำปองให้ไล่เอาปอลูตายกะติกังตังนั่นขุนพิดตูขึ้นลาดแลว่าปอลูไล่ตกทองอยู่กันในเวียงกีสรีแลให้ก้นเก่ก้นโหสูเจอในจอมเก่ากว่ากะตีนันสีแหลต่างอาเปียดมันรองมันผิดเปิงนั่นตาว่านางนายขุนพิดตูอยู่ลวยเขาหมอก10 วันเย้าจางเมื่อกว่าตีเวงเกสรีในวันเมื่อผูกมันเจ้าขึ้นลุ่มจีอย่างตราแหลห้องเอาชาปอลูมาเมื่อชาปอลูเข้าหอดมานั่นจึงก้นเมียวจูเจอลูกเสกติเวงเยรูซาเล็มมานานล้อมหอบมันเสียแลต่างอาแปดนักหนาไหลเจอไหลเมียวเนสักเสลายเสอิดนั่นชาปอลูจามลาดความแขตัวเจ้าเก่าแลว่ากะตีเนอุปติตรากนเมียวจูเลสังกะดีจองปิกมันเลสังกะดีเจ้าหมุนใหญ่โคโนคำโรมาเลสังเกาคาพิษเปิงกะสังคาว่านางนายกวยกาขุนพิดตูนานใครคำเอาตั้งก้นเมียวจูเขาถูกเจ้าเจกใจนั่นแลจังทำชาปอลูแลว่าจองเมื่อใครกว่ากะตีเวียงเยรูซาเล็มแลคำจัดไผ่นาเก่ากะตีนันฮือว่านางนายชาปอลูก็ลาดแลว่าเกาคาจุกอยู่กะตีไผ่นาปลังจีอย่างตราเจ้าหมุนใหญ่โคโนคำกีชาจีเกาคาเทึกคำเอาตั้งจีอย่างในคากาหนังเจ้าเฮาหู้หลีงามนั่นเกาคาพิษเปิงก้นเมียวจูเขาเสอิดคาสังเกาคาเฮ็ดอาแปดทึกขามตักไลตายเจิงเกาคาเล่าย้อน
ให้ไหลหลอดกวยกาสังว่าตั้งอันเขาต่างอเปียดเกาคาในอำจืออำใจเสียอิดเจิงผู้เหลอโกเอาเกาคาอาบในมือเขาไหลคาเกาคาย้อนให้ไหลขามแจดกะตีเจ้าหมุนใหญ่คุโนคัมกีสาคาอ้อว่านางนายอ้อเมื่อนั่นขุนพิษตู้ก่อไว้เสตึงปังกันตังก้นปันตั้งจำตั้งไหลเย้านั่นจึงลาดเลว่าเมื่อย้อนให้ไหลขำเจตีเจ้ามุนใหญ่ขุนหอคำเย้าเมื่อตักไหลกว่ากะตีเจ้ามุนใหญ่ขุนหอคำกีสาวว่านางนายอ้อลื่นนานอำปอหึงปอนานขุนหอคำอาการิปาตั้งนางปิรานิดฮอดถึงม้ากะตีเวงกิสรีไฮไลแว่เขาต้องตักขุนพิตูอเมื่ออันกึดเศร้าตีนานหึงตันนั่นจึงขุนพิตูเอาลองสาปอลูเล่าลาถึงขุนหอคำแลว่าตีในมีก้นก้อหนึ่งอันขุนเพลีดเอาใส่ทองไว้นั่นคาเมื่ออันเก่าคาขึ้นกว่ากะตีเวียงเยรูซาเล็มนั่นยิกเพราะเหกหลงก้นเมียวจูเขาตั้งก้นอันปิ่นเก๋ปิ่นหูเขาจ้วยต่างอมูเสอมันแหลเล่าลาดให้เก่าคาจีอย่างก้อนั่นกวยกาเก่าคาลาดเนลองอันก้นเมียวโรมาเฮาในโจอันก้ออันไลคำต่างอมูไปไล่ต่อนากันตั้งเขาเจออันต่างอมูตีมันนั่นแหละไล่อักขว้างอันลาดความเขตูเจ้าเก่านั่นจึงต้อนอาปันในมือผู้เหลอว่าไหนคาปื้อไหนแลเมื่ออันเขาฮอดถึงม้ากะตีในจึงเกาคายังคำซุ้มอคิงในวันมือพกนั่นกำเหลียวเกาคาขึ้นนังลุมอันจีอย่างตราแหลโปงมิ่งให้เอาก้อนนั่นมาเมื่ออันเขาเจอนั่นต่างเปียดมันลูกมาหลัดความนั่นเขาต่างเปียดอันเกาคาถางไว้นั่นคาอันเขาตั้งเสียงตอบเถียงลัดจานั่นจับแข่งกันตั้งภาษาตราเขาอีกเลยลองก้นก้อหนึ่งอันใดจือเยซูอันตายกว่าเย้านั่นกวยกาปอลูฮอลัดว่าเยซูนั่นอาศักดิบอยู่ว่าไหนคาเพื่ออันเก่าคาปอหูแจงลองเมียวนั่นลีแลเก่าคาถามตัวมันจังแค่ใครกว่ากะตีเวียงเยรูซาเล็มปุ้นแลขามเอาตั้งอันจีอย่างอมูในกวยกาปอลูซ้ำย้อนให้ไหลขำตกยันไว้ปูนอันเจ้ามุนใหญ่ขุนหอคำตักจีอย่างอมูมันนั่นกอบไหนเกาคาโปงมิ่งให้มันตกยันอยู่ต่อถึงฮอดวันอันเกาคาเอามันส่งกว่าจูตีเจ้ามุนใหญ่ขุนหอคำกีสานั่นคาว่านางนายขุนหอคำอาการิปาลัดตีขุนพิตูแล้วว่าตัวเขาใครชอบยินความมันดูก่อนว่านางนายแลขุนพิตูขึ้นลาดแล้วว่าเป้าถ่อมยินความมันในวันมือผูกสีกรรมว่านางนายในวันเมื่อผูกขุนหอคำอาการิปาตั้งเจ้านางปิรานิดมีตั้งมุนสรีอันยาวนาหลงหลังเลป้าตั้งเจ้าซึกหลงอีกตั้งก้นตนก้นโหกันไนเว้งตั้งหลายเข้ากันไนนาหอเสียเย้าขุนพิตูให้เอาสาปอลูมาขุนพิตูก็ลาดแล้วว่าขุนหอคำอากริกป้าอีกตั้งเขาเจออันมีอยู่เลยกันตั้งเฮาตั้งเสียงตั้งหลงเขา
ตัวก็ในคาลูกวนมิวจูตังเสียงตังหลงอันมีจ้าเจียมกติเวงเยรูซาเล็มอีกตังกติในจ้อยอามูเสามันแลต่างไว้ตีเกาคาสิแลเป่าแสนเลว่ามันถึกอาศักลิบแทงสีอิดยาวว่าไหนกวยกาเกาคาหันตั้งพิษอันถึกเอามันตายนั่นจอมการหนังอันมันย้อนให้ไล่ขามตั้งอันเจ็ดเสกตีไผ่นาเจ้าหมุนใหญ่ขุนหอคำตีสาจึงเกาคาตักไล่เอาสูงกว่าคาในว่านั่นสีก็เกาคามีลองตั้งอันตักเตรียมลองมันเต้เต้วาวาแลปันกว่าตีเจ้าหมุนใหญ่ขุนหอคำคาปืนไหนเกาคาจังเอามันมากตีไผ่นาสู่เจ้าหรือตอนหน้าเสปืนนั่นเอามันมากตีไผ่นาเจ้าเฮาคุณหอคำอากริกป้าคาสู่เจ้าแค้นต่อเจ็ดถามตัวมันปุนลองหนังหือเกาคาตักมีลองตั้งอันเตรียมดิกสีกำคาลองวันจำยังเนปยาเปียดก้นทองไหลลีงามแหลส่งก้นทองกว่านั่นถูกลีคาว่านางนายตำมานเจ้าอาคารหลงเศร้าหกเมื่อนั้นขุนหอคามอาการิปาลาติชาปอลูเลว่ามอมีอขว้างลัดปุ่นตัวเจ้าเก่าว่านางนายเลชาปอลูก็ยกมือมันขึ้นเสียเลลัดความอันแขตัวเจ้าเก่าเลว่าคุณหอคำอากริปาตีคาเวเกาคามาตัวเจ้าเก่ามีมังกลาลีนาก็เปือวันเมื่อไนเกาคาไลอขว้างอันลาดความเขตัวเจ้าเก่าอันก้นเมียวจูเขาจ้อยต่างอมูใส่เกาคาในกะดีไผ่นาเจ้าเฮาคาหรือตอนหน้าเชเปินก็เปิดเจ้าเฮาจังหู้จังหมอทุ่งผิงก้นเมียวจูเขาอีตังเมียวอันเขาต้องถามกันนั่นคาเปื้อไหนเหลเจ้าเฮาแค้นต่อมีตั้งใจอันเยื่นขามถ่อมยินความเก่าคาเสกรรมตีคาก้นเมียวจูตั้งเสียงตั้งหลงหู้ลองเก่าคาเจ็บมือเก่าคายังเรียกคาเขาหู้โจตาอาศักเก่าคาเฮ็ดจื้อหืออยู่เศร้าเฮ็ดสางเจ็บมือเก่าคายังมีอยู่ในวันเก่าเมืองหลังเก่าคาอีตังอยู่กันในเวงเยรูซาเล็มนั่นตีคาพวกเขาใครขามซักชีลองอันเก่าคาเข้าเกิงอันกำจ้างเข่งเสเปินกันในภาษาจูอันว่าเกิงผารีเซนั่นเจิงเขาหู้เจียมมืออ่อนตั้งนั่นตีคาอันย่ำเมื่อเหลียวเก่าคาจุกอยู่ตีในไล่ขามตั้งอันเจ็ดถามในเปลี่ยนก็เปิดตั้งอันเก่าคามุงทามองทากะดีต่อพระเปลี่ยนเจ้าอันมีไว้กะดีปู่มอนเฮาอันเจอเคอกวนเมียวเฮาอิสเร12เมียวอังอันให้ตั้งมุงมองในไล่เปี้ยจุ่มเจิงเขาอ่อนกันกู้ก่อยพระเปลี่ยนเจ้าวันขึ้นตีคาคุณหลวงอันเมียดหนาตีคาเวกว่าปืนลองตราตั้งอันมุงทามองทานั่นแหละกวนเมียวจูเจอในเฮ็ดอมูใส่เกาคากอบสังเลสู่เจ้าเจออันมีอยู่กะตีในทางว่าลองอันพระเปลี่ยนเจ้าเฮ็ดให้ก้นตายลุกขึ้นรีบนั่นมีลองตักยุ่มไลว่าไหนเจ้าหนังหือตูเกาคายามทางเลว่ากาหนังอันเกาคาเฮ็ดไลนั่นถูกลีเฮ็ดตั้งอันคัดกันตั้งเจ้าเยซูก้นเวงหน้าจะแดดนั่นกูเจอกูเปิงว่าไหนเหลเกาคาเฮ็ดลองตั้งเจอนั่น
กในเวงเยรูซาเล็มตีคาออเกาคาขำเอาอขว้างตียิกโปรเฮกหลงตั้งหลายเฉยาเอาก้นมดจังพระเป็นเจ้าตั้งหลายใส่ทองไว้อีตั้งมืออันเขาเลยขำตั้งอันจีอย่างเอาตายนั่นเจิงเกาคาหับตุงเอาตีคาออเกาคาปันตามเขาตีในจรอบโหตราตั้งหลายเคอใหญ่ๆอำหูหลายปอกเหลเตียกเงียนให้เปเปียดใจอันเขาอยู่มัดนั่นอ้อเกาคาเฮ็ดห้าวเฮ็ดจามหน้าหลงหลังกล้วยอำกายังกว่าต่างวันต่างเมืองให้ไลนิกจากเงียนเชเขาลูกก่อนตีคาอ้อปูนลองตั้งในเหลเกาคาขามเอาอมิงอีตังอขว้างอาณาตียิกโปรเฮกหลงตั้งหลายเฉยาวขึ้นกว่าจูเวงตมัสกัดปุ่นอ้อคุณหลงอันเมียดหนาตีคาเวในข่าวตังนั้นขิงกลางวันเต็งอันเลี้ยงกลางหาวอันสายอร่องเฮอเลี้ยงหนาเฉสายวันนั้นท่องมับใส่กระเนือเกาคาอีตังโกนเจออันจอมเก่าคานั่นอ้อเฮาขาตั้งเสียงตั้งหลงร่วมกว่ากันเนือลินแหลเก่าคาเลยยินเสียงลาต่อเก่าคาในความเหเปรเลว่าซอลูเวซอลูเวเฮ็ดสังเหลเมื่อนิกจากเงียนเชเก่าเมื่อเฮ็ดให้ตัวเจ้าเก่ากินใจเหมือนเจ้าหนังอันวัวปิดใส่ควันแหลมเจ้ามันนั่นเย้าว่าหนังไหนอ้อเกาคาโกเราถามเลว่าเจ้าพระติคาเจ้าเฮาเป็นผู้เลอคาว่าหนังไหนเสียวมันเจ้าขึ้นลาดเลว่าเกาจำเป็นเยซูเจ้าอันเมื่อนิกจากเงียนเชนั่นอ้อในว่านั้นเชโกลูกเหลจุกอยู่ชื่อตาเกาโปมากะตีเมื่อให้ไลคานเมื่อไว้ในอาราโกอันปองเหตุการเก่าอ้อเมื่อตักไลเอากาอันเมื่อหันลวงเก่าในวันเมื่อในอีตังลวงอันเก่าเตเนเปียตีเมื่อเทียงในวันเมื่อหนานั่นกว่าหมอกลาดไข่เนตีเปิ่นเจอนั่นอ้อเกาตักเกเสเอาเมื่อก็ในมือกวนเมียวอิสเรอีตังกวนต่างเจอต่างเคอเจออันเกาตักปล่อยใจเมื่อกว่าจูตีเขานั่นอ้อเมื่อตักเลยกว่าเลผุยหมักตาเขาออกเชก็ในรับสิ่งมาจูในอันเลี้ยงอีตังค่ายเชก็ในอาณาจาตานมาจูตีพระเป็นเจ้าอีตังปุนลองหนังหือกวบด้วยตังอันเขาอยู่มาดเก่านั่นเหลตักเลยขามเอาเจจูตังอันรอดอแปดอีตังตักเลยขามเอาหับเอาตีอยู่ตีเช้าเขาก็ในเมียวกวนอันพระเป็นเจ้าเลือกเอาไว้นั่นอ้อว่าหนังไหนตีคาอ้อเปื้อในเหลคุณโอคำอักเรปะตีคาเวปยาติกนามิกอันเป็นมากดีกลางหาวนั่นยังอ่ำถ่อมเอาเหลเกาคาอ่ำอยู่ไลคาเกาคาเตจ้าโหตรากในเวงตมัสกัดอ่อนตังลื่นนั่นเตโฮกตีเวงเยรูซาเล็มเสียาวโฮกในเมืองยูดากูตีกูเหลียนอีตังกวนต่างเจอต่างเคอต่างหลายให้เขาคุกใจไลไม่ใจอแปดตัวเจ้าเก่าเสียาวเปลี่ยนใจมาจูพระเป็นเจ้าเสเลกำจ้างจอมการหนังอันเขาเลยเปลี่ยนใจจูพระเป็นเจ้านั่นที่คาอ้อกว่าเปิดลองตั้งในเหลกวนเมียวจูตั้งหลายที่เอาเก่าคาย้ำมืออันเก่าคายังมีอยู่กันในจองปิ้งหมันเจ้านั่นเสียวจำปองให้ไลเอาเก่าคาตายคาอ้อ
ในว่านั้นเสโกต่อถึงฮอดวันมื้อในเกาคาเลยขามเอาตั้งอันพระเป็นเจ้ามาจ้าจอยแถมอันเลยจุกอยู่ไผนาสู่เจ้าเจียมเล็กเจียมใหญ่ตั้งเสิงตั้งลงเหลเลยขามชักเชอยู่คาอ้อกาอันเก่าคาหมอกลาดเจอในเป็นอันเดียวกันตั้งตราโมชีอีตั้งตราโปรแพทย์ตั้งหลายห้อไว้ว่าตักเปลี่ยนมาเจอนั่นเป็นรองอันว่าเจ้าเคล็ดตักเลยขำตายอีตั้งรองอันมันเจ้าตักเลยเป็นโก้อันดุกกะตั้งตายขึ้นรีบอ่อนตั้งเปิ้นเดปันอันแรงตราที่ก้นเมียวจูเขาอีตั้งที่ก้นเมียวตั้งเจอตั้งคือนั่นอยู่ที่คาโอว่านางนายโอเมื่ออันสาปอลูลาดความแขตัวเจ้าเก่าเจ้าหนังนั้นเย้านั่นจึงขุนพิตู้ห้องเสียนเลว่าปอลูเวเมื่อยองเย้าเมื่อสอนเอาอัตตาปิญญานำนาเลเปลี่ยนก้นยองกว่าเย้าว่านางนายโอชาปอลูก็ขึ้นลาดเลว่าคุณอันใหญ่เมียดหนาที่คาเวเกาคาอำยองคาเกาคามีหัวใจอันดีเลลาดความอันจือใจคาอ้อคุณโหข้ามอักเรปะที่คาเวปืออันเจ้าเฮาเป็นคุณอันจังหู้จังหันเลเกาคาฮัดดัดเลียงเลียงที่คาอ้อเกาคาหยุ่มลองอันเจ้าเฮาหู้มัดลองตั้งเจอในกูเจอกูเปิงกว่าปือลองตั้งเจอในเปลี่ยนลองตั้งอันเฮ็ดตีจอกตีเจ๋งอำใจนั่นตีคาโอคุณโหค้ำอักเรปะตีคาจวงเจ้าเฮาหยุ่มจำโปรแพทเจอนั่นคาฮือเจ้าเฮาหยุ่มอยู่ว่าไหนเกาคาหู้อยู่ตีคาโอว่านางนายโอคุณหอคามอากาลิป้าโกลาติชาปอลูเลว่าในโจแก็บอ่อนหนึ่งกุยเมื่อทางว่าเมื่อตักโจเอาเก่าเป็นคริยันไรไหนฮือว่านางนายโอชาปอลูขึ้นลาดว่าเอาตั้งโคความอิดอ่อนหนึ่งกุยเสียมว่าเอาตั้งโคความนำเสจูเอาเจ้าเฮานั่นนอกเสจึกเรียกเจอในก้นกะอันยินความเก่าคาวันเมื่อในกูก็กูโกนตักเป็นเจอหนังอันเก่าคาเป็นอยู่ในเจิงเก่าคาสุดต้องตีพระเป็นเจ้าอยู่คาอ้อว่านางนายโอเมื่อนั่นจ้าเจียมขุนหอคามอากาลิป้าตั้งขุนพิตูตั้งนางปิรานิดอีตังก้นอันนางจอมเขาเจอนั่นตั้งเสียงตั้งหลงอ่อนกันลูกแหลเมื่ออันออกกว่าอยู่นั่นเจิงเขานั่งกันลัดตีกันแลว่าก็นายอำเฮ็ดพิษอำมู่อันเทิกไล่ขำตายย่างอำกาอำเทิกไล่ขำตกทองเกวว่านางนายโอขุนหอคามอากาลิป้าลัดตีขุนพิตูเลว่าสังมันอำไลลาดว่าตักย้อนให้ไลคำเจ็ดเสที่เจ้ามุนใหญ่ขุนหอคำเจิงถูกหลีปล่อยให้มันหลอดเยาว่านางนายโอตะมานเจ้าอาคารหลงเศร้าเจ็ดเมื่อนั่นขุนพิตูให้เฮาขี่เหอสังพอกว่าจูเมืองอิตาลีเสียยาวเขาเอาชาปอลูตั้งก้นท่องกำพองอันไล่คำตั้งอ่านอับปานกันในมือขุนศึกจุริยัตตับศึกโรมาอันว่าตับศึกเจ้ามุนยาวขุนหอคำนั่นโอเฮาไล่เขากันในเหอสังพออันลูกเสกตีอัตรารามุตติมาอันตักออกกว่าจอมพังปังลายเมืองอาซีนั่นเสเลออกตั้งกว่าอริตะคูกนเวงที่สลอนิก
มึงมาเกต้นนี้นั่นก็ป้าจอมเฮากว่าในวันเมื่อผูกเฮาเฮอสังพอเฮาสึกกติเวงจีตุนเสียยาวขุนซึกจุริยัดเฮ็ดเจจูตีชาวปอลูปันอาขว้างให้มันกว่าหาแลกาติก็แสมันตั้งไหลแลคำเอาตั้งอันเขาเฮ็ดเล่งเฮ็ดหลูเฮาจังซ้ำออกเสกาตีนานกว่าเสแลเปื้ออันล้มมาอ่ำถูกใส่ตั้งเฮานั่นเฮาเลียบจอมกุนไซปราดภัยอันลับล้มกว่าแลคำปังลายเมืองกิลิกีตั้งเมืองปัมปุลีเสยาวฮอดถึงกะตีเวงมูราเมืองลูกี้กว่าตีเวงนานขุนซึกทบผันเฮอสังพอลำหนึ่งอันลูกเสกะตีเวงอาเลจันดลิยามาอังตักกว่าจูเมืองอิตาลีนั่นแลมันเอาเฮาขี่เฮอสังพอนั่นกว่าเฮาไล่กว่าลอยกวยแลเซ็งขิงวันนำนานายตั้งอันหยับผึดตุกข้าหน้าลงหลางพอดถึงกว่ากะตีอ่านชื่อกันตั้งเวงกนิดเสียยาวเปื้ออันล้มโทมาอ่ำถูกนั่นแลเฮาอ่ำจังกว่าแทงไผ่นาลาเย้าจางเล็บจอมกุนกรีตีกว่าภายอันลับล้มนั่นแลป้นกุนย่อนสรามูลกว่าอ่อนการคัดใจโจจาเอาเฮอสังพอเฮาเล็บจอมกุนย่อนนั่นกว่าลุยตั้งอ่านหยับผืดหน้าเย้าจังพอถึงกว่ากะตีอ่านห้องว่าตาเฮอลับล้มอันจำกันตั้งเวงลาเสนั่นเฮาเลยเจ้าอาคิงแปดนำนากะตีนานเสยยาวปุนตักสืบออกตั้งกว่าก็มีเพนำนาก็เปิดวันกำศีลอันอ่ำกินตั้งกินนั่นก็ป้นกว่าเย้าแหลชาวปอลูจังปันสติตีเขาแลว่ากวนตั้งหลายเขาเว้โปคำปังไหลตัวเหลียวในเจิงเกาหู้หันลองอันเดมีเพนำหน้าแหลเฮอช่างพออีตั้งกุนชินโคเลียงกวยอ่ำกาอาชาเข้าโกจังตักซุ่มจอมดูก่อนว่านางนายนายว่านั่นเสกขุนซึกนั่นถ่อมเอาความก้นคัดถังเฮออีตางก้นอ่อนโหในเฮอสังพอลาดนั่นนาเสความอ่านชาปอลูลาดนั่นก็เปิดตาเฮอนั่นอ่ำถูกลีซอนอยู่ในเขาขิงกัดแลก้นกำน้ำปันสตีให้เอาเฮอสังพอออกกว่าเสแลโจจาให้คิดถึงเวงพินิจเสียยาวปอเปลี่ยนไหลเจิงให้ไหลกว่าสอนอยู่โจเขาขิงกัดกาตีตาเฮอนั่นตาเฮอพินิจจามมีในกุนกรีตีไผ่ตั้งวันตกเจิงห้องอีตังไผ่ตั้งวันตกเจิงจันนั่นเมื่ออ่านล้มตั้งจานปัดมาลอยอยู่นั่นเจิงเขาทางเตขึ้นถึงจอมหนังอาจำเขาไล่แลตืดถอนเอาขอเล็กคัดเธอออกเสียเย้ากาหนังอ่านเล็บจำหิมผังไหลนั่นให้เล็บจอมผังกุนเกรตีกว่ากวยกาล้มผิวหุงอันไหลจือล้มไผ่ตั้งวันออกเจงห้องลูกเสกาตีกุนโทปัดมากำเหลียวแลโทปัดสาวเฮอสังพอซ้ำปออ่ำคำล้มไหลเฮาก่อแห้งอุ่นเย้าแลปล่อยลองกว่าจอมแห้งรวมเสียนายมืออ่านเฮายังเติกเล็บกว่าไผ่ตั้งอ่านลับล้มตีกุนอ่อนกะล้อเตอยู่นั่นเจิงเฮาญาเพอ่านหยับนาแลคัดเจ้าโจจาเอาเฮออ่อนเจออ่านห้อยกอบจอมเฮอสังพอนั่นตักอ่ำลู่เจิงตึดต่างการเหนือเฮอสังพอเสแลเอาเจิกมัดจับ
เพื่อสังพ่อไว้มันเสียโอเปื้ออ่านเขากูเฮือสังพ่อตักป้านหาดไซหิมผังเมืองลิเปียนั่นจึงเขาชิมเอาลังยันลงเสียเย้าปล่อยเฮือสังพ่อลองจอมใส่ล้มกว่าโอผลหลงล้มหลงยังปัดโทอยู่เคอแลวันเมื่อผูกเขาเอากุ่นศีลโคเล้งกำพองทิมตกอแทงวันหนึ่งนั่นเขาซ้ำเอาเครื่องเจ้าเครื่องตื้อเพื่อสังพอกำพองทิมตกแทงโอเฮายังอ่ำไหลหันกังวานอ่ำไหลหันเหลาไหลวันเย้าแลผลหลงล้มหลงยังตึกแห่งใหญ่หนาโอเมื่อน่านเฮาอ่ำมีตีมุงมองอันตักไว้หลอดอสักนั้นยาวเมื่ออ่านก้นเฮาอ่ำไหลกินตั้งกินเพิ่งหนานั่นจึงชาป้อลูกจุกไผ่นาเขาแหลลาดว่าก้นเฮาเขาเว้ป้อสูถ่อมเอาความเก่าเหลอำออกเสกดีกุนกะเรเตมาเจิงตักกลางหลอดตั้งอันดูอันชุมในยาวในว่านั่นเสกต่อเหลียวเก่าตึกยงสูให้อ่อนกันมีใจแห้งใหญ่อยู่ต้าจังแค่เฮือสังพอในตักลู่ชุมเสกในสูในอำไลลู่ซุ่มอาศักเสโกเสโกนลองมันจำขึ้นป่นมาในกวยตะมันกลางหาวพระเป็นเจ้าอันอุบเปิงเก่าอันเก่ากู้ก่วยนั่นโปมาตีเก่าเลลาดว่าปอลู่เวอย่าเปไม่ใจเมื่อจักไหลหวัดถึงกะดีภายนาเจ้าหมุนใหญ่คุโนค้ำเกษาอ้อพระเป็นเจ้ามีใจดีใจหวานกะเหนือเมื่อเหลตักอ่ำให้อาศักควรเจออันขี่เฮอสังพอจอมเมื่อนั่นไล่ลู่ไล่ชุ่มเสโกเสโกนว่าหนังไหนเย้าเปื้อไหนเหลโกนเฮาเขาเวมีใจอันแห้งใหญ่อยู่ต้าเปื้ออันเกาอยู่มัดพระเป็นเจ้านั่นเหลตักเปลี่ยนจอมกาหนังอันมันเจ้าลาตีเก่านั่นอ้อในว่านั้นเสกเพื่อช่างพอเฮาในเจิงตักไล่ผิวกว่าต่างไว้กันเหนือกุนเสกุนอ้อว่านางนายอ้อคำอันทนถึง14 วันนานเพื่อสังพอเฮาไล่คำตั้งอ่านทิบกว่าทิบขึ้นอยู่กันไหนปังลายมีติทิริยานนั่นอยู่อ้อถึงขิงเตียงขึ้นมาก้นเฮือสังพอเจอนานทางว่าเฮาจำตักหอดหิมผังเสตีแลเขาย่อนเจิกลงให้ไล่แย่งจำตัวนำแลทบหันนำลึกสาวาอกว่าแทงอีกหนึ่งเสียยาวซ้ำแย่งจำตัวแทงแหลผู้ว่านำลึก15 วาอเขากูเฮอสังพอตักต้มเมียนหมักหินแลชาขอเล็กอ่านคัดเฮอสีมักตกไข่ตั้งหังเฮอสังพอเสียแลสุดตองให้เมืองแรงเมื่อน่านก้นเฮอสังพอเจอนานจำอังตักออกไปกว่าแลเฮ็ดหนังหางตักชาขอเล็กคัดเฮอตกไผ่โหเฮอสังพอแลเอาเฮออ่อนย่อนลงกำนานชาปอลูลัดตีขุนซึกอีตังก้นซึกเจอนั่นแลว่าปอกวนเฮอสังพอเขามีกันเหนือเฮอสังพออยู่เจิงชูมีตีมุงวังตาเตดอดอาศักไหลกวยว่านางนายก้นซึกเจอนั่นก่อพันจึกเฮออ่อนนั่นตก8 เสโจอันเมืองอ่ำไปแล้งนานชาปอลูตึกยงกนตังเสียงตังหลงให้เขากินตั้งกินเสเมียวแหลลาดว่าต่อเหลียวนายชูขามอึบเหลไปทาอยู่
มีมา14วันยาวเปิ้ไหนแลเกาตึกโยงให้สูเอากินตั้งกินเสเมียวเมียวตาสูโลกินปุนอันตักมีแหงออคนโหสูตักอำไลลู่ไลชุ่มเสเซนว่านางนายเสียยาวมันเอาเข้ามุนกำพองยองโยเจจูพระเป็นเจ้ากะตีภายนาก้นตั้งเสียงตั้งลงเย้าจางวิดแมงปานกินโอเขาไว้ใจแห้งใหญ่แลอ่อนกันกินกูก็โอเฮาเจออ่านมีนายเฮอสังพอนานมี2 ปัก70 ไป 6ก็โอไว้เสเขากินอิ่มเย้านานเอาเข้าจุงตั้งหมดทิมแปดกันไหนน้ำปังไหลเฮ็ดเฮาเฮอสังพอเหมามาอเมื่ออันเมืองเลี้ยงมานั่นเจิงก้นเฮอสังพอเจอนานอ่ำหู้อ่ำตองผังฮึกนั่นเป็นตีเหลยนั่นยาวเวกาเขาหันเจียงกดฮึกอันหนึ่งแลเจ็บตัดเจอว่าป้อเปลี่ยนไรเจิงอ่างอันเอาเฮอสังพอกว่าศึกกาตินานโอเปื้อไหนแลเขาเตียบเจอขอเล็กอ่านคัดเธอเจอนานกึดจมไว้ในน้ำปังเหลยเสียแลพ้องย้ำมือเหลียวการเขาแก่เจกอ่านมัดไม่ลำคัดถังเฮอเสียยาวกีพวีลังยันไผ่โหเฮอสังพอทองล้มกว่าจูผังฮึกอยู่อฮอดถึงกาตีใส่น้ำ2 ภายจับกันนั่นเสียยาวเฮอสังพอกว่าปั้นหัดแลโหเฮอสังพอขำหัดใช้ไว้ยังอ่ำต้งอ่ำหนึ่งไรเย้าภายหังเฮอสังพอจำเปืออันเลี้ยงน้ำเปิบน้ำหังมันหักกว่าอก้นซึกเจอนานโกก้นท่องตั้งหลายลุยน้ำออกไปดอดกว่าแลอังตักเอาเขาตายอเวกาขุนซึกไข่เกเสเอาอาศักษาปอลูแลทำตับอาจำเขานั่นเสียยาวสั่งดัดให้เขาเจออ่านหมอลุยน้ำกูก็แหวนลงเฮอกว่าอ่อนตั้งแลลุยน้ำกว่าจูกันเหนือกุ้งเจออ่านกึดจันไว้นั่นจามให้เขาขี่ไม่เปลี่ยนอีตังเครื่องใจเฮอสังพอตั้งหลายกว่านางนั้นแลเฮาหอดกว่ากันเหนือกุ้งกูก็ลีงามตะมานเจ้าอาคารหลวง28เมื่ออ่านเฮาหลอดเพเย้านั่นเจิงเฮาไหลหู้ลองอ่านกุนนั่นเป็นกุนอันมีชื่อห้องว่ากุนหมอตานั่นก้นอันอยู่กันในกุนเจอนั่นเอ็ดหลูเฮาเปืออันผลตกแลกัดหน้าลงหลังนั่นเขาสุมไพ่ปานเสียเย้าฮับตอนเฮาตั้งเสียงตั้งหมดเมื่ออ่านชาโปลูหอบพื้นใส่ไพ่อยู่น่านงูให้ตัวหนึ่งลายไอไพ่แลออกมากับหอยจับมือมันอยู่ก้นกุนเจอน่านหานเสียเย้านั่งกันลัดตีกันเลว่าก้นก็น่ายเฮ็ดหือก็เป็นก้นอันไรเอาอสักเปิ้นตายอามันขานเป็นเย้าปิกซ้ำหลอดเพปางหลายเสโกตราตั้งอันซื้อต่อยังอ่ำปันอขว้างให้อสักมันไหลลิบอยู่ว่านางนายกวยกาชาปอลูสันแพทแปดนูนั่นตกกันนายภายแลอ่ำเป็นเทกาสังเสอีดเขาป้อยตัวมือมันตักเกิมาอำนั้นก็มันตักตายแลร่วมกว่ากำเหลียวนั่นกวยกาเขาเป้าตัวหึงหน้าเสกเมื่ออันอำหันมันแปกเปิงมาเสเจอเสเปิงนั่นเจิงใจเขาแลกลายเสียแลลาดว่าก็น่ายเป็นพระว่านางนายกาตีหิมนานมีหลินลอกหนึ่งอันเจ้ามันมีจือว่าปูปิลีก็เป็นปู่แก่กุนนั่นมันหับตอนเอาเฮาแลเฮ็ดวัดแขกที่เฮาหลีงาม3 วันปอปู่แก่ปูปิลีนานหนาวอยู่อีตาง
ต้องกว่าป้าเลือดแลนอนอยู่โอชาโปลูกว่าแลมันแลสู้ต้องเสียยาวเอามือต่างการเหนือมันเฮ็ดเฮาตั้งไข่ตั้งเปลี่ยนมันจืนไหมาโอเปื้ออันเปลี่ยนเจื้อหนังนั้นแลต่างโก้ต่างโกนอันนี้ตั้งไข่ตั้งเปลี่ยนตั้งหลายในกุนน่านอ่อนกันมาจูมันแลไล่จืนหายกว่าโอเขาปันของผักลักซองน้ำนาแลเมื่ออันเฮาขี่เฮอสังพอออกกว่านั่นเจิงเขาเอาเครื่องเปิงอันเฮาโลกกูเจอกูเปิงใส่ปันปุนเฮากันนายเฮอสังพออไว้เสเฮาอยู่กะตีกุนน่านสำเหลือนเฮาซ้ำไล่ขี่เฮอสังพออันลูกเสกะเตเวงอริจันดริยามานั่นเสียยาวซ้ำกึดซ่อนอยู่กะตีกุนน่านในเขาขิงกัดนั่นอเฮอน่านมีหุ่นหังสังทูพระผาแผอันจับไว้กะตีโหเฮอมันเฮาหอดถึงตีเวงสุรกุดแลอยู่เสาตีนาน3 วันลูกเสกาตีนานสืบขี่เฮอสังพอกว่าถึงเวงเรจุนแลถึงวันเมื่อผูกล้มไผ่ตั้งจานโทปัดมาแลใน2 วันกวยเฮาไล่หอดถึงตีเวงโปตยอลี่กาตีเวงนานเฮาทบหันตะแปเจ้าเหล่าแลเขาต้องปั่นหายเฮาอยู่กะตีนาน7 วันแลอยู่จอมเขาเย้าจางไปตั้งกว่าจูเวงโรมาก้นเวงโรมาเจออันยุ่มมัดนานเมื่ออันหู้ยินลองอ่านเฮามานั่นเจิงเขาอ่อนการออกมาหับโหตังเฮากำพองถึงเจียมเวงกัดอัปปีกำพองต่อถึงฮอดจรอบ3 หลังเมื่ออันสาโปลูหันเขานั่นเจิงยองโยเจจูพระเปลี่ยนเจ้าแหลมีแห่งใจอันใหญ่มาหน้าลงหลังเมื่ออันเฮาหอดถึงกะตีเวงโรมานั่นเจิงชาโปลูจามลายอักขว้างอันอยู่หังกวยมันแลก้นซึกก็1 กวยไปมันไว้ไว้เสนั่น3 วันจางชาโปลูห้องเอาก้นแก่ก้นโหก้นเมียวจูเขาตั้งหลายมาจู้ตุมกันเสียยาวลาตีเขาแลว่าปีน้องเขาเว้ปิกซ้ำเกาอำพิษอำเปิงกวนเมียวเฮาอีตังทุ่งผิงปูมวนเฮากำจ้างเจอนั่นเสกกวนเวงเยรูซาเล็มเขาเอาเกาคาตกแกนเหลอับปันกันในมือกวนโรมาตั้งหลายเย้าเขาจะถามจะต้วยเกาคาเสียวเปืออันอำทบอเปียดอันเถิกเตไลขำตายเฉเจ้อเฉเปิงเหลกวนเมียวโรมาเขาใครปล่อยรอดอยู่กวยกากวนเมียวจูตั้งหลายแห่แขนลองอันตักปล่อยเกาคาลอดนั่นเหลเกาคาจังไลย้อนให้ไลขำจัดเชกดีเจ้าหมุนใหญ่โคโนคำเกษาในว่านั่นเสโกเกาคาอัมมีใจอันต่างอเปียดกระเหนือกวนเมียวตัวเจ้าเก่ากอบไหนแหลเกาคาย้อนให้ไลทบหันสูเหลลาต่อสูก็เปือลองตั้งในเหลเกาคาไลขำตั้งอันจึกเล็กมัดไว้เจอหนังไหนเปลี่ยนปุนเจ้าอันกวนเมียวอิสเรมุงทามองทานั่นว่านางไหนเขาก็ลาดแลว่าเฮาคาอำไลลิกกะตีเมืองยูตาอันเตรียมลองสู่เจ้าในปีน้องอันลูกสีกะตีเมืองนั่นมาเจอนั่นก็ผู้เหล่าสีก็สีกนอำลาดอำว่าลองอันต่างอาเปียตีเจ้าในว่านั่นเสโกเฮาคาใครถ่อมใครยินอาลูกลางใจเจ้าเปืออันเฮาคาหู้ลองอันมุกจุมสู่เจ้าในเป
เป็นมุกจุมอันเปินเซ่ซ้อมต่างอาเปียนนั่นอยู่คาออว่านางนายนางนั้นแลเขาเขียนมือเขียนวันไหวเสียยาวในวันเขียนนั้นเขานำนาอ่อนกันมากะตีอ่านชาปอลูอยู่เศร้านั่นมันก็แต่จ้าโหนาต่อถึงขิงกังคามผุยออกหอลัดลองเมืองพระเป็นเจ้าแหลนางหือเขาตักอยู่มาดเจ้าเยซูเจิงเอาตั้งจำตราโมเสอีตังจำตราปลอแผดตั้งหลายหอลาดกำพองยินแหลอยู่มาดกำพองก็อยู่มาดเปื้อไหนแลเขานั่งกันสะพอเปิงการตอบเพลงกันแลออกกว่าไว้เสียชาปอลูลัดความคอหนึ่งอันว่าวิญญาณอันมดจังเจ้าเอาตั้งปรอแพทย์อิสายาลาตีปูมอนสูนั่นไว้เสชาลีงามเลวากว่าหมอกลาตีกนเมียวในเลวาสูตักเนียนอยู่เสโกตักหูถ่อมป่องเลี้ยงสูตักตัวอยู่เสโกตักหันเปืออันกนเมียวในหัวใจเขาหนวกตันหนาเลเขาอึดหูเขาอยู่ลับตาเขาไว้อยู่โปนั้นตาเขาตักหันหูเขาตักไหลยินหัวใจเขาจังป่องจังเลี้ยงเสเลเขาตักไหวหูเขาจู้ตีเกาเลเกาตักให้ตั้งเป็นเขาจึนหายพระเป็นเจ้าลัดว่าเจ้าหนังไหนเย้าซาปอลูซ้ำลัดแทงเลว่าเปื้อไหนเลสูเจ้าถูกลีหู้ลวงอันตราพระเป็นเจ้าอันว่าตราตั้งอันเกชวดเอานั่นไล่ชงปันกว่ากะดีโกนเมียวต่างเจอต่างเคยเย้าเลเขาก็ตักถ่อมเอาว่านางนายไว้เสสาปอลูลัดเจอหนังไหนเย้านั่นเจิงกนเมียวจูเจอนานออกกว่าแลมีตั้งอันตอบเถงการแห่งหน้าซาปอลูก็อยู่กันในเฮือนอ่านมันขาดอยู่นาน2 ปีเต็มแลคำแขกตีก้นเจออ่านมาตีมันตั้งเสียงตั้งลงนั่นมันฮอลาตราเมืองพระเปลี่ยนเจ้าอีตังสั่งสอนเนปยาลองพระเจ้าเยซูคริสต์อยู่หัดหันหลอดแล้ว